ก็เดินทางกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับซีรีส์การรวบรวมเหล่าสิ่งมีชีวิตสุดสยองจากหนังและซีรีส์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้แก่วงการขยะขวัญทั่วโลกจากตัวแรกที่เราเริ่มทำเกี่ยวกับพวกมันจนถึงคลิปนี้เราก็ได้รวบรวมมากกว่า100ตัวกันแล้วถ้ารวมของเก่าไปด้วยเนี่ยก็จะ200ตัวพอดีเลยนะตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นทั้งอสุรกายจากป่าลึกปีศาจจากต่างมิติสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากคำสาปหรือแม้แต่สัตว์ร้ายที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์เองพวกมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครในหน้าจอแต่พวกมันคือภาพสะท้อนของความกลัวลึกๆในจิตใจมนุษย์ที่ถูกเนรมิตออกมาให้มีรูปร่างและลมหายใจซึ่งก่อนจะไปดูนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมีสัตว์ประหลาดหรือผีหรืออะไรตัวไหนกันบ้างก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับจินนามูรูซุนเทปรสิตแห่งความโศกเศร้าแมลงนรกจอมกระหายน้ำตาหนึ่งในเวเซนหรือสิ่งมีชีวิตกึ่งมนุษย์ที่น่าสะเอียดและสยดสยองที่สุดในซีรีส์กิมคงจะไม่มีใครเทียบได้กับเจ้าจินนามูรูซุนเทอีกแล้วอสูรกายพันธุ์แมลงจากแอฟริกาพฤติกรรมการหาอาหารของมันนั้นบิดเบี้ยวจนถึงขั้นที่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของทำเนียบสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องแล้วก็ว่าได้เพราะมันไม่ได้ล่าเพื่อกินเนื้อแต่พุ่งเป้าไปที่ดวงตาและน้ำตาของเหยื่อโดยเฉพาะโดยมันจะเลือกเหยื่อที่กำลังโศกเศร้าหรือสูญเสียเพื่อที่จะได้ดื่มกินน้ำตาอันหอมหวานแต่ความอำมหิตที่แท้จริงของมันคือมันจะสร้างแหล่งอาหารขึ้นมาเองด้วยการแพร่เชื้อปรสิตลงไปในดวงตาเหยื่อเพื่อกระตุ้นให้น้ำตาไหลออกมาไม่หยุดจนกว่าเหยื่อคนนั้นจะบอดสนิทและตายลงอย่างทรมานจินนามูรูซุนเทปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่2ตอนที่15ของซีรีส์โดยมันถูกเล่าขานว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพาหะของหนอนพยาธิชนิดพิเศษตัวมันเองเป็นที่พักพิงของหนอนพยาธินับล้านที่เจริญเติบโตอยู่ในสมองจนทำให้หัวของมันบวมโตและกลายเป็นสีดำเข้มพวกมันไม่มีความรู้สึกหรือเห็นใจมนุษย์เลยแม้แต่น้อยหลังจากที่จัดการเหยื่อรายแรกเสร็จแล้วมันมักจะออกล่าคนรักหรือครอบครัวของเหยื่อรายนั้นต่อทันทีเพราะคนเหล่านั้นกำลังร้องไห้เสียใจซึ่งเป็นแหล่งน้ำตาชั้นดีที่มันไม่ต้องลงแรงทำอะไรเลยก่อนจะลงมือมันจะพ่นหมอกควันสีน้ำตาลที่ดูเหมือนทรายใส่หน้าเหยื่อซึ่งแท้จริงแล้วนั่นคือกลุ่มหนอนพยาธิขนาดจิ๋วที่จะใช้เข้าไปในลูกตาและกัดกินจากข้างในจนลูกตากวงโบวิธีเดียวที่จะรักษาเหยื่อได้ก่อนที่จะบอดสนิทคือการใช้ยาถอนพิษที่อยู่ในดวงตาของจินนามูรูซุนเทเองแต่เงื่อนไขที่โหดจัดก็คือต้องควักดวงตาของมันออกมาในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่และยังอยู่ในร่างอสุรกายเท่านั้นเพื่อเอาสารภูมิคุ้มกันมาสกัดเป็นยารักษานั่นเองครับซาร่าร่างคืนชีพจากมิติมืดอสุรกายที่ถือกำเนิดจากความรักถ้าใครเป็นแฟนภาพยนตร์แนวคอสมิกเฮอร์เรอร์หรือความสยองขวัญแนวจักรวาลนรมิตชื่อของภาพยนตร์อินดี้อย่าง The Void ปี 2016 จะต้องอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอนเพราะนี่คือหนังที่รวมเอาความหลอนสไตล์เลิฟคราฟต์สัตว์ประหลาดและบอดี้เฮอร์เรอร์มาผสมกันได้อย่างบิดเบี้ยวโดยไฮไลท์ที่ทุกคนจะต้องจดจำก็คืออสุรกายที่ชื่อซาร่านี่แหละคอนเซปต์ของตัวละครนี้คือการเล่นกับความโศกเศร้าที่กลายเป็นความวิปริตเมื่อมนุษย์พยายามที่จะฝืนกฎธรรมชาติด้วยการทำสัญญากับสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ใช่การฟื้นคืนชีพของคนที่รักแต่เป็นสิ่งที่หลุดมาจากนรกที่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่แค่เพียงในชื่อเท่านั้นจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อดร.ริชาร์ด พาวเวลแพทย์อาวุโสผู้สูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับเขาตัดสินใจทำข้อตกลงกับตัวตนลึกลับจากต่างมิติเพื่อนำซาร่าลูกสาวของเขากลับมาโดยวิธีการที่น่าสะอิดสะเอียนโดยใช้ร่างของหญิงสาวเป็นภาชนะในการให้กำเนิดลูกสาวของเขาขึ้นมาใหม่จนเมื่อถึงเวลาคลอดสิ่งที่หลุดออกมากลับไม่ใช่เด็กทารกที่ไร้เดียงสาแต่เป็นอสุรกายร่างยักษ์ที่มีเนื้อเยื่อเน่าเปื่อยและมีหนวดหนึบหนับแม้จะเห็นภาพตรงหน้าสยดสยองเพียงใดแต่ดร.พาเวลก็ยังคงเรียกมันด้วยชื่อของลูกสาวของเขาอย่างเต็มภาคภูมิสิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้น่าสลดใจก็คือความจริงที่ว่าเธอคือเหยื่อซาร่าไม่ได้ขอให้ใครมาชุบชีวิตเสียงร้องครางและเสียงแหลมสูงที่เธอเปล่งออกมาตลอดเวลาไม่ได้สื่อถึงความดุร้ายเพียงอย่างเดียวแต่ยังสะท้อนถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสที่เธอต้องเผชิญในร่างที่ผิดธรรมชาติเช่นนี้อีกด้วยสตริก้าเจ้าหญิงในคราบอสุรกายบาปของราชาและการแก้แค้นหากจะพูดถึงสัตว์ประหลาดที่เป็นจุดเริ่มต้นของความโด่งดังของตำนาน The Witcher คงจะหนีไม่พ้นสติก้ามันคืออสุรกายที่สร้างจากโศกนาฏกรรมทางสายเลือดโดยหยิบเอาตำนานความเชื่อของชาวสลาฟมาบิดให้มืดมนและน่าสยดสยองยิ่งขึ้นผ่านเรื่องราวของเจ้าหญิงแอดดาบุตรสาวที่เกิดจากการร่วมประเวณีสายเลือดเดียวกันของกษัตริย์โฟเทสเธอถูกสาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนตายไปพร้อมกับแม่แต่กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ในโลงศพและออกล่ามนุษย์ในคืนจันทร์เต็มดวงรูปลักษณ์ของสติก้าดูคล้ายกับการผสมผสานระหว่างออเกอร์และโทรผิวหนังซีดเซียวและเน่าเปื่อยเหมือนคนตาย
ดวงตาเป็นเพียงรอยแยกเล็กๆบนใบหน้าส่วนจมูกและหูเป็นเพียงรูโหว่ที่ดูน่าสยดสยองแม้จะมีรูปร่างที่ผอมเกร็งและดูเก้งก้างแต่มันกลับมีความเร็วที่เหนือชั้นและพละกำลังมหาศาลขณะที่สามารถเหวี่ยงอัศวินในชุดเกราะหนักให้กระเด็นไปมาเหมือนตุ๊กตาได้อย่างง่ายดายวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนสติกก้าให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งคือการที่ใครบางคนต้องขัดขวางมันไม่ให้มันกลับเข้าสู่รังหรือโลงศพของมันได้จนกว่าแสงอาทิตย์แรกของวันจะมาถึงซึ่งแน่นอนครับว่าไม่มีใครเคยทำได้จนกระทั่งแกเราแห่งลิเวียรับภารกิจมาถอนคำสาปนี้ซึ่งเป็นบททดสอบที่เกือบจะฆ่าชีวิตของเขาไปแล้วจริงๆ The Gremlin อสูรกายบนปีกเครื่องบินผู้ทำลายล้างบนความสูง 20,000 ฟุตหากจะพูดถึงตัวละครที่เป็นไอคอนของซีรีส์เขย่าวขวัญระดับตำนานอย่าง The Twilight Zone คงไม่มีตัวไหนโดดเด่นไปกว่า The Gremlin จากตอน Nightmare at 20,000 Feet ด้วยการเล่นกับความหวาดระแวงของมนุษย์ในพื้นที่ปิดตายกลางเวหาที่ซึ่งความตายอยู่ห่างออกไปเพียงแค่กระจกกั้นอสูรกายตัวนี้มีความฉลาดเกินกว่าแค่จะเป็นสัตว์มันเข้าใจฟังก์ชันของเครื่องบินและที่น่าสยดสยองที่สุดคือมันสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ด้วยการสายนิ้วเป็นการเตือนเหยื่อเหมือนจะบอกว่าจุ๊อย่าบอกใครนะก่อนจะกระโดดหายไปในเมฆพายุมันไม่ได้เลือกที่จะทำลายเครื่องบินจากภายนอกด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียวแต่มันค่อยๆแทะค่อยๆแงะชิ้นส่วนเครื่องยนต์อย่างใจเย็นราวกับกำลังล้อเล่นกับชีวิตของผู้คนนับร้อยบนเครื่องบินแน่นอนว่ามันสามารถทนต่อแรงลมมหาศาลบนเพดานบินระดับสูงทนต่อสายฟ้าฟาดและแม้แต่ถูกยิงด้วยปืนในระยะเผาขนมันก็แค่ชะงักไปก่อนจะจากไปราวกับไม่มีความเจ็บปวดในฉบับคลาสสิกปี 1963 มันปรากฏตัวในร่างที่ดูคล้ายกับลิงตัวป้อมๆมีขนหนาฟูและริมฝีปากที่อัปลักษณ์แม้จะดูงุ่มง่ามแต่มันกลับเคลื่อนไหวบนปีกเครื่องบินท่ามกลางพายุได้อย่างรวดเร็วและหายตัวไปได้ราวกับล่องหนต่อมาในฉบับภาพยนตร์ปี 1983 มันก็ถูกปรับโฉมให้สยดสยองมากขึ้นด้วยร่างผอมเพรียว หัวกะโหลกขนาดใหญ่และดวงตาสีเขียวโปนโตพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคมมีกรงเล็บยาวและกล้ามเนื้อที่ชัดเจนดูดุร้ายและเป็นปีศาจมากขึ้นหลายเท่าตัวความร้ายกาจที่สุดของมันไม่ใช่การทำลายเครื่องยนต์แต่คือการทำลายความน่าเชื่อถือของเหยื่อโดยการที่มันจะโผล่มาให้เหยื่อเห็นเพียงคนเดียวและหายไปทันทีเมื่อคนอื่นมองมาทำให้เหยื่อดูเหมือนเป็นคนเสียสติที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่บนเครื่องบิน The Infinata แฟรงเกนสไตน์ในร่างทารกฝันร้ายมีชีวิตใต้ถุนบ้านในจักรวาลอันบิดเบี้ยวของอเมริกัน Horror Story ซีซั่นแรกอย่าง Murder House สิ่งที่ทำให้ผู้ชมขวัญผวาที่สุดไม่ใช่เรื่องของวิญญาณอาฆาตแต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่า The Infinata มันคือผลลัพธ์ของการพยายามเอาชนะความตายด้วยวิธีที่ผิดมนุษย์จนกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองที่สุดในซีรีส์นี้จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในยุค 1920 เมื่อดร.ชาร์ลส์ มอนโกเมอรี่หมอศัลยกรรมผู้สติเฟื่องต้องสูญเสียแท็ดเดียสลูกชายตัวน้อยไปจากการถูกลักพาตัวไปฆ่าชำแหละศพเพื่อแก้แค้นด้วยความโศกเศร้าผสมกับความบ้าคลั่งชาร์ลส์จึงนำชิ้นส่วนศพของลูกชายมาเย็บต่อกันใหม่ในห้องใต้ดินและชุบชีวิตขึ้นมาใหม่โดยใช้หัวใจที่ยังเต้นอยู่ของเด็กทารกในครรภ์จากคนไข้ที่เพิ่งมาทำแท้งนะมาใส่แทนหัวใจเดิมจนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์แฟรงเกนสไตน์ขึ้นมารูปลักษณ์ของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรคชราในเด็กผสมผสานกับปากที่เหมือนกับปลิงซึ่งเต็มไปด้วยฟันแหลมคมสำหรับดูดเลือดมันไม่ได้เป็นผีแต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังมีลมหายใจที่อาศัยอยู่ในรูใต้ดินของห้องใต้ถุนบ้านมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการกินหนูแมลงหรือใครก็ตามที่หลงลงมาไปให้มันขย้ำด้วยเล็บที่คมกริบวินาทีแรกที่มันฟื้นคืนชีพมันก็กัดแม่ของตัวเองขณะที่เธอกำลังจะให้นมเพื่อดับความกระหายเลือดเธอจึงพยายามฆ่ามันแต่พบว่ามันไม่มีวันตายจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่น่าสยดสยองThe Infinata คือตัวแทนของผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำที่ผิดศีลธรรมของพ่อแม่มันคือความจริงที่ถูกทิ้งไว้ในห้องใต้ดินที่มืดมิดซึ่งย้ำเตือนว่าบางครั้งการชุบชีวิตสิ่งที่สูญเสียไปแล้วอาจนำสิ่งที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าความตายกลับมาซะอีก Vampire Angels ทูตสวรรค์ในคราบปีศาจสัตว์ร้ายผู้มาพร้อมปาฏิหาริย์ในดินแดนที่โดดเดี่ยวอย่างเกาะคอกเก็ตอสูรกายที่สร้างความสั่นสะเทือนให้แก่ความเชื่อและความศรัทธาจากซีรีส์สยองขวัญระดับขึ้นหิ้งของ Netflix อย่าง Midnight Mass นั่นคือ The Angels หรือที่แฟนๆเรียกกันว่า Vampire Angels การปรากฏตัวครั้งแรกของสิ่งมีชีวิตปีกกว้างตัวนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของชาวบ้านไปตลอดกาลมันคือปาฏิหาริย์จากสวรรค์หรือคำสาปจากนรกกันแน่หลวงพ่อพลูอิดพบกับมันในถ้ำโบราณขณะเดินทางแสวงบุญหลังจากถูกมันจู่โจมและมอบเลือดให้กับเขาที่แก่ชราเขาก็กลับมาเป็นหนุ่มแน่นอีกครั้งเขาจึงเชื่อสนิทใจว่านี่คือทูตสวรรค์ที่มาเพื่อช่วยโลกแม้ในเรื่องมันจะไม่ได้พูดสักคำแต่มันคือแรงขับเคลื่อนหลักที่ทำให้เขาเกิดความบ้าคลั่งบนเกาะ
โดยใช้ความศรัทธาของมนุษย์เป็นเกราะกำบังเพื่อขยายเผ่าพันธุ์และหาอาหารอย่างถูกกฎศาสนาถึงมันจะถูกเรียกว่าทูตสวรรค์โดยหลวงพ่อภูอิฐแต่รูปลักษณ์ภายนอกของมันนั้นกลับดูเหมือนสัตว์ประหลาดค้างคาวในตำนานผิวหนังซีดเซียวสู้ผอมร่างกายสูงโปร่งและมีปีกขนาดใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามมากกว่าน่าเลื่อมใสซีรีส์จงใจไม่ระบุชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่แต่มันมีพฤติกรรมครบถ้วนตามแบบฉบับของแวมไพร์ทุกประการทั้งการกระหายเลือดความเกลียดชังแสงแดดหรือการสืบทอดเผ่าพันธุ์ผ่านเลือดที่น่าพิศวงก็คือเลือดของมันมีพลังอำนาจมหาศาลเมื่อมนุษย์ดื่มเข้าไปจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บทำให้คนแก่กลับมาหนุ่มสาวหรือแม้แต่ทำให้คนพิการเนี่ยกลับมาเดินได้อีกครั้งซึ่งหลวงพ่อภูอิฐใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่ามันคือพรจากพระเจ้าโดยหากใครที่มีเลือดของมันอยู่ในตัวเกิดเสียชีวิตลงเนี่ยพวกเขาก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาพร้อมกับพละกำลังที่เหนือมนุษย์แต่ต้องแลกมาด้วยความหิวกระหายเลือดอย่างรุนแรงและร่างกายจะมอดไหม้ทันทีเมื่อสัมผัสกับแสงแดดเฟมีนอาชาสีดำแห่งความอดอยากผู้เสกตัณหาที่ไม่มีวันเติมเต็มในบรรดา4จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลกจากซีรีส์ Supernatural ในปี 2005 เฟมีนอาจจะดูอ่อนแอที่สุดในแง่รูปลักษณ์ภายนอกเพราะเขาปรากฏตัวในร่างชายชราที่สู้ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้และต้องมีสมุนปีศาจคอยดูแลอยู่รอบกายแต่ภายใต้ความโรยรานั้นพลังอำนาจคือระดับคอสมิกที่สามารถสั่นคลอนจิตใจมนุษย์ได้ทั้งเมืองเช่นเดียวกับเดธพี่ชายของเขาเฟมินจะพกกระเป๋าสีดำติดตัวอยู่เสมอซึ่งใช้สำหรับเก็บสะสมวิญญาณที่เขาเขมือบลงไปเพื่อฟื้นฟูพลังของตนเองพลังของเฟมินไม่ได้ทำให้แค่คนหิวอาหารเท่านั้นแต่ยังสามารถกระตุ้นความหิวโหยในส่วนลึกของจิตใจไม่ว่าจะเป็นความหิวในอาหารสุรากามารมณ์หรือแม้แต่ความหิวโหยความรักผู้ที่ตกอยู่ในภายใต้รัศมีพลังของเขาจะเริ่มคลั่งไคล้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาอย่างบ้าคลั่งพวกเขาจะกินจนกระเพาะทะลุหรือเสพสุขในตัณหาจนร่างกายรับไม่ไหวและตายไปในที่สุดทำให้เฟมีนได้เขมือบวิญญาณเหล่านั้นเป็นอาหารซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหิวจัดแม้แต่สมุนปีศาจของตัวเองเฟมินก็สามารถกลืนกินเข้าไปได้เพื่อเพิ่มพลังโดยที่ไม่สนหน้าอินหน้าโพรมเลยเฟมินคืออสุรกายที่สะท้อนด้านมืดมิดของความต้องการของมนุษย์ออกมาได้อย่างน่าขนลุกเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าความน่ากลัวที่สุดไม่ได้มาจากการถูกฆ่าด้วยคมดาบหรือการสังหารที่โหดเหี้ยมแต่มันมาจากการถูกความปรารถนาของตนเองกัดกินจนเหลือแต่ซากกลายเป็นจุดจบที่เงียบเชียบแต่ทุกข์ทรมานอย่างที่สุดครับไวท์วอล์กเกอร์มัจจุราชแห่งเหมันผู้ส่งต่อความตายจากแดนเหนือหากความกลัวมีรูปลักษณ์เป็นน้ำแข็งพวกมันคงจะมีหน้าตาเหมือนกับพวกไวท์วอล์กเกอร์นี่แหละนี่คืออสุรกายที่เปลี่ยนนิยามของความเหน็บหนาวให้กลายเป็นความตายที่ไม่มีใครอยากพบเจอผู้เป็นดั่งฝันร้ายของอาณาจักรทั้ง7ในซีรีส์มหากาพย์เกมออฟโทนเลยก็ว่าได้ซึ่งไม่ใช่แค่ซากศพเดินได้ทั่วไปแต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตลี้ลับที่เต็มไปด้วยมนตราและความอาฆาตพวกมันเป็นผู้นำกองทัพความตายที่มุ่งหมายจะกวาดล้างทุกสิ่งมีชีวิตให้สูญสิ้นผิวพรรณของพวกมันซีดขาวและเหี่ยวย่นคล้ายกับศพที่ถูกแช่แข็งมานานนับพันปีจุดเด่นที่สุดก็คือดวงตาสีฟ้าสดใสที่เรืองแสงท่ามกลางพายุหิมะแค่การปรากฏตัวของไวท์วอล์กเกอร์ไม่อุณหภูมิรอบข้างลดฮวบจนติดลบพวกมันจะพกพาพายุและความหนาวเย็นสุดขั้วไปทุกที่ที่ก้าวเดินลมหายใจเป็นเกล็ดน้ำแข็งและสัมผัสของมันสามารถทำให้ดาบเหล็กกล้าธรรมดาถูกแช่แข็งและแตกสลายได้เพียงแค่โดนตัวนอกจากความแข็งแกร่งที่มากกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายเท่าจนการต่อสู้กับพวกมันด้วยอาวุธธรรมดาแทบจะไม่มีโอกาสชนะแล้วอีกหนึ่งพลังที่น่ากลัวที่สุดก็คือการปลุกชีพซากศพไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ไม่เว้นแม้แต่ยักษ์หรือมังกรให้กลายเป็นสมุนรับใช้ที่ไร้ความกลัวและไม่มีวันเหนื่อยไวท์วอล์กเกอร์คือตัวแทนของภัยคุกคามที่มนุษย์มักจะเพิกเฉยในขณะที่กำลังต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเองพวกมันคือความจริงที่เตือนสติว่า Winter is coming และเมื่อพายุน้ำแข็งมาถึงความขัดแย้งของมนุษย์จะกลายเป็นเรื่องไร้สาระไปทันทีโดยปราศจากคำพูดอารมณ์และความรู้สึกใดๆมีเพียงจุดมุ่งหมายเดียวก็คือการทำให้โลกใบนี้กลายเป็นสุสานน้ำแข็งที่ทั้งมืดมิดและเงียบสงบไปตลอดกาล The Crop อสุรกายใต้สระน้ำจากวิญญาณที่ถูกลืมนี่คือหนึ่งในอสุรกายที่ถูกโหวตว่าน่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ซีรีส์เด็กยุค 90 อย่าง Are You Afraid of the Dark กับตอนที่ทำเอาเด็กทั่วโลกไม่กล้าลงสระว่ายน้ำไปพักใหญ่เลยในชื่อตอนว่า The Tale of Dead Man's Float เจ้าอสุรกายตัวนี้มีชื่อเรียกเล่นๆว่า Pool Zombie มันไม่ใช่แค่ผีหลอกวิญญาณหลอนธรรมดาแต่มันคือศพที่ถูกทิ้งไว้อย่างน่าเวทนาและรอคอยเวลาที่จะลากใครสักคนลงไปอยู่เป็นเพื่อนใต้สระน้ำย้อนกลับไปในช่วงปี 1950 โรงเรียนได้ขยายพื้นที่และสร้างสระน้ำทับบริเวณที่เป็นสุสานเก่าทางการได้สั่งย้ายศพออกไปทั้งหมดแต่กลับดันลืมไว้ศพหนึ่งวิญญาณของศพที่ถูกทิ้งไว้จึงตื่นขึ้นด้วยความแค้นและจ้องจะเอาชีวิตทุกคนที่ลงมาว่ายน้ำมันเคยฆ่าชีวิตเด็กมาแล้วหลายคนจนสระต้องถูกปิดตายไปนานกว่า 40 ปีก่อนที่พวกตัวเอกจะดวงซวยไปเปิดมันขึ้นมาใหม่มันสามารถเคลื่อนที่ผ่านท่อน้ำได้อย่างรวดเร็วราวกับหายตัวได้และจะจู่โจมด้วยการลากขาเหยื่อลงไปกดน้ำให้จมตายอย่างโหดเหี้ยม
แถมอาวุธธรรมดาก็ยังทำอะไรมันไม่ได้เลยและมันจะตามล่าเป้าหมายอย่างกัดไม่ปล่อยตราบใดที่ยังอยู่ในเขตสระน้ำของมันโดยสิ่งที่ทำให้ตอนนี้เจ๋งมากก็คือการใช้ความรู้ทางเคมีมาปราบผีตั้งแต่การใช้มิทริลออเรนเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นกรดเพื่อให้เห็นร่างสีแดงของมันและเมื่อรู้ว่ามันมีองค์ประกอบพื้นฐานมาจากน้ำผู้ตัวเอกจึงใช้แมงกาไนท์สาดใส่จนเกิดปฏิกิริยารุนแรงทำให้เจ้าผีสระน้ำแผ่ร้องอย่างเจ็บปวดและสลายกลายเป็นควันในที่สุดอีโบไนท์จอมปั่นประสาทจากต่างดาวปีศาจข้างคาวผู้บงการมนุษย์ย้อนกลับไปในซีรีส์ไซไฟสยองขวัญระดับตำนานอย่าง The Outer Limits รุ่นเก่าตั้งแต่สมัยขาวดำนู่นที่ออกฉายเมื่อปี 1963 มันจะมีอสูรกายตัวหนึ่งครับที่ทำให้คนดูยุคนั้นนอนไม่หลับไปตามๆกันเลยนั่นก็คือพวกอีโบไนท์สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากนรกแต่ดันมาจากดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าอีบอนหน้าตาของพวกอีโบไนท์บอกเลยว่าไม่เป็นมิตรอย่างแรงครับด้วยใบหน้าที่ยาวเฟื้อยผิดธรรมชาตินิ้วมือเรียวแหลมพร้อมเล็บที่คมกริบจุดเด่นที่สุดของมันก็คือปีกขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนกับปีกปีศาจในนิยายปรัมปราซึ่งแน่นอนว่ามันยังใช้บินฉวัดเฉวียนไปมาได้พวกมันไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์เพราะมันมีเครื่องมือที่สามารถขโมยเสียงของมนุษย์ไปได้ดื้อๆลองจินตนาการดูว่าถ้าเราโดนจับไปแล้วจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงออกมามันจะสิ้นหวังขนาดไหนกันแต่สิ่งที่ทำให้พวกอีโบไนท์น่ากลัวสัตว์ประหลาดทั่วไปไม่ใช่การใช้กำลังเข้าสู้แต่คือไมล์เบรกหรือทำลายจิตใจเหยื่อให้แหลกสลายเพื่อได้ข้อมูลที่ต้องการพวกมันสามารถบงการประสาทสัมผัสทั้ง5ของมนุษย์ทั้งการมองเห็นการได้ยินหรือรู้สึกได้แบบเบ็ดเสร็จโดยจะปั่นหัวเหยื่อด้วยภาพหลอนและการทรมานทางจิตวิทยาจนจิตใจของมนุษย์ที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดยังต้องยอมสยบความพีคของเจ้าพวกนี้ก็คือจริงๆแล้วพวกมันรักสงบครับในตอนจบมีการเฉลยว่าการที่พวกมันยิงนิวเคลียร์ใส่โลกจนเป็นเรื่องเป็นราวนั้นจริงๆเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้นเองอุบัติเหตุบางทีมันก็แรงไปนะพี่นะแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับเพราะถึงจะบอกว่ารักสงบแต่ในตอนอื่นๆเราก็ยังเห็นว่าพวกมันทำหน้าที่เป็นจอมบงการหลังม่านที่คอยควบคุมการต่อสู้ของเรานักสู้จากต่างดาวอยู่ดีนะแสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ยเผ่าพันธุ์นี้เขาก็ชอบการควบคุมคนอื่นอยู่ไม่น้อยเลยล่ะบางทีก็อาจจะคล้ายๆมนุษย์แบบนี้หรือเปล่า The Changeling อสูรกายจอมสวมรอยเพชฌฆาตหน้าตายในคราบเด็กในซีรีส์ล่าปีศาจระดับตำนานอย่าง Supernatural ที่ออกอากาศตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2020 หนึ่งในอสูรกายที่สร้างความขนลุกได้มากที่สุดก็คือเจ้า Changeling นั่นเองครับพวกมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่ล่ามนุษย์แต่มันคือปรสิตทางครอบครัวที่แทรกซึมเข้ามาในบ้านในฐานะลูกที่คุณรักเพื่อสูบกินพลังชีวิตจนครอบครัวล่มสลายโดยจะเรียนแบบรูปร่างหน้าตาของเด็กที่มันลักพาตัวไปได้อย่างแนบเนียนแต่หากมองผ่านเงาสะท้อนเช่นกระจกจะเห็นร่างที่แท้จริงของมันผิวหนังสิ้นเซลล์ชุ่มด้วยเมือกดวงตากลวงโบและที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือปากทรงกลมที่มีฟันแหลมคมเรียงวงซ้อนกันหลายชั้นซึ่งจะใช้สำหรับดูดกินสารอาหารจากเหยื่อและทิ้งรอยแผลเป็นรูปวงกลมไว้ที่หลังคอของเหยื่อวงจรชีวิตและพฤติกรรมของพวกมันคือการสวมรอยเข้าไปในครอบครัวของมนุษย์โดยตัวแม่จะลักพาตัวเด็กจริงๆไปขังไว้ใต้ดินแล้วส่งตัวลูกเข้าไปสวมรอยแทนในบ้านแม้หน้าตาจะเหมือนเดิมแต่เชนลิงจะไร้อารมณ์พูดจาเหมือนเครื่องจักรและมีความชั่วร้ายแฝงอยู่พวกมันจะปกป้องแม่มนุษย์อย่างบ้าคลั่งไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะคือแหล่งอาหารที่พวกมันจะสูบกินพลังชีวิตจากแม่มนุษย์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเธอตายภายในไม่กี่เดือนจากนั้นนะครับอสูรกายตัวลูกก็จะย้ายไปหาเหยื่อรายใหม่พวกมันแข็งแกร่งกว่าเด็กปกติทั่วไปมากและในร่างเต็มวัยสามารถปีนป่ายกำแพงที่เรียบลื่นได้อย่างรวดเร็วราวกับแมลงอีกทั้งยังสามารถเคลื่อนย้ายร่างในระยะใกล้ๆได้ทันทีทำให้พวกมันดูเหมือนหายตัวไปมาได้ในเงามืดแต่พวกมันอ่อนแอต่อความร้อนทำให้ไฟเป็นวิธีเดียวที่สามารถสังหารเชนลิงได้อย่างเด็ดขาดรวมถึงวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือฆ่าตัวแม่เพราะหากตัวแม่ตายตัวลูกทั้งหมดที่สวมรอยในบ้านต่างๆจะตายตามไปด้วยทันทีในพริบตาคากุทาบะอาถรรพ์หน้ากากแดงแห่งหมู่บ้านชิโมคาเกะจากภาพยนตร์สยองขวัญแนวฟาวด์ฟุตเทจระดับตำนานของญี่ปุ่นเรื่องโนโรอิเดอะเคิร์สในปี 2005 นะครับเราจะได้พบกับคากุตาบะที่เป็นเอนทิตี้หรือวิญญาณร้ายโบราณที่มีต้นกำเนิดมาจากไสยศาสตร์สายมืดซึ่งสร้างความหวาดกลัวผ่านเหตุการณ์ประหลาดที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าสะอิดสะเอียนชื่อของมันนะครับประกอบด้วยตัวอักษรคันจิที่แปลว่าเครื่องมือวิญญาณความชั่วหรือภัยพิบัติซึ่งสะท้อนถึงจุดประสงค์เดิมที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธทางไสยศาสตร์เดิมทีมันถูกอัญเชิญโดยกลุ่มผู้ใช้คุณไสยวิถีแห่งชิโมคาเกะเพื่อใช้เป็นคำสาปสังหารศัตรูแต่ในระหว่างพิธีกรรมอัญเชิญคากุตาบะได้ขัดขืนคำสั่งและเริ่มทำชั่วร้ายตามอำเภอใจจนผู้ใช้ไสยศาสตร์ต้องสะกดมันไว้ใต้ดินและทำพิธีกรรมกล่อมวิญญาณเป็นประจำทุกปีกระทั่งในปี 1978 หมู่บ้านได้ถูกรื้อถอนเพื่อสร้างเขื่อนทำให้พิธีกรรมต้องหยุดชะงักคากุตาบะจึงตื่นขึ้นมาพร้อมกับความโกรธแค้นทวีคูณและเริ่มสิงสู่มนุษย์เพื่อดำเนินแผนการสยองขวัญของมัน
คากุตะบะมีความสามารถในการแทรกซึมเข้าสู่จิตใจมนุษย์มันไม่ได้ทำแค่สิงสู่แต่ยังสามารถบงการและล้างสมองให้เหยื่อสูญเสียความเป็นตัวเองไปตลอดชีวิตเพียงแค่กระแสพลังของมันแผ่ไปถึงก็สามารถผลักดันให้คนปกติลุกขึ้นมาฆ่ากันเองหรือจูงใจให้คนจำนวนมากเดินไปคอตอหมู่พร้อมกันในสวนสาธารณะได้อย่างน่าสยดสยองมาตำนานอสูรกายจากถ้ำลึกปฐมบทสัตว์ประหลาดตัวแรกของไทยหากจะพูดถึงประวัติศาสตร์ภาพยนตร์สยองขวัญไทยนะครับที่มีความแปลกใหม่และกล้าหาญที่สุดในยุค 90 ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องมาอสูรกายที่จารึกชื่อไว้ในพจนานุกรมแห่งความหฤโหดในฐานะสัตว์ประหลาดสายพันธุ์ไทยตัวแรกในยุคที่ CG ยังไม่ถึงกำเนิดนี่คืออสูรกายเกรด B ที่สร้างความระทึกขวัญด้วยเทคนิค Particle Effect ล้วนๆแม้จะชื่อว่ามาแต่มันก็ไม่เคยถูกเรียกชื่อนี้ในหนังเลยอย่างชัดเจนแต่บางกระแสก็บอกว่ามันอาจจะล้อกับชื่อเล่นของนางเอกมาชาวัฒนพานิชนั่นเองครับรูปลักษณ์ของมาได้รับอิทธิพลมาจากอสูรกายระดับตำนานอย่างเอเลี่ยนหรือซีโนมอร์ฟและเดอะติงแต่ปรับให้มีความเป็นสัตว์เลื้อยคลานผสมผสานกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกมากขึ้นด้วยลักษณะผิวหนังที่เป็นตะปุ่มตะป่ำมีเมือกลื่นดูน่าขยะแขยงและดุร้ายโดยในยุคนั้นนะครับการสร้างตัวละครนี้ต้องใช้คนสวมชุดยางที่ปั้นขึ้นมาอย่างปราณีตทำให้ตัวละครสัตว์ประหลาดตัวนี้มีน้ำหนักและดูมีตัวตนจริงๆในฉากซึ่งก็ถือว่าเป็นงานฝีมือที่น่าทึ่งมากในยุคนั้นเลยมาไม่ได้ล่าคนเพื่อเป็นอาหารหรือความสนุกแต่แรงขับเคลื่อนหลักของมันก็คือความแค้นและการทวงคืนหลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นลุกล้ำเข้าไปขโมยไข่ของมันออกมาจากป่าลึกจนกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่ปลุกสัญชาตญาณนักล่าของมันให้ตื่นขึ้นมาไล่ล่าพวกเขาและสังหารทุกคนที่ขวางทางมันมีทักษะการพลางตัวในความมืดและการสะกดรอยที่ยอดเยี่ยมมากสามารถบุกเข้าไปถึงที่พักของเหยื่อและลอบสังหารทีละคนอย่างโหดเหี้ยมซึ่งถือว่ารุนแรงและน่าสยดสยองมากสำหรับคอหนังไทยทำให้มันกลายเป็นผลงานระดับเคาท์คลาสสิกในเวลาต่อมาเลยนะครับไทจูอุบัติการณ์สัตว์ประหลาดยักษ์จากลำน้ำโขงในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดของไทยบึงกาฬหรือเดอะเลคปี 2022 เนี่ยถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการพาเราไปพบกับไทจูอสูรกายยักษ์ที่ไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างอย่างไร้เหตุผลแต่มาเพื่อทวงคืนบางสิ่งที่มนุษย์ล่วงละเมิดขโมยออกมาจากความลึกลับของลำน้ำโขงจนทำให้เมืองทั้งเมืองต้องถูกตัดขาดและกลายเป็นสมรภูมิปิดตายชื่อไทจูเป็นการผสมคำที่ชันฉลาดระหว่างไทยและไคจูเพื่อประกาศกล้องว่านี่คืออสูรกายสัญชาติไทยแท้ดีไซน์ของมันไม่ได้อ้างอิงมาจากจินตนาการเพียงอย่างเดียวแต่หยิบยกเอาเอกลักษณ์ของสัตว์ท้องถิ่นในไทยมาผสมผสานทั้งปลาดุกจระเข้และงูทำให้มันมีความดุร้ายน่าขนลุกและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกันด้วยความสูงถึง9 เมตรและยาว13 เมตรทีมสร้างได้ใช้เทคนิคอนิมาทรอนิกผสมกับ CGI โดยได้จอดูเชลดีไซเนอร์ระดับโลกจาก Cloverfield มาเป็นผู้ออกแบบสัตว์ประหลาดตัวนี้ไทจูมีความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วทั้งในน้ำและบนบกมันสามารถเร้นกายใต้ผิวน้ำโขงที่ขุ่นมัวและพุ่งขึ้นมาจู่โจมเหยื่อได้อย่างแม่นยำแรงขับเคลื่อนหลักของไทจูคือสัญชาตญาณการปกป้องสายเลือดเมื่อไข่ปริศนาของมันถูกมนุษย์นำออกไปจากแหล่งกบดานมันจึงเปลี่ยนจากสัตว์ป่าผู้รักสงบให้กลายเป็นอสูรกายคลั่งที่พร้อมจะบดขยี้ทุกคนที่ขวางทางไทจูจึงทำหน้าที่เป็นภาพสะท้อนของธรรมชาติที่เอาคืนมนุษย์เมื่อพื้นที่ป่าและลำน้ำถูกลุกล้ำสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงามืดมาอย่างยาวนานจึงปรากฏตัวขึ้นเพื่อเตือนมนุษย์ให้รู้ว่าเราไม่ใช่ผู้ครองโลกเพียงสายพันธุ์เดียว The Queen Rat นางพญาหนูยักษ์แห่งสุสานใต้ดินในซีรีส์รวมเรื่องสั้นสยองขวัญของเจ้าพ่ออสุรกายกิลเลโมเดลโทโรชุด Cabinet of Curiosity กับตอนที่ชื่อว่า Graveyard Ratเราจะได้พบอสูรกายที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของหนูสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจให้กลายเป็นนักล่าระดับสูงสุดที่ครองอาณาจักรอยู่ใต้ผืนดินสุสานโดยมี The Queen Rat เป็นแกนกลางของกองทัพหนูนับพันที่หิวกระหายมันเปรียบเสมือนศูนย์กลางจิตสำนึกของฝูงหนูในสุสานหนูตัวเล็กๆนับพันจะทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาและช่วยกันลากศพลงมาตามอุโมงค์เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงนางพญาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าหนูทั่วไปหลายเท่าคือหนูเนี่ยมันตัวเท่าหมาหรือว่าใกล้ๆกับคนเลยนะครับผิวหนังเนี่ยจะมีตะปุ่มตะป่ำขนหลุดร่วงเป็นหย่อมๆดูน่ารังเกียจดวงตาของมันเป็นสีขาวขุ่นที่บอดสนิทแต่ชดเชยด้วยประสาทสัมผัสการดมกลิ่นและการฟังที่เป็นเลิศสามารถสะกดรอยตามเหยื่อในอุโมงค์ที่มืดมิดได้อย่างแม่นยำใครก็ตามที่ล่วงล้ำลงไปจะถูกล่าอย่างไม่ลดละโดยสิ่งที่ทำให้ The Queen Rat น่ากลัวกว่าอสูรตัวอื่นคือการที่มันเล่นกับสัญชาตญาณความกลัวที่แคบของมนุษย์เราได้อย่างน่าขนลุกเลยภายใต้สถานที่คับแคบที่มนุษย์แทบจะขยับตัวไม่ได้มันจะใช้รูปร่างที่คล่องตัวกว่าคืบคลานเข้าหาเหยื่ออย่างไร้เสียงก่อนจะส่งเสียงคำรามที่น่าขนลุกใส่เป้าหมาย The Queen Rat คือสัญลักษณ์ของผลลัพธ์จากการละเมิดความตาย
มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่าหากคุณพยายามขโมยของจากคนตายคุณอาจจะต้องจบชีวิตลงในฐานะเหยื่อของผู้ที่ปกครองสุสานอย่างแท้จริงซึ่งบางครั้งสมบัติที่อยู่ใต้ดินก็มีเจ้าที่ที่เราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยลูน่าวอเตอร์มัจจุราชจากดวงจันทร์สสารสยองขวัญในคราบน้ำบริสุทธิ์สสารลึกลับที่ดูเหมือนจะมอบชีวิตให้กับมนุษยชาติแต่กลับกัดกินเราจากข้างในจนทะลักออกมาในซีรีส์ไซไฟระทึกขวัญจากเกาหลีใต้เรื่อง The Silent Sea โลกกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างหนักน้ำจากดวงจันทร์หรือ Luna Water ถูกมองว่าเป็นความหวังสุดท้ายแต่สิ่งที่เหล่านักบินอวกาศค้นพบบนสถานีวิจัยบันแฮกลับไม่ใช่ทรัพยากรที่มนุษย์กำลังแย่งชิงแต่มันคือสิ่งแปลกปลอมจากนอกโลกที่มีคุณสมบัติราวกับสิ่งมีชีวิตที่มีสัญชาตญาณในการขยายพันธุ์อย่างบ้าคลั่งภายนอกมันดูเหมือนน้ำใสบริสุทธิ์ที่เรารู้จักเป็นอย่างดีแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือสสารที่มีโครงสร้างโมเลกุลซับซ้อนและเป็นอันตรายถึงชีวิตความสามารถที่น่ากลัวที่สุดก็คือเมื่อน้ำดวงจันทร์เพียงหยดเดียวสัมผัสกับสารอินทรีย์หรือร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันก็จะเริ่มทำการคัดลอกตัวเองและเพิ่มปริมาณอย่างมหาศาลโดยใช้ของเหลวในร่างกายเหยื่อเป็นเชื้อเพลิงเหยื่อที่ได้รับน้ำนี้เข้าไปจะเสียชีวิตในสภาพที่น่าสยดสยองคือการสำลักน้ำจนตายโดยที่น้ำจะพวยพุ่งออกมาจากปากจมูกและทุกส่วนของร่างกายราวกับเขื่อนแตกทั้งที่อยู่ในสภาวะสุญญากาศหรือที่แห้งแล้งหากน้ำชนิดนี้ถูกนำไปยังโลกและหลุดลอดลงสู่มหาสมุทรมันจะใช้ทรัพยากรน้ำและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกเพื่อเพิ่มจำนวนจนทำให้โลกทั้งใบกลายเป็นมหาสมุทรที่ไร้ชีวิตภายในพริบตา Luna Water ใน The Silent Sea คือสุญญากาศในรูปแบบของเหลวที่เปลี่ยนความหวังของมนุษยชาติให้กลายเป็นฝันร้ายอย่างแท้จริงมันย้ำเตือนเราว่าบางสิ่งที่ดูคุ้นเคยในต่างโลกอาจจะมีความลับที่น่ากลัวแฝงอยู่และการนำสิ่งที่ยังไม่เข้าใจนี้กลับมาก็อาจจะหมายถึงจุดจบของเผ่าพันธุ์ได้เช่นเดียวกันเซชินอสุรกายกยองซองโศกนาฏกรรมจากความริษยาในหน้าประวัติศาสตร์ที่บิดเบี้ยวของเกาหลียุคอาณานิคมซีรีส์กยองซองครีเอเจอร์หรือสัตว์สยองกยองซองได้นำเสนออสุรกายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดนามว่าเซชินซึ่งไม่ได้ถือกำเนิดจากธรรมชาติแต่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากความอำมหิตของกองทัพญี่ปุ่นในโรงพยาบาลออนซองนางคือโชเวซองซิมหญิงสาวผู้เลอโฉมที่ชีวิตถูกทำลายด้วยน้ำมือของเพื่อนเก่าอย่างมาเอดะเพียงเพราะความริษยาในความงามและความรักที่ซองซิมได้รับมาเอดะริษยาซองซิมมันตั้งแต่อยู่สมัยแมนจูเรียเพียงเพราะซองซิมสวยกว่าและเป็นที่รักของชายที่มาเอดะแอบชอบความแค้นนี่เองที่ถูกบ่มเพาะมานานกว่า10 ปีจนมาเอดะเลือกที่จะพลากซองซิมไปจากสามีและลูกสาวเพื่อส่งตัวนางไปเป็นหนูทดลองในนรกที่ชื่อว่าโรงพยาบาลออนซองเธอต้องการเห็นเพื่อนที่เคยสวยงามกลายเป็นอสุรกายที่อัปลักษณ์เพื่อความสะใจส่วนตัวแต่สิ่งที่มาเอดะไม่มีวันเข้าใจคือความรักและความผูกพันที่ครอบครัวมีกับซองซิมนั้นเป็นสิ่งที่มาเอดะไม่เคยได้รับจากใครเลยต่างจากเหยื่อรายอื่นที่ร่างกายและพลังปรสิตนาจินไม่ไหวจนต้องทำร้ายตัวเองแต่ซองซิมกับมีจิตใจที่แข็งแกร่งจนสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดมหาศาลจนร่างกายปรับตัวเข้ากับนาจินได้อย่างสมบูรณ์เมื่อได้รับเซรั่มแอนแทรกเสริมเข้าไปร่างกายของนางจึงขยายขนาดมหึมาผิวหนังแข็งแกร่งทนทานต่ออาวุธทุกชนิดและมีพละกำลังทำลายล้างที่สามารถกวาดล้างกองทัพได้ทั้งกองพลแม้จะสูญเสียความทรงจำและสติสัมปชัญญะส่วนใหญ่ไปแต่เธอก็ยังคงหลงเหลือสัญชาตญาณในการปกป้องมนุษย์โดยเฉพาะลูกสาวของเธอมันคือเครื่องพิสูจน์แล้วว่าความรักนั้นทรงพลังยิ่งกว่าไวรัสหรืออสุรกายตัวใดซะอีกThe Wailing สายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่ถูกตาหน้าว่าเป็นสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์เรื่อง Wailing ปี 2018 เราจะได้พบกับอสุรกายที่ไม่ได้มาจากต่างดาวหรือนรกแต่เป็นสายพันธุ์มนุษย์โบราณที่หลงเหลืออยู่และถูกตามล่าจนเกือบจะสูญพันธุ์โดยในสายตามนุษย์ Wailing คืออสุรกายกินเด็กที่น่ากลัวแต่แท้จริงแล้วพวกมันคือผู้ถูกล่าที่ถูกมนุษย์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนต้องหนีไปกบดานในถ้ำลึกเมื่อถูกคุกคามหรือถูกกระตุ้นสัญชาตญาณสัตว์ป่าของมันจะพุ่งสูงขึ้นจนยากจะควบคุมซึ่งเป็นทั้งอาวุธและคำสาปที่ทำให้พวกมันเข้ากับสังคมมนุษย์ไม่ได้ตัวละครแอนนาคือตัวแทนการเปลี่ยนแปลงที่น่าสยดสยองและสวยงามในเวลาเดียวกันการเปลี่ยนแปลงของไวลิงไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเหมือนกับมนุษย์หมาป่าแต่เป็นการวิวัฒนาการตามธรรมชาติเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ฟันน้ำนมของมนุษย์จะหลุดออกมาเพื่อเปิดทางให้ฟันเคี้ยวที่คมกริบงอกขึ้นมาแทนพร้อมกับกรงเล็บแหลมคมสำหรับปีนป่ายและฉีกกระชากมีระบบการได้ยินที่เฉียบคมและดวงตาที่ปรับสภาพให้มองเห็นได้ดีในความมืดจนเมื่อกลายพันธุ์เต็มที่ผิวหนังจะเริ่มหนาและเข้มขึ้นมีขนขึ้นตามร่างกายใบหน้าเริ่มบิดเบี้ยวผิดรูปรองรับกรามที่สามารถแยกออกได้กว้างกว่าปกติเพื่อการกัดสังหารที่รุนแรงซึ่งนอกจากความแข็งแกร่งทางกายภาพที่สูงมากแล้วพวกมันยังมีความสามารถในการขุดรูอยู่ใต้ดินเพื่อหลบหนีไฟป่าหรือการตามล่าและสามารถเคลื่อนที่ในป่ารกทึบได้อย่างไร้เสียงสายพันธุ์นี้สามารถแพร่พันธุ์ได้และสัญชาตญาณความเป็นแม่จะรุนแรงมากถ้าเพื่อปกป้องทายาทของมัน The Wailing คืออสุรกายที่เป็นกระจกสะท้อนความโหดร้ายของมนุษย์
มันแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าเขี้ยวเล็บของสัตว์ร้ายคือความอำมหิตของคนที่พยายามลบล้างสิ่งที่ไม่เหมือนตัวเองให้หายไปจากโลกฉากจบที่แอนนาโอบกอดลูกน้อยใต้แสงเหนือพร้อมเสียงเรียกของไวลิงตัวอื่นคือการประกาศว่าสายพันธุ์นักล่านี้จะไม่ยอมสูญพันธุ์ไปง่ายๆ The Mannequin ตำนานสยองของหุ่นหลองเสื้อในโกดังเก็บของในบรรดาเรื่องสร้างสยองขวัญจากUrban Myth ปี 2022 ตอนที่สร้างความหวาดระแวงให้กับผู้ชมมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นตอนMannequin ซึ่งหยิบเอาความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ต่อสิ่งที่ดูคล้ายคนแต่ไม่ใช่คนมาเล่าได้อย่างระทึกขวัญเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในโกดังเก็บหุ่นลองเสื้อขนาดใหญ่ที่จงชานเข้าไปทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่เขามีกฎเหล็กที่พนักงานทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจนั่นก็คือห้ามจ้องตาหุ่นและห้ามแต่ต้องพวกมันเด็ดขาดความประหลาดเริ่มปรากฏขึ้นเมื่อมีการพบว่าในบัญชีสต็อกมักจะมีหุ่นส่วนเกินโผล่มาเสมอพวกมันเป็นหุ่นที่ไม่มีที่มาที่ไปไม่มียี่ห้อแต่มีรูปลักษณ์ที่เหมือนมนุษย์อย่างน่าประหลาดจนแยกไม่ออกว่าตัวไหนคือหุ่นพลาสติกและตัวไหนคือสิ่งอื่นที่แฝงตัวมาพวกมันจะยืนนิ่งสนิทปะปนไปกับหุ่นตัวอื่นในที่มืดและจะขยับตัวเฉพาะตอนที่ไม่มีใครจ้องมองมันเท่านั้นมีฉากสำคัญที่จงชานเห็นชายแก่ลึกลับกำลังพูดคุยกับหุ่นลองเสื้อตัวหนึ่งราวกับว่าหุ่นตัวนั้นเนี่ยมีชีวิตและรับรู้สิ่งที่มนุษย์พูดได้เมื่อจงชานเผลอไปสบตากับหุ่นตัวที่มีชีวิตหุ่นตัวนั้นจึงเริ่มหันมามองตามและจับจ้องเขาไม่วางตาซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขาได้กลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปแล้วนั่นคือการเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นพวกเดียวกับมันเมื่อเหยื่อถูกคุกคามร่างกายจะเริ่มแข็งทื่อผิวหนังจะค่อยๆเปลี่ยนสภาพเป็นพลาสติกสีขาวนวลที่เย็นเฉียบเหยื่อจะยังคงมีสติรับรู้แต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือเปล่งเสียงร้องของความช่วยเหลือได้เลยทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งเป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้าตัวใหม่ในโกดังรอคอยวันที่พนักงานคนใหม่จะเข้ามาเจอและส่งต่อคำสาปนี้ต่อไปเป็นทอดๆ The Cankerman อสุรกายจากโรคร้ายที่กัดกินความฝันในบรรดาอสุรกายจากโลกภาพยนตร์สยองขวัญ The Cankerman จากเรื่อง Before I Wake ปี 2016 คือหนึ่งในตัวละครที่มีมิติความสยองขวัญและดราม่าผสมผสานกันได้อย่างลงตัวที่สุดมันไม่ได้เป็นเพียงปีศาจที่ไล่ฆ่าผู้คนเพื่อความสะใจแต่คือร่างจำลองของความกลัวที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเด็กชายผู้มีพลังเนรมิตความฝันให้กลายเป็นจริงที่มาของ The Cankermanเริ่มต้นจากความทรงจำอันแสนบอบช้ำของโคดี้มอร์แกนในวัยกระเตาะเขาต้องสูญเสียแม่บังเกิดเกล้าไปด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนและด้วยความไร้เดียงสาโคดี้จึงจำชื่อแคนเซอร์หรือมะเร็งเนี่ยผิดเป็นคำว่าแคนเกอร์ที่แปลว่าผิวเปื่อยหรือสิ่งกัดกินประกอบกับภาพติดตาสุดท้ายที่เขาเห็นแม่ในสภาพสู้ผอมผิวหนังซีดเซียวและร่างกายที่ทรุดโทรมจากการทำคีโมจินตนาการนั้นกลายเป็นต้นแบบรูปลักษณ์ของอสุรกายตนนี้ The Cankerman มีรูปร่างสูงโปร่งผอมจนเห็นกระดูกผิวหนังตึงและซีดเผือดเหมือนศพใบหน้าบิดเบี้ยวและไร้ดวงตาที่สื่อถึงอารมณ์ใดๆเมื่อโคดี้ฝันร้ายอสุรกายตัวนี้จะปรากฏตัวขึ้นในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้แค่ฆ่าเหยื่อแต่มันจะกลืนกินมนุษย์เข้าไปในร่างของมันทำให้คนเหล่านั้นหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือทิ้งไว้เพียงแค่เถาวัลย์หรือใยประหลาดที่ยึดโยงเหยื่อไว้ตราบใดที่โคดี้ยังไม่ตื่นอสุรกายตัวนี้ก็จะไม่มีวันตายหรือถูกกำจัดได้ด้วยอาวุธทั่วไปเพราะมันคือส่วนหนึ่งของจิตใจโคดี้จนกระทั่งตอนสุดท้ายที่เจสซี่ที่เป็นแม่บุญธรรมเนี่ยค้นพบความลับนี้และเลือกที่จะสวมกอดอสุรกายแทนการต่อสู้เมื่อความกลัวถูกแทนที่ด้วยความรักและความเข้าใจ The Cankerman ก็สลายตัวกลับเข้าสู่จิตใต้สำนึกของโคดี้และไม่กลับมาหลอกหลอนเขาในฐานะเพชฌฆาตอีกต่อไปโกเลมอสุรกายจากดินเหนียวผู้ปกป้องที่แปลเปลี่ยนเป็นเพชฌฆาตไร้หัวใจในภาพยนตร์สยองขวัญย้อนยุคจากอิสราเอลเรื่อง The Golem ปี 2018 เราจะได้พบกับอสุรกายตามตำนานความเชื่อของชาวยิวที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงและมีความสยองขวัญในแง่ของความผูกพันที่ผิดเพี้ยนระหว่างแม่และลูกตามคำเตือนในเรื่องโกเลมไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณแต่มันคือเครื่องจักรสังหารที่จะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเมื่อความกระหายเลือดของมันพุ่งพล่านแม้แต่คนที่มันควรปกป้องก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อได้ต่างจากภาพจำของโกเลมในตำนานทั่วไปที่เป็นยักษ์ดินเหนียวตัวมหึมาโกเลมในเวอร์ชันนี้ปรากฏตัวในร่างของเด็กชายตัวน้อยที่มีใบหน้าถอดแบบมาจากลูกชายผู้ล่วงลับของฮันนาที่เป็นตัวเอกของเรื่องทำให้รูปลักษณ์ของมันดูไร้เดียงสาแต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยความไม่น่าไว้วางใจแม้ภายนอกจะดูเหมือนผิวหนังมนุษย์แต่ร่างกายของมันกลับแข็งแกร่งและทนทานอย่างไม่น่าเชื่อเลยมันสามารถกระชากหัวใจมนุษย์ออกมาจากอกหรือฉีกร่างศัตรูให้ขาดกระจุยได้ด้วยมือเปล่านอกจากนี้นะครับมันยังจะตอบสนองต่ออารมณ์ของผู้สร้างหรือก็คือฮันนาโดยตรงอีกด้วยหากฮันนารู้สึกโกรธเกลียดหรือหึงหวงโกเลมจะออกไปสังหารต้นเหตุของอารมณ์นั้นทันทีโดยที่เธอไม่ต้องสั่งมันมีความเชื่อมโยงทางกายภาพกับผู้สร้างหากตัวมันบาดเจ็บฮันนาก็จะรู้สึกเจ็บปวดไปด้วยและในทางกลับกันความเจ็บปวดของฮันนาก็คือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนความบ้าคลั่ง
ของมันเช่นกันหัวใจสำคัญที่ทำให้โกเลมตัวนี้มีชีวิตก็คือเชมฮาเมโฟลัสหรือม้วนกระดาษที่เขียนพระนามของพระเจ้าที่ถูกใส่ไว้ในปากวิธีเดียวที่จะหยุดมันได้คือต้องดึงม้วนกระดาษนี้ออกมาซึ่งจะทำให้ร่างกายของมันกลับคืนสู่สภาพดินเหนียวไร้ชีวิตดังเดิมนั่นเองครับเบนอสูรกายในกรงขังกับความโกรธที่ไร้การควบคุมเมื่อสิ่งชั่วร้ายในห้องเก็บของกลายเป็นอาวุธล้างแค้นของเด็กถูกบูลลี่ The Shed ปี 2020 เป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวแวมไพร์ที่ฉีกกฎเดิมๆโดยการนำเรื่องราวของแวมไพร์กระหายเลือดมาผูกโยงกับประเด็นการบูลลี่ในโรงเรียนและการใช้ความรุนแรงในครอบครัวพร้อมกับการพยายามตั้งคำถามกับคนดูว่าระหว่างปีศาจที่กระหายเลือดกับมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความแค้นสิ่งไหนกันแน่ที่น่ากลัวกว่ากันเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสแตนวัยรุ่นผู้มีปัญหาชีวิตที่ต้องทนอยู่กับปู่ที่ชอบกดขี่และถูกเพื่อนที่โรงเรียนรังแกอย่างหนักได้ค้นพบว่ามีแวมไพร์ตัวหนึ่งหลบแสงอาทิตย์เข้ามาซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของหลังบ้านหลังจากแวมไพร์ฆ่าปู่ของเขาตายสแตนก็เลือกที่จะขังมันไว้ข้างในนั้นแต่ความลับนี้กลับล่วไหลไปถึงดอมเมอร์เพื่อนสนิทที่ถูกรังแกจนเสียสติและมองว่าแวมไพร์ตัวนี้ก็คือเครื่องมือล้างแค้นชั้นดีในการกำจัดพวกเด็กอันธพาลทว่าความพยายามที่จะควบคุมอสูรตัวนี้กลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเมื่อดอมเมอร์ถูกกัดและกลายเป็นแวมไพร์ซะเองหนังใช้เงื่อนไขของเวลาและแสงเป็นตัวบีบคั้นแวมไพร์ตัวนี้จะออกล่าได้เฉพาะตอนกลางคืนทำให้อาคารไม้เก่าๆอย่างห้องเก็บของกลายเป็นคุกที่ขังมันไว้ในตอนกลางคืนแต่มันก็เป็นกับดักมรณะสำหรับใครก็ตามที่โง่พอจะเปิดประตูเข้าไปเพียงแค่ถูกกัดและรอดชีวิตเหยื่อก็จะกลายเป็นแวมไพร์ที่ดุร้ายไม่แพ้กันทำให้สถานการณ์บานปลายจากอสูรตนเดียวกลายเป็นกองทัพแวมไพร์วัยรุ่นในเวลาไม่นานครับกรัวกาชมนุษย์หมูป่าอัปลักษณ์ผู้กระหายแค้นจากนรกในภาพยนตร์เฮลบอยปี 2019 ตัวละครกรัวกาชคืออสูรกายที่มีปุ่มหลังน่าเวทนาแต่มันก็เต็มไปด้วยความอำมหิตมันไม่ได้เป็นเพียงสมุนของแม่มดเลื่อนนิเมียแต่ยังเป็นคู่ปรับเก่าที่รอคอยเวลาชำระแค้นกับเฮลบอยมานานนับทศวรรษรูปลักษณ์ของมันคือการผสมผสานระหว่างมนุษย์กับหมูป่ามีร่างกายกำยำสูงใหญ่ผิวหนังหยาบกร้านสีซีดและมีขนสั้นเกลียนปกคลุมตามตัวจุดเด่นที่สุดคือเขี้ยวขนาดมือมาที่งอกออกมาจากปากซึ่งมีความแข็งแกร่งพอที่จะแทงทะลุผิวหนังของเฮลบอยได้สบายๆร่างกายของมันแข็งแกร่งจนกระสุนปืนธรรมดาทำอะไรไม่ได้แม้แต่หมัดเหล็กของเฮลบอยก็ยังยากที่จะสร้างบาดแผลชะกันให้กับมันนอกจากนี้มันยังมีความสามารถสุดสยองในการกินลิ้นของเหยื่อเพื่อดึงเอาความรู้หรือคาถาอาคมจากเหยื่อมาเป็นของตัวเองซึ่งเดิมทีมันมีพลังของพูดในการเปลี่ยนร่างแต่หลังจากถูกเฮลบอยเปิดโปงด้วยเหล็กเนื่องจากเป็นสสารที่สามารถเผาไหม้ผิวหนังและทำให้อ่อนแรงลงได้ก่อนที่ร่างกายของมันจะบิดเบี้ยวจนกลายเป็นอสูรหมูป่าอย่างที่เห็นกลัวกาชคือตัวแทนของความอาฆาตที่ไม่มีวันตายมันคือเครื่องจักรสังหารที่ขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชังโดยทำทุกอย่างเพื่อฟื้นคืนชีพแม่มดนิเมียโดยหวังว่าเธอจะช่วยกอบกู้เผ่าพันธุ์พูดที่กำลังล่มสลายและแก้แค้นให้เขาแต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของแม่มดก่อนจะพบกับจุดจบที่น่าสมเพชเมื่อถูกเจ้านายที่ตัวเองพักดีหักหลังและทำลายร่างจนระเบิดเป็นเศษเนื้อThe Fish Mutant อสูรกายกินคนจากสารพิษและวิวัฒนาการที่บิดเบี้ยวเมื่อการล่องเรือพักผ่อนกลายเป็นทริปนรกที่มีมนุษย์กลายพันธุ์โผล่มาจากใต้น้ำ The Barge People เป็นภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติอังกฤษปี 2019 ที่หยิบเอาบรรยากาศเงียบสงบของลำคลองในแถบชนบทมาเปลี่ยนให้เป็นลานสังหารหนังเดินตามรอยความคลาสสิกของ The Hill Have Eye หรือ Wrong Turnแต่เปลี่ยนจากป่าเขามาเป็นสายน้ำที่ปนเปื้อนสารพิษนำเสนอความโหดระดับเลือดสาดที่แฟนหนังสายโหดต้องสะใจเรื่องราวเริ่มจากกลุ่มวัยรุ่น2คนที่เช่าเรือบาสหรือก็คือเรือบรรทุกสินค้าขนาดเล็กที่ดัดแปลงเป็นที่พักเพื่อล่องไปตามคลองเคนเนตและเอวอนที่สวยงามทว่าเบื้องหลังความงดงามนั้นกลับมีการลักลอบทิ้งขยะพิษและสารเคมีอันตรายจากบริษัทยักษ์ใหญ่มาอย่างยาวนานส่งผลให้ผู้คนที่อาศัยอยู่แถบนั้นเกิดการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมกลายเป็นอสุรกายกึ่งมนุษย์กึ่งป่าที่มีพฤติกรรมกินคนและพร้อมจะจู่โจมใครก็ตามที่ล่วงเข้ามาในอาณาเขตพวกมันเป็นมนุษย์ที่กลายพันธุ์จนมีผิวหนังตะปุ่มตะป่ำคล้ายเกล็ดปลาดวงตาเบิกโพลงและฟันที่แหลมคมเพื่อการฉีกกระชากเนื้ออีกทั้งยังสามารถใช้อาวุธมีคมจำพวกมีดทำครัวหรือตะขอเกี่ยวปลาในการชำแหละเหยื่ออย่างเป็นระบบเหมือนกับการจัดการปลาที่พวกมันจับได้รวมถึงมีความทนทานและพละกำลังมหาศาลสามารถจู่โจมเรือและลากเหยื่อลงน้ำได้อย่างรวดเร็วเมื่อเครื่องยนต์เสียหายพื้นที่ของคลองที่แคบและล้อมรอบด้วยป่ารกชักทำให้เรือลำนี้กลายเป็นกับดักลอยน้ำที่ปิดตายอย่างสมบูรณ์ไม่มีที่ให้หนีไปไหนนอกจากพื้นที่น้ำที่เต็มไปด้วยสารพิษหรือป่ามืดมิดที่มีพวกกลายพันธุ์ซุ่มจ้องจะจับผู้โชคร้ายกินทั้งเป็นอาร์กติกกราบอยนอนยักษ์ขั้วโลกอสุรกายดึกดำบรรพ์จากใต้น้ำแข็งนักล่าใต้ดินยุคดึกดำบรรพ์ที่ตื่นขึ้นมาจากการจำศีลพันปี
เพื่อเปลี่ยนน้ำแข็งให้กลายเป็นทะเลเลือด T-Mors A Cold Day in Hell คือภาคที่ 6 ของแฟรนไชส์หนังอสุรกายใต้ดินระดับตำนานอย่าง T-Mors โดยในภาคนี้หนังฉีกภาพจำเดิมๆจากทะเลทรายอันร้อนระอุในเนวาดาและแอฟริกามาสู่ความหนาวเหน็บในเขตอาร์กติกของแคนาดาพร้อมกับการกลับมาของตัวละครไอคอนิกอย่างเบิร์ดกัมเมอร์นักสะสมอาวุธจอมระแวงที่ต้องมารับมือกับศัตรูเก่าในสภาพแวดล้อมใหม่เรื่องราวเกิดขึ้นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในแคนาดาเมื่อเหล่านักวิจัยถูกจู่โจมโดยกราบอยที่ตื่นขึ้นมาจากการละลายน้ำแข็งชั้นเยือกแข็งเบิร์ดและลูกชายของเขาทราวิสจึงต้องถูกเรียกตัวมาช่วยจัดการอสุรกายในภาคนี้มีการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมต่างจากสายพันธุ์ทะเลทรายที่มีผิวหนังหยาบกร้านเจ้าสายพันธุ์อาร์กติกนี้มีชั้นผิวที่ทนทานต่ออุณหภูมิติดลบได้ดีเยี่ยมและสามารถแทรกตัวผ่านชั้นดินเยือกแข็งที่แข็งเหมือนหินได้อย่างรวดเร็วแม้จะไม่มีดวงตาแต่มันรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวผ่านแรงสั่นสะเทือนบนน้ำแข็งได้แม่นยำมากแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าเบาๆบนหิมะมันก็สามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำมันมักจะกบดานอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาๆและรอให้เหยื่อเดินเข้ามาในระยะก่อนจะพุ่งพรวดขึ้นมางับเหยื่อจากด้านล่างเหมือนฉลามขาวจู่โจมแมวน้ำนอกจากนี้นะครับจุดเด่นที่สุดของภาคนี้คือน้ำลายและเขี้ยวของมันที่เต็มไปด้วยสารพิษพิเศษที่ทำลายระบบประสาทและอวัยวะภายในของมนุษย์อย่างช้าๆซึ่งพิษนี้เองนะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราวให้ตัวเองต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสกัดเซรั่มมารักษามิวแทนคอไดเซปเชื้อราปรสิตจากยุคดึกดำบรรพ์ใต้โลกเมื่อการขุดเจาะลึกลงไปใต้พิภพปลุกโลกร้ายจากขุมนรกที่พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิตบนโลก The Super Deep ปี 2020 คือภาพยนตร์สยองขวัญไซไฟสัญชาติรัสเซียที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล่ากึ่งตำนานเกี่ยวกับการขุดเจาะหลุมลึกที่สุดในโลกเรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1984 เมื่อแอนนานักระบาดวิทยาฝีมือดีถูกส่งตัวไปยังสถานีวิจัยลับสุดยอดที่ขุดเจาะลงไปใต้ดินลึกกว่า 12 กิโลเมตรหลังจากมีรายงานเกี่ยวกับเสียงประหลาดและความผิดปกติของผู้ที่อยู่ด้านล่างทว่าสิ่งที่เธอค้นพบไม่ใช่แค่ความผิดปกติทางการแพทย์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบเชื้อราหรือราเมือกที่มีสติปัญญาและต้องการใช้ร่างกายของมนุษย์เป็นโฮสต์เพื่อขึ้นไปยึดของโลกเบื้องบนพวกมันไม่ได้แค่ฆ่าเหยื่อแต่มันจะหลอมรวมร่างกายของมนุษย์หลายๆคนเข้าด้วยกันครับจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขนาดมหึมาที่ประกอบไปด้วยก้อนเนื้อแขนขาและหัวที่ยังคงส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอสุรกายตัวนี้นะครับอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงถึง 200 องศาเซลเซียสทำให้ปืนหรืออาวุธทั่วไปเนี่ยแทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลยสิ่งเดียวที่กักขังปีศาจชนิดนี้ไว้ใต้ดินคือชั้นดินเยือกแข็งรอบๆสถานีวิจัยเพราะเชื้อรานี้จะตายทันทีเมื่อสัมผัสกับความเย็นจัดและเพื่อที่จะขึ้นไปยังผิวโลกที่หนาวเย็นได้พวกมันจึงจำเป็นต้องหลบซ่อนอยู่ในร่างกายที่อบอุ่นของมนุษย์ทำให้ตัวเองอย่างแอนนาต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากเมื่อพบว่าตัวเธอเองก็เริ่มติดเชื้อแล้วเช่นกันลาลี่สัตว์ประหลาดผู้โดดเดี่ยวที่อยากมีเพื่อนเมื่อความเหงาของเด็กพิเศษกลายเป็นช่องว่างให้ปีศาจจากโลกดิจิทัลคลืบคลานเข้ามาเป็นเพื่อนคัมเพลย์ปี 2020 คือภาพยนตร์สยองขวัญที่หยิบเอาประเด็นร่วมสมัยอย่างความสัมพันธ์ของมนุษย์กับหน้าจอและเทคโนโลยีมาผูกโยงกับความเปราะบางของเด็กที่เป็นออทิสติกได้อย่างน่าสนใจหนังนำเสนออสุรกายที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ซ่อนอยู่ในแอปพลิเคชันและอุปกรณ์สื่อสารที่เราใช้กันอยู่ทุกวันโดยใช้ความเงียบและความเหงาเป็นเครื่องมือในการสร้างความน่าสะพรึงกลัวเรื่องราวติดตามโอลิเวอร์เด็กชายออทิสติกที่พูดไม่ได้และต้องใช้แท็บเล็ตเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับคนรอบข้างวันหนึ่งเขาได้พบกับนิทานอิเล็กทรอนิกส์ลึกลับชื่อ Misunderstood Monster ที่เล่าเรื่องราวของแลลี่อสุรกายรูปร่างผอมสูงน่าเกลียดน่ากลัวที่อ้างว่าตัวเองเหงาและต้องการเพื่อนแต่ความปรารถนาของแลลี่ไม่ใช่การมาวิ่งเล่นแบบเด็กทั่วไปแต่มันคือการลากเหยื่อเข้าไปอยู่ในมิติที่มืดมิดของมันตลอดกาลหนังใช้ความเหงาเป็นทีมหลักโอลิเวอร์ถูกเพื่อนที่โรงเรียนกลั่นแกล้งและไม่มีใครเข้าใจแม้แต่คนในครอบครัวความแปลกแยกนี้เองที่กลายเป็นประตูเปิดรับแลลี่เพราะปีศาจตนนี้จะเลือกเหยื่อที่รู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดเพื่อสร้างความผูกพันและล่อหลอกให้เหยื่อยอมจับมือกับมันด้วยความเต็มใจความแปลกใหม่ของแลลี่คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ข้ามมิติผ่านแสงดิจิตอลเท่านั้นโดยใช้สายไฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเส้นทางเคลื่อนที่และจะข้ามมาสู่โลกของเราได้อย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีคนอ่านนิทานของมันจนจบเล่มซึ่งเราจะไม่สามารถมองเห็นแลลี่ได้ด้วยตาเปล่าในโลกความเป็นจริงแต่จะเห็นมันได้ผ่านจอโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเท่านั้นหนังจึงใช้เทคโนโลยีจำพวก Face Filter หรือการตรวจจับใบหน้ามาสร้างความหลอนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับจอห์นอสุรกายในคราบชายในฝันกับแผนการชิงมดลูกเมื่อแฟนใหม่ของแม่ดูดีเกินกว่าจะเป็นมนุษย์และความลับที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเผ่าพันธุ์ใหม่
What Lies Below ปี 2020 เป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญสยองขวัญที่เล่นกับความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจในความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิดหนังค่อยๆทวีความกดดันจากบรรยากาศแปลกประหลาดในบ้านพักริมทะเลสาบไปสู่ความสยองขวัญที่ตั้งคำถามถึงวิวัฒนาการที่บิดเบี้ยวและการลุกลามจากสิ่งมีชีวิตที่โลกไม่เคยรู้จักเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อลิบบี้สาววัยรุ่นกลับมาจากบ้านพักริมทะเลสาบและพบว่าแม่ของเธอมีแฟนใหม่ชื่อจอห์นชายหนุ่มรูปหล่อผู้สมบูรณ์แบบที่เป็นนักพันธุศาสตร์ทางน้ำแต่ภายใต้รอยยิ้มและหุ่นที่ดูดีจอห์นกลับมีพฤติกรรมที่น่าสะพรึงกลัวทั้งความหลงใหลในกลิ่นกายและเลือดประจำเดือนของลิบบี้รวมถึงแผนการลับที่เขาตั้งใจจะทำบางอย่างเขาไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่ดูดีแต่ลิบบี้เริ่มสังเกตเห็นลักษณะทางกายภาพที่ผิดมนุษย์เช่นหนังตาชั้นที่3ที่มักพบในสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์น้ำและความสามารถในการเดินลงไปในทะเลสาบที่มีแสงสีแดงประหลาดแล้วกลับขึ้นมาในสภาพตัวแห้งสนิทแน่นอนว่าจอห์นไม่ได้มาเพื่อความรักแต่เขามาเพื่อคัดเลือกผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมในการเจริญพันธุ์โดยจะฝังปรสิตและสารบางอย่างลงไปในร่างกายของเหยื่อผ่านการสัมผัสและของขวัญเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการอุ้มท้องสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ในสภาพแวดล้อมปกติความสยองขวัญในเรื่องถูกคำเน้นด้วยความห่างเหินระหว่างแม่และลูกเมื่อแม่ของลิบบี้ถูกความหลงไหลบังตาจนไม่เห็นอันตรายที่อยู่ตรงหน้าและเลือกที่จะเชื่อแฟนใหม่มากกว่าคำเตือนของลูกสาวจนกระทั่งทุกอย่างสายเกินไปเมื่อเธอพบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์กับบางสิ่งที่ไม่ใช่คนนาตยาแวมไพร์สายพันธุ์แม่ที่เป็นทั้งผู้ปกป้องและผู้ทำลายเมื่อการจี้เครื่องบินกลายเป็นงานเลี้ยงนองเลือดและความหวังเดียวของผู้โดยสารคืออสุรกายที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบคุณแม่ Bloodless Sky ปี 2021 คือภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติเยอรมันที่สร้างมิติใหม่ให้กับตำนานแวมไพร์หนังเริ่มต้นด้วยบรรยากาศระทึกขวัญของการจี้เครื่องบินก่อนจะหักมุมอย่างรุนแรงเข้าสู่แนวสัตว์ประหลาดกระหายเลือดแทนซะงั้นเรื่องราวเกิดขึ้นบนเที่ยวบินข้ามคืนจากเยอรมนีไปนิวยอร์กนาตยาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเดินทางไปเพื่อรักษาอาการป่วยประหลาดที่เธออ้างว่าเป็นโรคเลือดแต่เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายบุกยึดเครื่องบินและสังหารผู้คนอย่างไม่เลือกหน้านาตยาถูกยิงต่อหน้าอีเลียสลูกชายของเธอทว่าเธอกลับไม่ตายแต่กลับตื่นขึ้นมาในร่างของแวมไพร์ที่แท้จริงซึ่งเธอซ่อนเร้นมันมานานนับทศวรรษเมื่อนาตยาถอดคอนแทคเลนส์และฟันปลอมที่ใช้พลางตัวออกเธอจะเปลี่ยนเป็นอสูรกายผิวซีดตาโตและมีเขี้ยวคมกริบความหิวโหยจะทำให้เธอรวดเร็วและแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลโดยตลอดเวลานาตยาจะพยายามใช้ยาเพื่อกดสัญชาตญาณสัตว์ร้ายเอาไว้แต่เมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้เธอต้องดื่มเลือดเพื่อปกป้องลูกชายเธอก็ค่อยๆสูญเสียจิตวิญญาณของมนุษย์ไปทีละน้อยในช่วงวิกฤตอีลิสยอมสละเลือดของตัวเองเพื่อให้แม่มีแรงสู้ต่อแต่นาตยากลับตระหนักได้ว่ายิ่งเธอแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่เธอก็ยิ่งเป็นอันตรายต่อลูกชายมากขึ้นเท่านั้นและเลือกที่จะผลักใส่ลูกชายออกไปเพราะสัญชาตญาณนักล่าในตัวเธอเริ่มมองเห็นลูกเป็นเพียงเหยื่อไปแล้วจนนำไปสู่ตอนจบที่บีบคั้นหัวใจและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันมันบอกเราว่าไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าความรักของแม่ที่ยอมกลายเป็นปีศาจเพื่อลูกและบางครั้งการปล่อยมือจากคนที่เรารักในวันที่พวกเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปก็อาจจะเป็นการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเวนดิโกความหิวโหยที่ไม่มีวันเต็มจากอสุรกายผู้ส่งต่อคำสาปเมื่อตำนานพื้นเมืองกลายเป็นโรคระบาดที่กัดกินจากภายในและความรักของครอบครัวกลับกลายเป็นกรงขังมรณะOuters ปี 2021 คือภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติที่บรรยากาศขมุกขมัวและหดหู่ที่สุดเรื่องหนึ่งหนังหยิบเอาตำนานเวนดิโกของชาวอเมริกันพื้นเมืองมาตีความใหม่โดยใช้มันเป็นสัญลักษณ์สะท้อนความเจ็บปวดจากการถูกล่วงละเมิดปัญหายาเสพติดและความเสื่อมโทรมของเมืองอุตสาหกรรมที่ถูกลืมได้อย่างทรงพลังเรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่เงียบเหงาในรัฐโอเรกอนเมื่อแฟรงค์วีเวอร์พ่อค้ายาถูกจู่โจมโดยสิ่งลึกลับในเหมืองล้างหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวเขาขังตัวเองและลูกชายคนเล็กไว้ในห้องใต้หลังคาโดยสั่งให้ลูคัสลูกชายวัย 12 ปีคอยล็อกประตูไว้และหาเนื้อสดมาป้อนให้เขาเพื่อดับความหิวโหยที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายของเขาเริ่มงอกกิ่งก้านเหมือนเขากวางออกมาทะลุจากผิวหนังในเรื่องนี้เวนดิโกไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดในป่าแต่เป็นเหมือนเชื้อร้ายหรือวิญญาณอาฆาตหนังนำเสนอฉากการกายร่างที่น่าสยดสยองเมื่อแฟรงค์ถูกปีศาจกัดกินจากข้างในจนร่างกายเดิมแตกสลายและมีร่างใหม่เป็นอสุรกายผอมสูงพร้อมเขากวางแหลมคมพุ่งออกมาแม้พ่อจะกลายเป็นปีศาจไปแล้วแต่ลูคัสก็ยังจงรักภักดีและพยายามปกป้องครอบครัวของเขาจนถึงที่สุดตามความเชื่อของชาวอันกองควินปีศาจตนนี้จะอ่อนแอที่สุดในขณะที่มันกำลังกัดกินเหยื่อ
วิธีเดียวที่จะหยุดมันได้คือการทำลายหัวใจที่กำลังเต้นของมันให้สิ้นซากทว่าความสยองขวัญที่แท้จริงก็คือเมื่อหัวใจดวงหนึ่งหยุดเต้นวิญญาณร้ายก็พร้อมจะมุ่งหาโฮสต์รายใหม่ที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที The Grinch เพชฌฆาตหน้าขนแห่งเทศกาลคริสต์มาสเมื่อตำนานคริสต์มาสแสนอบอุ่นถูกบิดเบือนเป็นฝันร้ายสีเขียวและหัวใจที่พองโตอาจจะไม่ได้แปลว่าความสุขเสมอไป The Mean One ปี 2022 คือภาพยนตร์แนวคริสต์มาสสแลชเชอร์ที่หยิบเอาเรื่องราวสุดคลาสสิกของตัวกลินช์มาดัดแปลงเป็นหนังสยองขวัญล้อเลียนสุดระห่ำด้วยการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตตัวสีเขียวที่เกลียดคริสต์มาสให้กลายเป็นเพชฌฆาตหน้าขนที่ออกไล่ล่าฆ่าฟันผู้คนในเมืองที่พยายามจะจัดเทศกาลแห่งความสุขนี้เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อซินดี้ในวัยเด็กได้ไปเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตตัวสีเขียวในชุดซานต้าที่พยายามจะขโมยของขวัญแต่เหตุการณ์กลับบานปลายจนนำไปสู่ความตายของแม่เธอซินดี้ตะโกนเรียกมันว่าไอ้อสุรกายโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นเองที่เปรียบเสมือนการปลุกสัญชาตญาณดิบของมันให้ตื่นขึ้นจนกระทั่ง20 ปีต่อมาเธอกลับมายังเมืองนิววิลอีกครั้งเพื่อเผชิญหน้ากับความทรงจำอันเลวร้ายท่ามกลางเมืองที่สั่งห้ามจัดวันคริสต์มาสเพื่อหลีกเลี่ยงการกลับมาของมันในตอนนี้เจ้าอสุรกายไม่ได้แค่ขโมยของขวัญอีกต่อไปแต่ยังรวมถึงชีวิตผู้คนอีกด้วยมันออกอาละวาดสังหารทุกคนที่ริอาจจะประดับตกแต่งบ้านหรือแต่งชุดซานต้าด้วยพละกำลังที่เหนือมนุษย์หนังเผยให้เห็นว่ามันมีความยึดติดแปลกๆกับซินดี้และยังคงสวมสร้อยคอที่เธอเคยให้ไว้เมื่อหลาย10 ปีก่อนสะท้อนว่าความชั่วร้ายของมันถูกหล่อเลี้ยงด้วยคำด่าทอและการถูกตรีตาว่าเป็นสัตว์ประหลาดฉากจบของเรื่องเป็นการล้อเลียนต้นฉบับอย่างเจ็บแสบเมื่อซินดี้ตัดสินใจให้อภัยอสุรกายและจูบมันที่แก้มความเมตตานี่เองที่ทำให้อีโก้และจิตใจของมันแปรเปลี่ยนไปจนหัวใจพองโตขึ้น3 เท่าตามตำนานในเรื่องนี้หัวใจที่พองโตขนาดนั้นกลับส่งผลทางกายภาพจนเกิดการระเบิดออกและเป็นการปิดฉากอสุรกายตัวเขียวไปอย่างถาวรหรืออาจจะไม่ราเวเจอร์อาวุธชีวภาพโซเวียตอสุรกายนักล่าใต้ผืนทรายเมื่อสมรภูมิรบเปลี่ยนเป็นลานล่าและอดีตจากสงครามเย็นถูกปลุกขึ้นมาในคราบอสูรกลายพันธุ์เดอะไลน์ปี 2022 คือภาพยนตร์แอคชั่นสยองขวัญสัญชาติอังกฤษที่หยิบเอาบรรยากาศตึงเครียดของสงครามมาขย่ารวมกับความสยองของความลับทางการทหารที่ถูกทิ้งไว้ใต้ดินโดยเน้นไปที่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นแต่กลับไม่สามารถควบคุมได้ในดินแดนที่ร้อนระอุและเต็มไปด้วยไฟสงครามอย่างอัฟกานิสถานสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่กระสุนของฝ่ายตรงข้ามแต่เป็นความลับดำมืดจากยุคสงครามเย็นที่ถูกปลุกขึ้นมาให้ล่ามนุษย์อีกครั้งเรื่องราวจะเริ่มต้นเมื่อกัปตันเคสซินแคร์นักบินกองทัพอากาศอังกฤษถูกยิงร่วงลงในเขตศัตรูขณะที่เธอหนีการไล่ล่าจากกลุ่มติดอาวุธเธอได้พัดหลงเข้าไปในบังเกอร์ร้างของโซเวียตที่ถูกทิ้งเอาไว้ตั้งแต่สมัยยุคสงครามเย็นที่นั่นเธอไม่ได้พบแค่ความว่างเปล่าแต่พบกับผลผลิตจากการทดลองพันธุกรรมที่ผิดพลาดพวกมันคือราเวเจอร์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์กึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพที่ทั้งรวดเร็วพละกำลังมหาศาลและมีผิวหนังที่ทนทานต่อกระสุนปืนทั่วไปอย่างมากที่สำคัญคือพวกมันดุร้ายและหิวโหยเกินกว่าที่ผู้สร้างจะควบคุมได้และกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบในเงามืดเพื่อให้จบสิ้นฝันร้ายนี้เคสและทีมทหารที่เหลืออยู่จึงต้องตัดสินใจทำภารกิจสุดท้ายคือการกลับไประเบิดบังเกอร์เพื่อฝังอสุรกายเหล่านั้นไว้ใต้ดินตลอดกาลแม้จะทำสำเร็จแต่หนังก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสงสัยว่าเชื้อร้ายหรือสัตว์ประหลาดเหล่านี้อาจจะยังไม่ถูกกำจัดไปจนหมดสิ้นและพร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาสร้างหายนะได้ทุกเมื่อบาฟอร์เมตสมการสู่ขุมนรกเมื่อห้องใต้ดินไม่ใช่แค่ที่เก็บของเมื่อคณิตศาสตร์ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือกุญแจไขประตูนรกที่ซ่อนอยู่ใต้บันไดบ้านเดอะเซล่าปี 2022 คือภาพยนตร์สยองขวัญเชิงสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนห้องใต้ดินให้กลายเป็นมิติลี้ลับข้ามจักรวาลหนังหยิบเอาความกลัวและความมืดมาผสมผสานกับความลึกลับของศาสตร์ตัวเลขและสัญลักษณ์โบราณได้อย่างน่าขนลุกโดยชี้ให้เห็นว่าบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อาจซ่อนอำนาจเหนือธรรมชาติที่เกินจินตนาการเอาไว้เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อครอบครัววูดย้ายเข้าไปในบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งที่มีอดีตอันแปลกประหลาดความสยองเริ่มต้นขึ้นในคืนที่ไฟดับเอดลี่ลูกสาวคนโตต้องลงไปที่ห้องใต้ดินเพียงคนเดียวโดยมีแม่ของเธอคอยบอกทางผ่านโทรศัพท์และให้เธอนับขั้นบันไดลงไปแต่เมื่อเธอนับไปเรื่อยๆบันไดที่ควรจะมีเพียงไม่กี่ขั้นกลับดูเหมือนจะทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุดและเอลลี่ก็หายสาบสูญไปในความมืดนั้นเมื่อเคียร่าผู้เป็นแม่เริ่มสืบหาความจริงเธอพบว่าเจ้าของบ้านคนก่อนก็คือจอห์นเฟนเทอร์ตันนักคณิตศาสตร์ผู้คลั่งไคล้การพยายามติดต่อกับมิติอื่นเขาได้สลักสัญลักษณ์และสูตรคำนวณไว้ทั่วห้องใต้ดินซึ่งเมื่อแปลออกมามันคือคำว่าลิเวียธานและเมื่อรวมกับสัญลักษณ์เหนือประตูบ้าน
มันจะกลายเป็นชื่อของจอมปีศาจบาโฟเมตในตอนจบของเรื่องราวเคียร่าก็สามารถช่วยลูกๆและสามีกลับมารวมตัวกันได้ในบ้านแต่ความสยองขวัญที่แท้จริงคือเมื่อพวกเขาเปิดประตูออกจากบ้านพวกเขากลับพบว่าโลกภายนอกนั้นหายไปแล้วเหลือเพียงความมืดมิดและทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ถูกกักขังในมิติของปีศาจแท้จริงแล้วครอบครัววูดไม่ได้หนีพ้นแต่พวกเขาถูกกลืนกินเข้าไปอยู่ในมิตินั้นอย่างสมบูรณ์และสุดท้ายทุกคนก็เริ่มนับเลขตามจังหวะของนรกขุมนี้ไปพร้อมๆกัน Pretty Lady สตรีในทะเลสาบภาพสะท้อนจากใจที่แตกสลายท่ามกลางบรรยากาศของโลกสีพาสเทลยุค 1950 ที่ดูสวยงามและอบอุ่นจากภาพยนตร์เรื่อง Monstrous ในปี 2022 ลอร่าและโคดี้ลูกชายวัย 7 ขวบพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านพักห่างไกลเพื่อหนีจากอดีตที่โหดร้ายแต่ความสงบสุขนั้นกลับถูกคุกคามโดยบางอย่างที่คืบคลานมาจากทะเลสาบใกล้บ้านในตอนแรกโคดี้หวาดกลัวสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดแต่หลังจากเผชิญหน้ากันเขากลับเรียกมันว่าหญิงสาวผู้งดงามจากทะเลสาบเขาสื่อสารกับเธอและดูเหมือนจะผูกพันกับมันมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ลอร่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เอาไว้ทั้งการจัดงานวันเกิดและการส่งลูกไปที่โรงเรียนแต่ความจริงกลับเริ่มปริแตกเมื่อไม่มีเพื่อนคนไหนมาร่วมงานวันเกิดและลอร่าพบว่าคำเชิญเหล่านั้นไม่เคยถูกส่งออกไปเมื่อโคดี้หายตัวไปและลอร่าไปแจ้งความหนังได้หักมุมด้วยความจริงที่โหดร้ายว่าแท้จริงแล้วโลกในยุค 1950 นั้นมันไม่มีจริงครับและเป็นเพียงความทรงจำในวัยเด็กที่บ้านคุณยายซึ่งเธอสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากความจริงอันเจ็บปวดเนื่องจากโคดี้ได้เสียชีวิตไปนานแล้วจากอุบัติเหตุจมน้ำแต่ลอร่าไม่สามารถยอมรับความจริงได้จิตใจของเธอจึงสร้างภาพหลอนลูกชายขึ้นมาเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปตัวตนของสัตว์ประหลาดที่โคดี้เรียกว่า Pretty Lady แท้จริงแล้วก็คือภาพจำของคุณยายผู้ล่วงลับของลอร่านั่นเองท่านเปรียบเสมือนตัวแทนของความตายที่มาเพื่อรับตัวโคดี้ไปอยู่ที่เขาควรจะอยู่และมาเพื่อช่วยให้ลอร่าหลุดพ้นออกจากกรงขังความรู้สึกผิดที่เธอกักขังตัวเองเอาไว้ฉากสุดท้ายที่โคดี้ขอลาลอร่าไปกับหญิงสาวจากทะเลสาบคือช่วงเวลาที่สะเทือนใจที่สุดมันคือการที่ลอร่ายอมปล่อยมือจากความเศร้าที่เธอยึดเหนี่ยวเอาไว้เมื่อเธอเห็นภาพที่โคดี้เดินจากไปพร้อมกับคุณยายลอร่าจึงได้รับความสงบใจและสามารถกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้อีกครั้งนกยักษ์กินคนปักษาดึกดำบรรพ์จากตำนานเมารีเมื่อความวิตกกังวลกลายเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่แม่นยำที่สุดในป่าลึกที่ซ่อนนักล่าจากยุคก่อนประวัติศาสตร์เอาไว้ลูปแทร็กปี 2023 คือภาพยนตร์สยองขวัญระทึกขวัญจากนิวซีแลนด์ที่เล่นกับความไม่น่าไว้ใจของมนุษย์ผ่านเรื่องราวของเอียนชายหนุ่มที่กำลังเผชิญกับภาวะจิตใจพังทลายจากความล้มเหลวทางด้านธุรกิจและความสัมพันธ์เขาหนีจากเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ที่คอยย้ำเตือนถึงความล้มเหลวเข้าสู่เส้นทางเดินป่าในนิวซีแลนด์เพื่อหาความสงบทว่าสิ่งที่เขาพบกลับเป็นความหวาดระแวงว่ามีบางอย่างคอยจ้องมองและตามล่าพวกเขาอยู่ในพุ่มไม้จนทำให้เขากลายเป็นตัวประหลาดในสายตาเพื่อนร่วมทางคนอื่นหนังเดินเรื่องโดยทำให้เราไม่แน่ใจว่าเอียนกำลังเผชิญหน้ากับอสุรกายจริงๆหรือแค่หลอนไปเองจากอาการประสาทเสียความหวาดระแวงของเขาทำให้เพื่อนร่วมทางคนอื่นๆเริ่มขยาดและมองว่าเขาคือตัวอันตรายแต่กลายเป็นว่าความวิตกกังวลของเขานี่แหละที่ทำให้เขารับรู้ถึงความผิดปกติที่คนอื่นมองข้ามไปเพราะในช่วงท้ายหนังตบหน้าคนดูด้วยการเฉลยว่าสิ่งที่ตามล่าพวกเขาไม่ใช่ภาพหลอนแต่เป็นนกยักษ์กินคนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานนกปูไข่ของชาวเมารีมันคือวิวัฒนาการที่เหลือรอดมาได้ของนกยักษ์มันคล้ายกับนกโมอาหรือนกอินทรีฮาร์สที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่มันดุร้ายและกินมนุษย์เป็นอาหารซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบได้อย่างแนบเนียนและโจมตีเหยื่อด้วยความเร็วและพละกำลังมหาศาลในขณะที่คนอื่นเสียชีวิตเพราะมองข้ามสัญชาตญาณอันตรายเอียนกลับรอดมาได้เพราะความวิตกกังวลของเขาทำให้เขาตื่นตัวตลอดเวลาเขาเปลี่ยนจากความกลัวมาเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าควักตาและบีบคอนกยักษ์จนตายเพื่อเอาชีวิตรอดบทสรุปของหนังแสดงให้เห็นว่าความกลัวไม่ใช่จุดอ่อนเสมอไปแต่มันอาจจะเป็นเครื่องมือเตือนภัยที่ช่วยเขารอดชีวิตออกมาจากป่ามรณะแห่งนี้ซอทูธแจ็คหุ่นไล่กาอาถรรพ์ปีศาจจากวงจรความตายในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนเงียบสงบทุกวันฮาโลวีนจะเปลี่ยนเป็นสนามล่าที่เดิมพันด้วยชีวิตซอทูธแจ็คจากเรื่อง Dark Harvest ปี 2023 ไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดในตำนานแต่มันคือกรงขังที่กักขังทุกคนในเมืองนี้ไว้กับความหวังจอมปลอมมาหลายต่อหลายรุ่นโดยในทุกๆปีวัยรุ่นชายในเมืองจะต้องเข้าร่วมพิธีกรรมที่เรียกว่า The Runกติกาก็คือต้องล่าอสุรกายหุ่นไล่กาหัวฟักทองที่ชื่อซอทูธแจ็คก่อนที่มันจะไปถึงโบสถ์ตอนเที่ยงคืนผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลก้อนโตและรถคันใหม่เพื่อขับออกไปใช้ชีวิตใหม่นอกเมืองที่แสนกันดารนี้
เหมือนที่จิมพี่ชายของริชชี่เคยทำได้เมื่อปีก่อนความสยองขวัญที่แท้จริงของเรื่องนี้ไม่ใช่รูปลักษณ์ของซอทูธแจ็คที่ถูกสร้างขึ้นจากศพที่ผอมแห้งสวมหัวฟักทองแกะสลักและภายในตัวของมันถูกยัดไว้ด้วยลูกกวาดและขนมหวานแทนเครื่องในแต่มันคือความจริงเบื้องหลังหน้ากากนั้นต่างหากเมื่อริชชี่ค้นพบความจริงที่น่าใจหายว่าซอทูธแจ็คในปีนี้แท้จริงแล้วคือจิมมี่พี่ชายของเขานั่นเองผู้ที่ชนะในปีก่อนจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตใหม่แต่จะถูกพวกกลุ่ม Harvester Guild จับมาทรมานเย็บขนมเข้าไปในตัวและฝังไว้ในทุ่งนาเพื่อรอวันฟื้นขึ้นมาเป็นอสุรกายให้เด็กๆรุ่นน้องล่าในปีถัดไปเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันจบสิ้นเพื่อรักษาความมั่งคั่งของเมืองเอาไว้เมื่อริชชี่รับรู้ความจริงเขาพยายามจะจบพิธีกรรมนี้ด้วยการไม่ฆ่าพี่ชายแต่จิมในร่างอสุรกายกลับขอร้องให้ริชชี่ปลิดชีพเขาเพื่อให้เขาพ้นจากความทรมานนี้สุดท้ายเขาก็หนีคำสาปไม่พ้นและถูกฝังทั้งเป็นเพื่อกลายเป็นซอทูธแจ็คในปีถัดไปแบมบี้จากกวางน้อยผู้อ่อนโยนสู่เพชฌฆาตกลายพันธุ์ลืมภาพกวางน้อยวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าไปได้เลยเพราะในหนังเรื่องแบมบี้ The Reckoning ปี 2025 เจ้าแบมบี้คือผลผลิตจากโศกนาฏกรรมและสารพิษที่เปลี่ยนสัตว์ป่าให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความปราณีเรื่องราวเริ่มต้นด้วยความสูญเสียซ้ำซ้อนแบมบี้เสียแม่ไปตั้งแต่เด็กจากการล่าแต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือเมื่อคู่ของมันยังมาถูกรถบรรทุกสารพิษจากบริษัทเวชภัณฑ์ชนจนเสียชีวิตและลูกของมันก็หายสาบสูญไปอีกด้วยความโศกเศร้าแบมบี้ได้ดื่มน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีในลำธารจนร่างกายเกิดการกลายพันธุ์เป็นอสุรกายที่บ้าคลั่งและหิวกระหายการล้างแค้นแบมบี้เวอร์ชันนี้ไม่ได้หลบหนีมนุษย์อีกต่อไปแต่มันพุ่งเป้าโจมตีทุกคนที่ย่างกลายเข้ามาในอาณาเขตของมันสามารถโจมตีรถแท็กซี่และรถบ้านจนพังยับเยินรวมถึงมีความแข็งแกร่งมหาศาลถึงขั้นฉีกกระชากร่างคนเป็นชิ้นๆแต่นอกจากแบมบี้แล้วความสยองขวัญของเรื่องนี้ยังขยายไปถึงสัตว์ตัวอื่นในป่าที่ได้รับผลกระทบจากสารพิษโดยเฉพาะฝูงกระต่ายกลายพันธุ์ที่ดุร้ายถึงขั้นรุมถึงมนุษย์จนตายและเป็นตัวการที่ปลิดชีพตัวร้ายในตอนจบอีกด้วยในท้ายที่สุดความจริงก็เปิดเผยว่าที่แบมบี้ออกอาละวาดส่วนหนึ่งก็เพราะลูกของพวกมันถูกนายพรานจับไปกักขังและทารุณแม้ความแค้นจะนำพาความตายมาสู่ผู้คนจำนวนมากแต่จุดอ่อนเดียวของแบมบี้ก็คือความรักที่มีต่อลูกเมื่อมันได้เห็นหน้าลูกอีกครั้งสัญชาตญาณความเป็นพ่อก็กลับคืนมาชั่วครู่ก่อนที่เขาจะถูกยิงและสิ้นใจลงต่อหน้าลูกน้อยโทมัสเด็กชายในหน้ากากที่โลกไม่ต้องการในบรรดาเด็กนรกหรือผีเด็กทั่วโลกโทมัสจากภาพยนตร์สเปนเรื่อง The Orphanage ปี 2007 คือตัวละครที่โดดเด่นขึ้นมาด้วยภาพลักษณ์ที่เรียบง่ายแต่ผิดปกติอย่างรุนแรงเขาปรากฏตัวในชุดนักเรียนเรียบร้อยแต่สิ่งที่ทำให้คนดูต้องขนลุกสู้คือถุงกระสอบเก่าๆที่คลุมหัวเอาไว้พร้อมรอยเย็บรูปตาและปากแบบหยาบๆราวกับหุ่นไล่กาที่ไร้ชีวิตย้อนกลับไปในอดีตโทมัสไม่ใช่ผีที่ดุร้ายเขาเป็นเพียงเด็กกำพร้าผู้น่าสงสารที่เกิดมาพร้อมกับความพิการทางใบหน้าอย่างรุนแรงความอัปลักษณ์ทำให้เขาถูกกีดกันออกจากสังคมและต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้หน้ากากถุงกระสอบตลอดเวลาวันหนึ่งด้วยความคึกขนองของเพื่อนๆในสถานรับเลี้ยงเด็กนำไปสู่โศกนาฏกรรมเมื่อพวกเขาหลอกให้โทมัสถอดหน้ากากและแกล้งจนต้องหนีไปติดอยู่ในถ้ำริมทะเลที่ในตอนนั้นน้ำขึ้นฉับพลันโทมัสเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในที่แห่งนั้นทิ้งไว้เพียงความเหงาที่กลายเป็นความเฮี้ยนฝังแน่นอยู่ในบ้านความสยองเริ่มต้นขึ้นเมื่อลอร่าตัวเอกของเรื่องพาลูกชายของเธอซีมอนกลับมาอยู่ที่นี่เด็กน้อยเริ่มพูดถึงเพื่อนในจินตนาการและการละเล่นแปลกๆจนกระทั่งเขาหายตัวไปอย่างลึกลับตลอดทั้งเรื่องเราถูกหลอกให้เชื่อว่าโทมัสคือผีร้ายที่ลักพาตัวซีมอนไปแต่ความจริงแล้วกลับหักมุมจนคนดูต้องหลั่งน้ำตาที่ทำให้เรากลัวโทมัสแทบตายในตอนต้นแต่พอความจริงเปิดเผยความกลัวนั้นกลับกลายเป็นความเศร้าเสียใจแทนโทมัสคือตัวแทนของเด็กที่ถูกทอดทิ้งและไม่สมบูรณ์แบบการที่เขายังวนเวียนอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าก็เพื่อรอคอยใครสักคนที่ยอมรับเขาจากภายใต้หน้ากากที่อัปลักษณ์นั้นแม้ตอนเป็นผีเขาจะดูหลอนและชอบแกล้งลักพาตัวเพื่อนไปเล่นด้วยในโลกหลังความตายแต่ลึกๆแล้วเขาก็คือเด็กที่แค่ต้องการความรักจากแม่เท่านั้นเองครับมอสแมนทูตมรณะตาแดงลางบอกเหตุสยองที่ไม่มีใครหยุดได้ในโลกของภาพยนตร์สยองขวัญมีสัตว์ประหลาดไม่กี่ตัวที่ทำให้เรากลัวได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยและหนึ่งในนั้นมันก็คือมอสแมนจากเรื่อง The Mothman Prophecy ปี 2002 มันไม่ได้มาในรูปแบบอสุรกายกระหายเลือดที่ไล่กัดคนอย่างบ้าคลั่งมันไม่เคยลงมือฆ่าใครด้วยตัวเองแต่ที่ใดที่มีมันปรากฏตัวที่นั่นจะต้องมีคนตายเรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อภรรยาของจอห์นคลายนักเขียนข่าวชื่อดังเสียชีวิตหลังจากหักหลบร่างสีดำขนาดใหญ่ที่มีปีกจนรถคว่ำ
ก่อนตายเธอได้ทิ้งสมุดสเก็ตที่เต็มไปด้วยภาพวาดสัตว์ประหลาดคล้ายผีเสื้อกลางคืนที่มีดวงตาสีแดงฉานซ้ำไปซ้ำมาซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จอห์นถลำลึกเข้าสู่โลกของสิ่งลี้ลับที่อยากจะอธิบายนี้2 ปีต่อมาจอห์นหลงทางเข้าไปยังเมืองพอยต์เพเซนในเวสต์เวอร์จิเนียอย่างปริศนาทั้งที่เขาควรจะขับรถไปอีกที่หนึ่งเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยและที่นั่นเองที่เขาได้พบว่าชาวเมืองหลายคนเริ่มเห็นสัตว์ประหลาดตนนี้หนึ่งในนั้นก็คืออินดริดโคลชายลึกลับที่เป็นตัวแทนการสื่อสารของมอสแมนผู้สามารถทำนายเหตุการณ์หายนะได้อย่างแม่นยำเช่นเครื่องบินตกที่มีผู้เสียชีวิต99 คนหรือความตายของเพื่อนบ้านที่หนาวตายทั้งที่เพิ่งโทรศัพท์คุยกันโครู้ความลับทุกอย่างในชีวิตของจอห์นและมักจะโทรศัพท์มาหาด้วยเสียงที่ชวนขนลุกและเมื่อได้รับเบาะแสที่อาจเป็นจริงจอห์นพยายามขัดขวางหายนะที่เขาคิดว่าจะเกิดขึ้นที่โรงงานเคมีแต่เขากลับหลงกลของโชคชะตาแท้จริงแล้วสิ่งที่มอสแมนเตือนคือเหตุการณ์สะพานซิลเวอร์ถล่มลงสู่แม่น้ำโอไฮโอในวันคริสต์มาสอีฟหลังจากเหตุการณ์หายนะนั้นมอสแมนก็หายไปจากเมืองพอยต์เพลเซนต์และไม่มีใครสามารถสรุปสาเหตุที่แท้จริงของการพังทลายของสะพานได้จนถึงปัจจุบันอสุรกายใต้ทางรถไฟฝันร้ายในอุโมงค์ปิดตายจากเซอร์เคิลไลน์สำหรับชาวเมืองที่ต้องพึ่งพารถไฟฟ้าในการเดินทางทุกวันเซอร์เคิลไลน์ในปี 2023 จะทำให้การขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อระบบที่แม่นยำเกิดข้อผิดพลาดและนำพาผู้โดยสารไปสู่รังของสิ่งมีชีวิตที่โลกลืมกับหนังที่เปลี่ยนความทันสมัยของสถานีรถไฟฟ้าให้กลายเป็นกับดักสุดสยองซึ่งถือเป็นหนังมอนสเตอร์เต็มรูปแบบเรื่องแรกของสิงคโปร์เลยก็ว่าได้เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนที่ดูเหมือนจะปกติแต่ระบบอัตโนมัติของรถไฟฟ้ากลับทำงานผิดพลาดส่งผลให้รถไฟขบวนสุดท้ายเบี่ยงเส้นทางหลุดเข้าไปในอุโมงค์เก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลาย10 ปีเมื่อรถไฟตกรางและสัญญาณหายไปจากระบบผู้โดยสารที่เหลืออยู่จึงถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือภายใต้อุโมงค์ที่มืดมิดและอับชื้นนั้นกลับมีอสุรกายปริศนาอาศัยอยู่มันไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไปแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวให้อยู่ในความมืดมิดใต้ดินมาอย่างยาวนานมันทั้งรวดเร็วดุร้ายและรู้จักพื้นที่ในอุโมงค์ดีกว่าใครเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าหรือสัมผัสได้ถึงความร้อนจากร่างกายมนุษย์มันจะเริ่มออกล่าทันทีนางใช้ประโยชน์จากความแคบและมืดของอุโมงค์รถไฟมาบีบคั้นอารมณ์คนดูทำให้เรารู้สึกอึดอัดเหมือนติดอยู่ในกับดักไปพร้อมกับตัวละครตัวเอกของเรื่องคือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีปมฝังใจจากการสูญเสียสามีเธอต้องลุกขึ้นสู้กับอสุรกายเพื่อปกป้องลูกชายของเธอความสยองขวัญในเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การหนีตายแต่คือการเอาชนะความกลัวในใจเพื่อรักษาชีวิตของคนที่เหลืออยู่ท่ามกลางการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมที่พยายามกู้สัญญาณที่หายไปผีเด็กชุดแดงตำนานตามติดจากป่าอาถรรพ์หากคุณเคยรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างเดินตามหลังเวลาเข้าป่าหรือรู้สึกเย็นว่าที่ต้นคอทั้งที่คุณอยู่คนเดียวหนังเรื่อง The Tag Along ปี 2015 จะทำให้ความรู้สึกนั้นกลายเป็นฝันร้ายที่สลัดไม่หลุดเพราะมันหยิบเอาเรื่องจริงจากคลิปวิดีโออาถรรพ์ที่เคยเป็นข่าวดังไปทั่วไต้หวันมาสร้างเป็นหนังโดยจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อมีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งไปเดินเที่ยวป่าและถ่ายวิดีโอเล่นตามปกติแต่เมื่อกลับมาดูคลิปพวกเขากลับพบเด็กหญิงปริศนาในชุดสีแดงเดินตามหลังกลุ่มมาอย่างเงียบเชียบทั้งที่ในคณะเดินทางไม่มีเด็กเลยสักคนหลังจากนั้นไม่นานผู้คนในคลิปก็เริ่มหายตัวไปทีละคนอย่างเป็นปริศนาสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในเรื่องนี้ก็คือตัวเด็กหญิงชุดแดงไม่ใช่ผีธรรมดาที่มาหลอกให้ตกใจแต่หนังได้ขยายความว่าเธอคือม่อเซียนอสุรกายหรือพูดผีเจ้าป่าเจ้าเขาตามความเชื่อโบราณซึ่งมันไม่ได้ทำร้ายหรือฆ่าทันทีแต่จะใช้วิธีเรียกชื่อเหยื่อหรือล่อลวงด้วยความผิดบาปและความเศร้าในใจจนเหยื่อหลงทางเข้าไปในป่าลึกและหายสาบสูญไปจากเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดสีแดงเมื่อมันเผยร่างจริงออกมาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวซึ่งงานภาพในเรื่องนี้ทำออกมาได้หลอนจนเป็นไอคอนของหนังสยองขวัญเอเชียยุคใหม่เลยก็ว่าได้แม้ตัวเอกจะหนีออกจากป่ามาแล้วแต่อาถรรพ์ของเด็กหญิงชุดแดงกลับตามติดจนมาถึงในเมืองเธอสามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนมืดๆหรือแม้แต่ในจินตนาการทำให้เหยื่อรู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลาจนสติค่อยๆหลุดลอยไปโอมูคาเดะสัตว์ประหลาดจากบรรพกาลอสูร100 ขาในถ้ำปิดตายจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อศัตรูที่เหล่านายทหารต้องเผชิญไม่ใช่กองทัพที่มีปืนครบมือแต่เป็นสัตว์ประหลาด100 ขาจากตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นโอมูคาเดะปี 2026 คือหนังที่ผสมผสานบรรยากาศตึงเครียดของสงครามเข้ากับความสยองขวัญของสัตว์ประหลาดได้อย่างลงตัวหนังพาเราย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ยามที่ความสูญเสียแผ่ขยายไปทั่วแผ่นดิน
กลุ่มทหารญี่ปุ่นและเฉลยศึกที่ควรจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกลับหลงเข้าไปในเหมืองร้างที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ต้องคำสาปสงครามบนดินอาจจะดูโหดร้ายแต่การก้าวเข้าไปในพื้นที่พำนักของสัตว์ร้ายที่หลับไหลมานานนับศตวรรษกลับกลายเป็นความสวยขั้นสุดเมื่อเสียงปืนและกลิ่นคาวเลือดไปปลุกโอมุคาเดะให้ตื่นขึ้นมาจากการจำศีลจากสมรภูมิที่ต้องห้ามหันกันมนุษย์ทั้งสองฝ่ายจึงต้องจำใจหันหน้าเข้าหากันเพื่อเอาชีวิตรอดจากอสุรกายร้อยขาตัวนี้ทำให้หนังเปลี่ยนจากแนวสงครามกลายมาเป็นแนวเอาชีวิตรอดในทันทีตามตำนานในญี่ปุ่นโอมุคาเดะไม่ใช่แค่ตะขาบยักษ์ธรรมดาแต่มันคือสัตว์ประหลาดระดับตำนานซึ่งว่ากันว่าลำตัวของมันยาวจนขดรอบภูเขาได้ถึง7 รอบครึ่งร่างกายของมันมีเปลือกแข็งดังเหล็กที่อาวุธธรรมดาฟันไม่เข้าขาจำนวนมหาศาลของมันแหลมคมเหมือนกับใบมีดและส่องแสงสีส้มสว่างน่าขนลุกในที่มืดความร้ายกาจของมันถึงขั้นบุกไปถล่มวังมังกรของเทพริวจินจนเทพมังกรต้องบักหน้าไปขอความช่วยเหลือจากซามูไรมนุษย์และหนึ่งในจุดที่น่าสนใจที่สุดของตำนานก็คือวิธีปราบมันครับในตำนานมีซามูไรนามว่าฟูจิวาระโนะฮิเดซาโตะพบว่าอาวุธทำอะไรมันไม่ได้เลยจนกระทั่งเขาใช้น้ำลายมนุษย์ฉโลมปลายศรและยิงเข้าที่ดวงตาเพราะตามคติโบราณน้ำลายมนุษย์คือสัญลักษณ์ของพลังชีวิตและความบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่สามารถต่อต้านอำนาจอสูรที่ชั่วร้ายได้นั่นเองครับสองพี่น้องอสุรกายปีศาจกินคนในคราบเด็กสาวเมื่อผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกกระทำถ้าคุณคิดว่าหนังสัตว์ประหลาดจะต้องจบลงที่มนุษย์วิ่งหนีอสุรกายและถูกจับกินไปทีละคนแบบไร้ทางสู้มอนสเตอร์ปี 2020 จะเปลี่ยนความคิดนั้นไปโดยสิ้นเชิงครับเพราะมันเป็นหนังที่ตั้งคำถามกับคนดูว่าระหว่างอสุรกายที่กินคนตามสัญชาตญาณกับมนุษย์ที่ทรมานผู้อื่นเพื่อความสนุกใครกันแน่นะที่เป็นสัตว์ประหลาดตัวจริงตัวละครที่สร้างความสยองให้กับเรื่องนี้ก็คือ2พี่น้องอสุรกายผู้ออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืนพวกมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ซีดเซียวว่องไวและมีเขี้ยวเล็บที่ใช้ฉีกกระชากเนื้อสดๆกินเป็นอาหารความน่ากลัวของพวกมันเริ่มต้นจากการเป็นผู้ล่าที่ทำให้คนดูต้องขวัญผวาในตอนต้นเรื่องแต่สิ่งที่ทำให้คนดูเวอร์ที่สุดกลับเป็นความอำมหิตของกลุ่มตัวเอกที่เป็นเพียงเด็กมัธยมแทนที่เด็กพวกนี้จะแจ้งตำรวจหรือว่าหนีไปพวกเขากลับล่ามโซ่มันไว้ในห้องเก็บของและทำเรื่องที่เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดทำซะอีกพวกเขาเอาเลือดของมันมาทดลองเอาแสงแดดมาเผาและทรมานมันสารพัดวิธีเพียงเพื่อแก้เบื่อในขณะที่ผู้น้องทรมานอสุรกายผู้พี่ก็ออกตามหาศพน้องสาวที่เขาคิดว่าตายไปแล้วและฆ่าล้างบางทุกคนที่ขวางทางด้วยความโกรธแค้นฉากการออกล่าของพี่สาวนั้นไม่เพียงแต่จะเต็มไปด้วยความขาวเลือดและความสยองขวัญแต่มันกลับแฝงไปด้วยความรักที่ดูจะเป็นมนุษย์มากกว่ากลุ่มเด็กนักเรียนในเรื่องซะอีกหนังเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าปีศาจที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่อสุรกายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแต่มันซ่อนอยู่ในจิตใจที่บิดเบี้ยวของคนเรานี่เองครับ Echo ฝูงสุนัขสังหารเมื่อสัตว์เลี้ยงแสนรู้กลายเป็นอาวุธชีวภาพสุดคลั่งในหนังเรื่องโปรเจกต์ไซเลนต์ปี 2025 ความกลัวไม่ได้มาในรูปแบบของผีหรือปีศาจแต่มันมาในรูปแบบของสุนัขสายพันธุ์โหดที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมและติดตั้งเทคโนโลยีทางทหารจนกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบภายใต้รหัสโครงการลับสุนัขเหล่านี้มีชื่อเรียกในโครงการว่า Echoพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธที่มีความฉลาดสูงและฟังคำสั่งมนุษย์ผ่านสัญญาณเสียงแต่ในขณะที่พวกมันกำลังถูกขนส่งข้ามสะพานสนามบินท่ามกลางหมอกหนาทึบก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่จนทำให้ระบบควบคุมขัดข้องและปลดปล่อยฝูงสุนัขเหล่านี้ให้เป็นอิสระสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือสุนัขเหล่านี้เคยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์แต่ถูกมนุษย์นำมาดัดแปลงจนเสียสติและกลายเป็นเพชฌฆาตเมื่อระบบที่ควบคุมพวกมันพังลงพวกมันจึงมองมนุษย์ทุกคนบนสะพานเป็นเป้าหมายที่ต้องกำจัดทิ้งอย่างไม่มีเงื่อนไขพวกมันไม่ได้ล่าตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าเท่านั้นแต่พวกมันจะล่าอย่างเป็นระบบรู้จักการล้อมเหยื่อและใช้ความเร็วระดับที่มนุษย์วิ่งหนีไม่พ้นร่างกายของพวกมันถูกดัดแปลงให้ทนทานและทรงพลังกว่าสุนัขปกติหลายเท่าพวกมันมีฟันที่คมกริบและแรงกัดที่สามารถฉีกกระชากประตูรถได้ราวกับกระดาษท่ามกลางหมอกหนาบนสะพานที่ตัดขาดจากโลกภายนอกซึ่งได้กลายเป็นสนามล่าที่พวกมันได้เปรียบที่สุดกว่าที่ผู้รอดชีวิตจะรู้ตัวว่ากำลังกลายเป็นเหยื่อก็เมื่อพบว่ารอบตัวคือฝูงหมานักล่าที่พร้อมจะกระชากคอทุกคนที่ขยับตัวสุดท้ายแล้วความน่ากลัวของสุนัขในโปรเจกต์ไซเลนต์อาจเทียบไม่ได้เลยกับความน่ากลัวของมนุษย์ที่สร้างมันขึ้นมาพวกมันเป็นเพียงเครื่องมือที่สะท้อนถึงความโลภและการแสวงหาอำนาจของรัฐบาลจนเกิดโศกนาฏกรรมนองเลือดนั่นเองครับ The Mask วิญญาณหน้ากากเลือดผลผลิตจากการถูกกลั่นแกล้งในบรรดาตัวละครทั้งหมดจาก Morning Grave ปี 2014 คงไม่มีใครสร้างความหวาดผวาได้เท่ากับวิญญาณหน้ากากเลือดหรือ The Mask อีกแล้วครับเธอไม่ใช่แค่ผีที่ออกมาหลอกให้ตกใจตามทางเดินโรงเรียนแต่เธอคือสัญลักษณ์ของความพยาบาทที่กลับมาทวงความยุติธรรมด้วยวิธีที่สยองที่สุดโดยสิ่งที่ทำให้วิญญาณตนนี้กลายเป็นไอคอนของเรื่อง
คือรูปลักษณ์ที่ชวนติดตาการที่เธอสวมหน้ากากอนามัยสีขาวที่ชุ่มไปด้วยคราบเลือดตลอดเวลาเนี่ยสร้างความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจและชวนอึดอัดมันคือเครื่องเตือนใจถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับจนต้องปิดบังใบหน้าและเป็นสัญลักษณ์ของความเงียบที่เธอถูกบังคับให้เป็นตอนที่มีชีวิตอยู่เธอไม่ได้แค่ปรากฏตัวให้เห็นและทำให้หวาดผวาเท่านั้นนะครับแต่เธอลงมือกำจัดเหยื่อด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมและเหนือชั้นโดยเฉพาะฉากการจัดการเหล่านักเรียนอนาพาลที่ทำออกมาได้สยดสยองและติดตามมากจนขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในฉากฆาตกรรมที่น่าจดจำที่สุดของหนังแนวนี้เลยทีเดียวเธอคือกระจกสะท้อนของผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของการตกเป็นเหยื่อจากการบูลลี่ในโรงเรียนที่รุนแรงและเกินขีดจำกัดความสยองขวัญของเธอเกิดจากความจริงที่ว่าเธอถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจด้วยมือของมนุษย์ด้วยกันเองแรงอาฆาตที่สะสมมานี้ทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณพยาบาทที่ไร้ความปราณีซึ่งเมื่อกฎของโรงเรียนไม่สามารถคุ้มครองเธอได้เธอจึงกลับมาตั้งกฎของตัวเองในโลกหลังความตายใครก็ตามที่เคยสร้างบาดแผลให้เธอจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โอลิเวอร์ฮาร์วูดจากเหยื่อผู้ล่วงลับสู่ความสยองที่ครอบงำครอบครัวโอลิเวอร์ฮาร์วูดจากภาพยนตร์เรื่อง The Other Side of the Door ปี 2016 คือตัวแทนของความรักที่กลายเป็นยาพิษอย่างแท้จริงเขาเป็นลูกชายตัวน้อยที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมจมน้ำแต่กลับถูกปลุกขึ้นมาด้วยความรู้สึกผิดจากคนเป็นจนกลายเป็นสิ่งลี้ลับที่ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเดิมทีโอลิเวอร์เป็นเพียงวิญญาณที่ต้องการร่ำลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อประตูวิหารห่วงห้ามถูกเปิดออกจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของเขาก็ถูกกัดกร่อนโดยพลังงานด้านมืดจากโลกหลังความตายทำให้เขากลายเป็นตัวตนที่สลับซับซ้อนและน่ากลัวเกินกว่าที่ครอบครัวจะรับมือได้โอลิเวอร์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการใช้กำลังแต่เขาใช้วิธีแทรกซึมผ่านสิ่งของที่เขารักเช่นเปียโนหรือหนังสือนิทานอย่าง The Jungle Book เพื่อเหนี่ยวรั้งความรู้สึกของผู้เป็นแม่ให้ยอมรับการมีของเขาอีกครั้งจนเมื่อเวลาผ่านไปท่าแท้ของสิ่งที่กลับมาแทนโอลิเวอร์ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเขาทำร้ายน้องสาวของตัวเองลูซี่จนเกิดรอยกัดที่ไหล่และเริ่มแสดงพฤติกรรมที่โหดร้ายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นการทำร้ายสุนัขของครอบครัวเพียงเพราะเสียงเห่าของมันสร้างความรำคาญให้แก่เขาความสยองของโอลิเวอร์ถูกยกระดับขึ้นเมื่อเขามีพลังในการแทรกแซงโลกคนเป็นโอลิเวอร์สามารถเข้าสิงร่างลูซี่น้องสาวของเขาเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการทำร้ายพ่อและเข้าหาแม่ความไร้เดียงสาของเด็กหญิงถูกแทนความอำมหิตของโอลิเวอร์ทำให้เธอกลายเป็นภัยคุกคามที่คนในครอบครัวทำใจจัดการได้ยากโอลิเวอร์ไม่ลังเลเลยที่จะกำจัดใครก็ตามที่พยายามจะไล่เขาไปเช่นการล่อลวงแม่บ้านให้ไปสู่ความตายในสระน้ำเพื่อขัดขวางไม่ให้เธอเผาสิ่งของเขาที่เป็นตัวเชื่อมโยงวิญญาณเข้ากับโลกนี้โทมิเอะคาวากามิความงามที่เป็นอมตะและความริษยาที่ไม่มีวันตายหากจะพูดถึงตัวละครที่เป็นฝันร้ายที่สวยงามที่สุดในโลกมังงะและภาพยนตร์สยองขวัญคงไม่มีใครเกินหน้าเกินตาโทมิเอะคาวากามิผลงานชิ้นเอกของอาจารย์จูจิอิโตะโดยเฉพาะในฉบับภาพยนตร์โทมิเอะอันลิมิเต็ดที่พยายามถ่ายทอดตัวตนอันซับซ้อนและวิปริตของเธอออกมาได้อย่างสุดโต่งอีกแล้วเพราะนี่คือหนังที่รวมเอาความน่าขยะแขยงความตลกและความสวยงามที่บิดเบี้ยวมาเขย่ารวมกันจนกลายเป็นประสบการณ์90นาทีที่ยากจะลืมเลือนในมังงะต้นฉบับโทมิเอะไม่ใช่ผีในความหมายทั่วไปแต่เธอคือสิ่งมีชีวิตประหลาดที่อยู่ในรูปลักษณ์ของหญิงสาวมัธยมปลายผู้เลอโฉมเอกลักษณ์ที่ขาดไม่ได้ก็คือฝายเสน่ห์ใต้ตาซ้ายและผมสีดำคลับที่เหยียดตรงซึ่งในฉบับหนังก็ยังคงถ่ายทอดนิสัยความเป็นตัวแม่ของเธอออกมาได้ตรงตามมังงะเป๊ะคือเป็นคนเอาแต่ใจหลงตัวเองขั้นสุดและดูถูกเหยียดหยามคนอื่นโดยเฉพาะความริษยาที่เธอมีต่อผู้หญิงคนอื่นที่ดูมีความสุขมากกว่าเธอพลังที่น่ากลัวที่สุดของโทมิเอะไม่ใช่พละกำลังแต่คือเสน่ห์ดึงดูดที่รุนแรงจนผิดปกติผู้ชายทุกคนที่ได้สบตาหรืออยู่ใกล้เธอจะค่อยๆสูญเสียสติสัมปชัญญะจนกลายเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์จนกระทั่งความหลงใหลนั้นแปรเปลี่ยนเป็นความคลุ้มคลั่งโดยจุดจบของคนที่หลงรักโทมิเอะมักจะเหมือนกันหมดคือพวกเขาจะเกิดความปรารถนาอย่างรุนแรงที่จะฆ่าและหั่นเธอเป็นชิ้นๆซึ่งนี่คือกลไกการสืบพันธุ์ของเธอพอทุกเศษเสี้ยวร่างกายของโทมิเอะไม่ว่าจะเป็นหยดเลือดเส้นผมหรืออวัยวะที่ถูกสับจะสามารถงอกออกมากลายเป็นโทมิเอะคนใหม่ได้อยู่เสมอ The Keeper เจ้าที่ประหลาดในบ้านพักกลางป่า Keeper เจ้าที่ปีศาจภาพยนตร์สยองขวัญจิตวิทยาปี 2025 ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าแค่คู่รักที่ไปตั้งแคมป์ในกระท่อมสุดหลอนกลางป่าทว่าสิ่งที่เริ่มต้นจากการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบของลิสและแฟนหนุ่มมาลคอมกลับกลายเป็นประสบการณ์สุดสยองเมื่อลิสเริ่มเห็นภาพหลอนของวิญญาณและสิ่งมีชีวิตน่าขนลุกที่วนเวียนอยู่ภายในกระท่อมแห่งนี้ตลอดทั้งเรื่องตัวตนและจุดประสงค์ที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตประหลาดเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา
แต่ส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดของพวกมันถูกเปิดเผยโดยมัลคอมในช่วงท้ายของภาพยนตร์ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ดูเหมือนจะเกิดมาจากหญิงมีครรภ์ลึกลับคนหนึ่งเมื่อหลายศตวรรษก่อนซึ่งมาปรากฏตัวในที่ดินของครอบครัวมัลคอมและลูกพี่ลูกน้องของเขาดาเรนโดยทั้งคู่เชื่อว่าเธอเป็นสมาชิกของกลุ่มศาสนาที่บุกรุกที่ดินจึงได้ทำร้ายและจับตัวเธอไว้ในขณะที่ถูกคุมขังหญิงคนนั้นได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตประหลาดหลายตัวออกมาแม้ว่ามัลคอมและดาเรนจะสังหารหญิงคนนั้นได้แต่พวกเขากลับทำการต่อรองกับเหล่าสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งเกิดมาโดยพวกมันจะมอบชีวิตที่ยืนยาวให้แก่มัลคอมและดาเรนแลกกับการสังเวยชีวิตของผู้หญิงที่พวกเขาจะต้องนำมาให้พวกมันกินมัลคอมยอมรับว่าเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าพวกมันคืออะไรเขารู้แต่เพียงวิธีสื่อสารกับพวกมันเพื่อทำข้อตกลงแต่การสื่อสารนั้นไม่เคยถูกแสดงให้ผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนสำหรับมัลคอมลิสถูกกำหนดให้เป็นเหยื่อสังเวยรายต่อไปให้แก่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเป็นหนึ่งในหญิงจำนวนมากที่ถูกเขาหลอกล่อแยกตัวและนำมาเป็นอาหารให้แก่พวกมันวิญญาณที่ลิสเห็นทั่วทั้งภาพยนตร์เช่นผู้หญิงที่มีถุงคลุมหัวคือวิญญาณของผู้หญิงคนก่อนๆที่ถูกมัลคอมนำมาสังเวยซึ่งทำหน้าที่เป็นคำเตือนถึงชะตากรรมที่ลิสอาจจะต้องเผชิญหน้าหากเธอไม่สามารถหนีออกจากกระท่อมได้ฮากาเนะเดชสยองของหนุ่มดวงตกกับสาวปริศนาในถุงกระสอบหากคุณกำลังมองหาความบันเทิงประเภทอีหยังวะที่ทั้งแปลกประหลาดน่ากลัวแต่ก็น่าติดตามอย่างน่าประหลาดผมขอแนะนำให้รู้จักกับตอนที่ชื่อว่าฮากาเนะครับซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์รวมเรื่องสยองขวัญจากญี่ปุ่นเรื่อง Unholy Woman ในปี 2006 ครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพนักงานหนุ่มคนหนึ่งถูกเจ้านายขยันขยอแก่มบังคับให้ลองออกเดทกับน้องสาวที่ชื่อว่าฮากาเนะโดยโชว์รูปถ่ายหญิงสาวหน้าตาสะสวยให้ดูแต่ความจริงที่เขาต้องเจอเมื่อไปถึงบ้านกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับเขาพบเจ้านายกำลังปั๊มอาหารเหลวผ่านท่อส่งเข้าไปในถุงกระสอบป่านเน่าๆใบหนึ่งที่สวมทับร่างท่อนบนของน้องสาวเอาไว้ความจริงที่น่าตกใจก็คือฮากาเนะมีร่างท่อนล่างตั้งแต่สะโพกลงไปเป็นขาผู้หญิงที่เรียวสวยดูปกติแต่ท่อนบนตั้งแต่เอวขึ้นไปกลับมีอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่คนซึ่งถูกพัฒนาการและปกปิดไว้ด้วยกระสอบป่านดิบๆตลอดเวลาคุณลองจินตนาการว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือเกมจีบสาวเวอร์ชั่นสัตว์ประหลาดครับเพราะทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฮากาเนะนั้นมันแปลกประหลาดมากทั้งน่ารังเกียจและชวนขนลุกในเวลาเดียวกันเธอพูดไม่ได้ทำได้เพียงส่งเสียงขู่ประหลาดและใช้เท้าเขียนหนังสือหรือวาดภาพเพื่อแสดงความรู้สึกและดูเหมือนจะเป็นอมตะอีกด้วยหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ทนทานต่อความเจ็บปวดได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยแหละแม้ท่อนบนจะน่าสยดสยองแต่ท่อนล่างที่เรียวงามกลับทำให้พระเอกเกิดความรู้สึกดึงดูดอย่างน่าประหลาดจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์สุดพิสดารที่ผสมผสานทั้งความสยองขวัญและตลกร้ายแถมผู้กำกับยังไม่ยอมเฉลยอีกว่าสิ่งที่อยู่ภายใต้กระสอบนั้นคืออะไรกันแน่แต่หนังจะคอยหย่อนคำใบ้ผ่านสิ่งต่างๆที่หลุดร่วงออกมาไม่ว่าจะเป็นแมลงจำนวนมากกินเนื้อดิบๆที่เน่าเปื่อยหรือแม้แต่ใบมีดคมกริบที่พุ่งออกมาป้องกันตัวสิ่งเหล่านี้ยิ่งกระตุ้นจินตนาการของคนดูให้เตลิดไปไกลกว่าสิ่งที่พระเอกกำลังเผชิญหน้าอยู่อีกว่านี่มันคือปีศาจเทพเจ้าโบราณหรือคำสาปกันแน่แวมไพร์เคลย์เมื่อดินเหนียวต้องสาปหิวก็หายเลื่อนมนุษย์ถ้าคุณคิดว่าพล็อตหนังเกี่ยวกับดินเหนียวต้องคำสาปจะเป็นแค่หนังเกรด B ตลกๆขอให้คุณคิดใหม่เดี๋ยวนี้เลยครับเพราะแวมไพร์เคลย์คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความบ้าคลั่งทางศิลปะและความรุนแรงระดับที่หนังยุค 80 ยังต้องยอมสยบแม้จะสร้างในยุคหลังแต่แวมไพร์เคลย์กลับให้ความรู้สึกเหมือนงานมาสเตอร์พีซใต้ดินจากยุค 80 ด้วยการใช้ practical effect หรือเอฟเฟกต์ทำมือและเครโมชั่นหรือแอนิเมชันดินเหนียวเป็นหลักทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยดูดิบดูจริงแล้วก็น่าขยะแขยงแบบที่ CG สมัยใหม่เนี่ยให้เราไม่ได้เรื่องราวเกิดขึ้นในโรงเรียนสอนศิลปะแถบชนบทเมื่อนักเรียนกลุ่มหนึ่งนำดินเหนียวที่ถูกฝังดินไว้อย่างลึกลับกลับมาใช้ปั้นงานโดยไม่รู้ตัวและนั่นคือจุดเริ่มต้นของนรกเพราะดินเหนียวก้อนนี้ไม่ได้แค่ต้องการการปั้นแต่มันต้องการเลือดเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตจุดเด่นที่สุดของหนังก็คือการใช้คุณสมบัติของดินเหนียวมาสร้างความสยองขวัญได้อย่างน่าสนใจและมันก็น่าขยะแขยงในเวลาเดียวกันโดยการค่อยๆให้มันกลืนกินเหยื่อและแปรรูปใบหน้าหรืออวัยวะที่บิดเบี้ยวหนังนำเสนอภาพการกัดกินและทำลายจากภายในร่างกายผ่านมุมมองแบบเซอร์เรียลที่ทั้งน่ากลัวและสวยงามในเชิงศิลปะการรวมตัวกันของเศษเนื้อและดินเหนียวขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นอสุรกายขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยใบหน้าของผู้เคราะห์ร้ายกระทั่งในช่วง5 นาทีสุดท้ายของเรื่องหนังจะพาคุณไปพบกับจุดจบที่คาดไม่ถึงด้วยการยกระดับความวินาศสันตโรไปสู่ระดับที่ใกล้เคียงกับหนังแนวสัตว์ประหลาดไคจูซึ่งเป็นการปิดท้ายที่เฉียบคมและทิ้งทับจิตวิญญาณความเพี้ยนของญี่ปุ่นไว้อย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวพาวช็อกวีปีศาจ8ช็อกกับความแค้นในวังหลวงโชซอน
ปีศาจ8ช็อกหรือพาวช็อกวีคือวายร้ายหลักที่สร้างความหวาดกลัวในซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Haunted Palace หรือปราสาทหลอนวิญญาณซึ่งนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญย้อนยุคในวังหลวงสมัยโชซอนชื่อ8ช็อกมาจากหน่วยวัดความยาวโบราณของเกาหลีโดยมีความสูงประมาณ 2.4 เมตรหรือกว่า8ฟุตซึ่งเป็นรูปลักษณ์ที่สูงใหญ่ผิดปกติและน่าสะพรึงกลัวมาพร้อมกลิ่นเหม็นและใบหน้าดุดันตามความเชื่อดั้งเดิมปีศาจ8ช็อกมักถูกตีความว่าเป็นปีศาจนักรบหรือวิญญาณที่ตายอย่างอยุติธรรมและการปรากฏตัวของมันก็มักจะเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยพิบัติหรืออาเพศครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในแผ่นดินในซีรีส์ The Haunted Palace ได้ขยายเรื่องราวของปีศาจตนนี้ให้มีมิติยิ่งขึ้นโดยเปิดเผยว่ามันคือวิญญาณที่ถูกเผาทั้งเป็นและมีความอาฆาตแค้นต่อราชวงศ์โชซอนมานานนับศตวรรษความแค้นของมันมีรากฐานมาจากการถูกทรยศหักหลังของกษัตริย์องค์กรที่สั่งให้ปักธงของฝ่ายตนในหมู่บ้านของผู้บริสุทธิ์ในช่วงสงครามเพื่อหลอกล่อให้ศัตรูเข้าโจมตีผลก็คือหมู่บ้านนั้นถูกทำลายและชาวบ้านจำนวนมากต้องตายอย่างทุกข์ทรมานในกองไฟซึ่งวิญญาณของพวกเขาได้รวมตัวกันจนกลายเป็นปีศาจ8ช็อกที่มีพลังในการเคลื่อนที่ผ่านเปลวไฟเพื่อกลับมาล้างแค้นราชวงศ์นั่นเองครับปีศาจตนนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของความทุกข์ทรมานและความอายุติธรรมที่ถูกซ่อนเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของวังหลวงซึ่งสร้างความท้าทายอย่างยิ่งให้กับยอรีตัวเอกของเรื่องและพันธมิตรของเธอในการต่อสู้เพื่อยุติคำสาปแห่งความแค้นที่สั่งสมมามากกว่า100ปีเพื่อนำความสงบสุขกลับคืนสู่ราชบัลลังก์อีกครั้ง The Giant Catfish อสุรกายกินคนจากใต้ผืนน้ำปลาแคชฟิชยักษ์หรือ The Giant Catfish คือภัยคุกคามหลักที่น่าสะพรึงกลัวในภาพยนตร์สยองขวัญปี 2013 เรื่อง Beneath เมื่อกลุ่มนักเรียนมัธยมปลาย 6 คนออกเดินทางไปพักผ่อนที่ทะเลสาบอันเงียบสงบและต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของปลายักษ์กินคนขนาดมหึมาที่ขังพวกเขาทั้งหมดไว้อยู่ในกลางผืนน้ำอสุรกายยักษ์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัวและดุดันมันคือเครื่องจักรสังหารใต้น้ำที่มีขนาดใหญ่โตอย่างไม่น่าเชื่อโดยความยาวกว่า10 ฟุตมีฟันที่คมกริบกรามที่ทรงพลังและสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วเพื่อตามล่าเหยื่อได้อย่างว่องไวแม้ว่าปลาแคชฟิชจะเป็นภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดในภาพยนตร์แต่เรื่องราวของบีนีธกลับเน้นไปที่ความสะพรึงกลัวของมนุษย์กันเองด้วยเช่นกันสัตว์ประหลาดทำหน้าที่เป็นนักล่าผู้หิวโหยแต่บางการวิเคราะห์ก็มองว่ามันอาจจะเป็นภาพสะท้อนของวิญญาณอาฆาตหรือพลังงานชั่วร้ายของทะเลสาบนั้นภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ใช่อสุรกายใต้ผืนน้ำแต่คือกลุ่มวัยรุ่นเองที่กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของกันและกันมิตรภาพของพวกเขาเสื่อมสลายอย่างรวดเร็วเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตายพวกเขาเริ่มเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งความหวาดระแวงและความสิ้นหวังจนนำไปสู่การหักหลังและเสียสละเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อการเอาชีวิตรอดของตัวเองในที่สุดปลาแคชฟิชยักษ์ก็ประสบความสำเร็จในการสังหารตัวละครหลักทั้งหมดเป็นการตอกย้ำว่าเมื่อมนุษย์ถูกผลักดันให้ไปถึงขีดจำกัดความเห็นแก่ตัวที่ซ่อนอยู่ภายในใจก็อาจจะกลายเป็นอาวุธที่อันตรายถึงชีวิตได้ไม่แพ้ฟันของอสุรกายจากทะเลลึกเลย Red Eye Demons ปีศาจตาแดงผู้แพร่กระจายความวิปลาสปี 2016 โลกได้รู้จักกับหนังเกาหลีที่หลอนที่สุดตลอดการเรื่องหนึ่งอย่าง The Wailing โดยปมปริศนาของปีศาจตาแดงหรือ Red Eye Demons ที่เป็นปีศาจผู้ชั่วร้ายและเป็นต้นตอของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติทั้งหมดในหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบปีศาจตนนี้สร้างความหวาดกลัวผ่านวิธีการที่ซับซ้อนที่มาในคราบของชายชาวญี่ปุ่นปริศนาที่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้านและถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของความลึกลับทั้งหมดการปรากฏตัวของเขามาพร้อมกับเหตุการณ์ฆาตกรรมสุดแปลกประหลาดและอาการป่วยขั้นรุนแรงที่ทำให้ชาวบ้านกลายร่างเป็นเหมือนซอมบี้ที่บ้าคลั่งชายผู้นี้ถูกเชื่อมโยงกับปีศาจอย่างชัดเจนเลยโดยเฉพาะดวงตาของเขาที่มักจะเรืองแสงสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายมันไม่ได้โจมตีแค่ทางกายภาพแต่ใช้พิธีกรรมและการโจมตีทางจิตวิญญาณผ่านความฝันและนิมิตเพื่อสร้างความหวาดกลัวและควบคุมเหยื่อเรื่องราวทั้งหมดติดตามจงกูเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นที่ต้องสืบสวนคดีฆาตกรรมสุดแปลกที่ดูเหมือนจะไร้สาเหตุนี้แต่ความสับสนและความหวาดกลัวของเขาก็ยิ่งพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเมื่อลูกสาวของเขาถูกปีศาจเข้าสิงด้วยความโกรธแค้นและสิ้นหวังจงกูเลยบุกไปทำลายข้าวของที่บ้านของชายชาวญี่ปุ่นโดยเชื่อว่าเขาคือต้นเหตุของคำสาปแต่สุดท้ายการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปีศาจบรรลุเป้าหมาย The Wailing ใช้ปีศาจตาแดงนี้เป็นเครื่องมือในการสำรวจความเชื่อและบททดสอบศรัทธาของมนุษย์โดยตั้งคำถามว่าผู้คนจะตัดสินใจอย่างไรเมื่อเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายที่มองไม่เห็นซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของปีศาจนั่นเองเลมมิกแวมไพร์ไอริชพันปีผู้แสวงหาครอบครัวด้วยเลือดและเสียงเพลงเรมมิกคือตัวร้ายหลักของภาพยนตร์แอคชั่นสยองขวัญย้อนยุคในปี 2025 เรื่องซินเนอร์เขาเป็นแวมไพร์ชาวไอริชที่มีอายุยืนยาวนับพันปีผู้ซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยความเหงาอย่างสุดซึ้งและความปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวแวมไพร์ขึ้นมาใหม่
เรมิกอาจมีชีวิตอยู่ในไอร์แลนด์มาก่อนการลุกลามที่โหดร้ายของคอมเวลในช่วงต้นของศตวรรษที่ 17 ชุมชนและขนบธรรมเนียมของเขาถูกปราบปรามทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแวมไพร์ด้วยวิธีการที่ไม่ทราบแน่ชัดหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตหลายทศวรรษเล่ร่อนไปทั่วโลกเพื่อสร้างชุมชนแห่งมิตรภาพที่ไม่มีวันสิ้นสุดขึ้นมาใหม่โดยการเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจเช่นเดียวกันกับเขาจนกระทั่งในปี 1932 เขาหลบหนีการตามล่าของชนเผ่าช็อกทอร์และหลอกล่อให้คู่รักสมาชิกคู่คักแค้นคู่หนึ่งเชิญเขาเข้าบ้านโดยใช้ความเชื่อเรื่องการเหยียดเชื้อชาติของพวกเขาเป็นเครื่องมือจากนั้นก็สังหารและเปลี่ยนทั้งคู่ให้กลายเป็นแวมไพร์ก่อนจะพากันเดินทางมาอย่างมิสซิสซิปปีเดลต้าที่ซึ่งแซมมี่มัวและลูกพี่ลูกน้องของเขาเปิดร้านเหล้าจุ๊กจอยด้วยกันเป็นวันแรกซึ่งที่นี่เองที่เรมิกถูกดึงดูดด้วยดนตรีเหนือธรรมชาติของแซมมี่โดยเชื่อว่ามันสามารถใช้เรียกวิญญาณบรรพบุรุษที่สูญหายของเขาให้กลับมาได้เรมิกสามารถเชื่อมโยงกระแสจิตกับแวมไพร์ที่เขาเปลี่ยนทุกคนโดยแชร์ความทรงจำและความรู้สึกเขาจึงต้องการพรสวรรค์เหนือธรรมชาติของแซมมี่และพยายามเจรจาเสนอให้แซมมี่เป็นแวมไพร์เพื่อรับความเป็นอมตะอิสรภาพและการหลีกหนีจากการเหยียดเชื้อชาติและกับการใช้ดนตรีเพื่อเรียกวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขากลับมานั่นเองแอบบี้นักล่าแห่งอนาคตวิวัฒนาการที่กลืนกินมนุษย์แอบบี้หรือย่อมาจาก Aberration สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวจากซีรีส์ Wayward Pine พวกมันเป็นผลลัพธ์ของวิวัฒนาการที่เปลี่ยนเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กลายเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดเรื่องราวการกำเนิดของแอบบี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดวิดพิวเชอร์สังเกตเห็นการกลายพันธุ์ใน DNA ของมนุษย์เมื่อเขาอายุ30 ปีทำให้เขาตระหนักได้ว่ามนุษย์เนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์ในอนาคตเมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี DNA ของมนุษย์ก็จะกลายพันธุ์เข้าสู่กระบวนการวิวัฒนาการทำให้มนุษย์กลายเป็นแอบบี้ซึ่งเข้าครอบครองโลกในที่สุดและทำให้มนุษย์สายพันธุ์เดิมหายไปจากโลกจนกระทั่งในปี 4014 มนุษย์กลุ่มแรกที่ตื่นขึ้นมาก็ได้พบเห็นแอบบี้เดินเตร็ดเตร่อยู่ในป่าและเริ่มโจมตีมนุษย์เพื่อความอยู่รอดมนุษย์จึงสร้างรั้วไฟฟ้าเพื่อกักกันพวกแอบบี้ไว้ด้านนอกแต่ก็ยังไม่วายมีมนุษย์บางกลุ่มที่พยายามหลบหนีออกจากเววาร์ดพายแต่ก็มักจะถูกแอบบี้สังหารทั้งหมดแอบบี้มี DNA ที่แตกต่างจากมนุษย์โฮโมเซเปียนเพียง 0.5% เท่านั้นแต่กลับมีข้อได้เปรียบมากมายที่ทำให้พวกมันอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารในฐานะนักกินเนื้อที่ดุดันที่สุดในโลกพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดินสองขามีผิวสีเทาไม่มีขนมีกรงเล็บที่ใช้ฉีกเหยื่อฟันที่คมกริบและประสาทสัมผัสในการได้ยินและการดมกลิ่นที่ทรงพลังกว่ามนุษย์ถึง100 เท่าทำให้พวกมันสามารถซุ่มโจมตีเหยื่อได้ก่อนที่จะรู้ตัวซะอีกนะครับแต่ก็นับว่าโชคดีมากที่พวกมันไม่ได้ฉลาดสักเท่าไหร่จึงไม่สามารถพูดได้นะโดยจะใช้เพียงแค่เสียงคำรามในการสื่อสารซึ่งช่วยให้มนุษย์สามารถทำนายรูปแบบการเคลื่อนไหวและสามารถเตรียมพร้อมรับมือได้เมื่อพวกมันบุกผ่านรั้วเข้ามาแซมตัวแทนแห่งกฎเกณฑ์ฮาโลวีนแซมคือตัวละครที่เป็นเหมือนมาสคอตหลักของภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Trick or Treat ในปี 2007 ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนเด็กน้อยมาเล่น Trick or Treat แต่แท้จริงแล้วเขาคือปีศาจโบราณที่มีภารกิจสำคัญในการรักษาและบังคับใช้กฎแห่งวันฮาโลวีนแซมมีรูปลักษณ์ที่หลอนและย้อนแย้งเขาสวมชุดนอนคลุมเท้าสีส้มพร้อมด้วยใบหน้าหุ่นไลกาที่ทำจากผ้ากระสอบถูกเย็บอย่างหยาบๆมีตาเป็นกระดุมและถือถุงผ้าเล็กๆไว้ในมือทำให้เขาดูเหมือนเด็กน้อยที่ออกมาเล่น Trick or Treat ธรรมดาแต่เมื่อผ้ากระสอบถูกเปิดออกก็จะเผยเห็นศีรษะที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างกะโหลกศีรษะกับฟักทองแกะสลักเนื้อของเขาดูเหมือนส่วนด้านในของฟักทองและมีฟันที่แหลมคมผิดรูปตลอดทั้งเรื่องแซมมักจะปรากฏตัวเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ของเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นในวันฮาโลวีนแต่การมีของเขาก็เพิ่มบรรยากาศที่น่าขนลุกกับเรื่องราวเหล่านั้นแต่แล้วธรรมชาติอันน่ากลัวของแซมมันจะชัดขึ้นเมื่อเขาได้มีเรื่องราวเป็นของตัวเองภารกิจของเขาดูเหมือนจะเป็นการบังคับใช้กฎของวันฮาโลวีนแม้จะถูกยิงด้วยปืนลูกซองจนร่างกายขาดแซมก็สามารถฟื้นคืนชีพและสานต่อภารกิจของเขาได้คือการจัดการลงโทษกับครีกชายชราขี้หงุดหงิดที่ปฏิเสธที่จะแจกขนมให้กับเด็กๆแซมก็ได้มอบช็อกโกแลตที่มีใบมีดโกนซ่อนอยู่ข้างในก่อนที่จะปล่อยให้ครีกมีชีวิตอยู่นี่คือบทสรุปที่ชัดเจนของคำว่า Trick or Treat ที่มาพร้อมกับความตายและความทรมานแซมจึงเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งวันฮาโลวีนที่คอยเตือนทุกคนว่าหากคุณไม่เคารพกฎของเทศกาลนี้คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการลงโทษจากปีศาจตัวเล็กๆที่ดูน่ารักอย่างแซมเข้าก็เป็นได้ The Monster อสุรกายกลายพันธุ์ภัยพิบัติแห่งแท่นขุดเจาะเซกเตอร์7 The Monster คือวายร้ายหลักจากภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสัญชาติเกาหลีใต้ในปี 2011 ที่ชื่อเรื่องว่า Sector 7มันคือสิ่งมีชีวิตสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดมหึมาที่ไม่ได้มาจากนอกโลกแต่เป็นผลพวงจากความโลภและการทดลองลับบนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลนอกชายฝั่งเกาะเชจูเรื่องราวเริ่มต้นจากการค้นพบสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกคล้ายผีเสื้อทะเลที่บริเวณแท่นขุดเจาะเซกเตอร์7สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีของเหลวในร่างกายที่มีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง
ทำให้ผู้นำแท่นขุดเจาะบางคนเล็งเห็นโอกาสที่จะใช้เป็นแหล่งพลังงานทางเลือกซึ่งตลอดระยะเวลาหลายปีการทดลองเพาะพันธุ์และพัฒนาสิ่งมีชีวิตนี้ก็ได้ดำเนินไปอย่างลับๆจนกระทั่งได้สิ่งมีชีวิตต้นแบบที่เติบโตจนมีขนาดมหึมาและมีพละกำลังเกินควบคุมเมื่อสัตว์ประหลาดตนนี้หลุดรอดออกมาจากห้องทดลองมันก็กลายเป็นภัยคุกคามที่ไม่มีใครคาดคิดและเริ่มสังหารลูกเรืออย่างโหดเหี้ยมมันเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่มีผิวสีเขียวอมฟ้าดูเทอะทะแต่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้ออีกทั้งยังมีความว่องไวสูงสามารถไล่ล่าเหยื่อที่กำลังหลบหนีด้วยความเร็วสูงได้อย่างง่ายดายและมีลิ้นสีน้ำเงินที่สามารถยืดออกไปได้ไกลเพื่อใช้ในการจับเหยื่อหรือเสียบแทงทะลุทะลวงเป้าหมายแต่สิ่งที่ทำให้มันอันตรายอย่างยิ่งก็คือความสามารถในการฟื้นตัวจากบาดแผลได้อย่างรวดเร็วทำให้กระสุนหรือการโจมตีทางกายภาพทั่วไปแทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลยเมื่อลูกเรือตระหนักว่าภัยคุกคามที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่นี้คือสิ่งมีชีวิตที่แทบจะเป็นอมตะและกำลังใช้แท่นขุดเจาะเป็นรังเพื่อขยายพันธุ์พวกเขาจึงต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางหยุดยั้งมันให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป Deadman เทพเจ้ากินคนและโศกนาฏกรรมแห่งตระกูลโกโตะ Deadman หรือที่ในเรื่องเรียกว่าท่านผู้นั้นหรือชื่อจริงก็คือชิโรงาเนะวายร้ายหลักและเป็นศูนย์กลางของความวิปลาสในซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสยองขวัญระทึกขวัญเรื่องกันนิบาลที่สร้างจากมังงะชื่อเดียวกันเขาไม่ใช่ปีศาจโดยกำเนิดแต่เป็นเหยื่อที่ถูกแม่ของเขาเองเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการแก้แค้นและการครอบงำหนึ่งหมู่บ้านคุเงะชีวิตของชิโรงาเนะเริ่มต้นขึ้นในปี 1949 จากความสัมพันธ์ลับระหว่างกินโกโตะกับมาซามุเนะบุตรชายของนักบวชหมู่บ้านแต่เมื่อกินถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนำโชคร้ายมาสู่หมู่บ้านพวกชาวบ้านจึงตัดสินใจสังเวยเธอให้แก่เทพเจ้าคุรุโนะมากิแต่เธอกลับสามารถรอดชีวิตมาได้จากการช่วยเหลือของคาชิฮาเบะผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะมนุษย์กินคนหลังจากนั้นกินก็เลี้ยงดูชิโรงาเนะด้วยเนื้อคนซึ่งได้มาจากการสังหารชาวบ้านที่เธอเจอในป่าเพื่อสนองการแก้แค้นของตนชิโรงาเนะต้องทนทุกข์ทรมานจากพันธุกรรมที่ไม่เสถียรของตระกูลคาชิฮาเบะซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่ฝึกฝนการกินเนื้อคนทำให้เขาป่วยเป็นโรคคูรุชนิดกลายพันธุ์อันเป็นผลมาจากการเรียงตัวผิดพลาดของโปรตีนแต่ก็แลกมากับการที่เขาจะมีพละกำลังและความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปอย่างมากแดดแมนถูกชาวบ้านเกรงกลัวและบูชาในฐานะเทพเจ้าแห่งขุนเขาองค์ใหม่ของหมู่บ้านโดยที่กินโกโตะได้ปลูกฝังความเชื่อนี้เข้าไปในกลุ่มตระกูลโกโตะแม้จะถูกบูชาแต่ด้านแมนก็ยังเป็นเพียงชายชราที่โดดเดี่ยวและใช้ชีวิตเหมือนกับสัตว์ร้ายในป่าเขาแทบจะไม่สามารถพูดประโยคปกติได้นอกจากคำว่าแม่ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเขาถูกแม่เลี้ยงดูและใช้ประโยชน์มาตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเอง Black Hat ปุโรหิตผู้ทรยศสู่จอมทัพแวมไพร์ผู้กระหายสงคราม Black Hat คือตัวร้ายหลักที่ทรงพลังในภาพยนตร์พีซเขาคือผู้นำของเหล่าแวมไพร์ในยุคที่มนุษย์และผีดูดเลือดทำสงครามกันอย่างดุเดือดแต่ที่น่าสนใจก็คือ Black Hat ไม่ได้เป็นแวมไพร์มาตั้งแต่ต้นหากแต่เคยเป็นสมาชิกของกลุ่มพรีสซึ่งเป็นกลุ่มนักรบที่อุทิศตนเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์มาก่อนเช่นกันการเปลี่ยนผ่านของ Black Hat เริ่มต้นขึ้นเมื่อพรีสพ่ายแพ้ในการรบและเขาถูกแวมไพร์จับตัวไปหลังจากถูกทรมานอย่างหนักแวมไพร์ควีนก็ปรากฏตัวขึ้นและมอบเลือดของเธอให้แก่เขาการกระทำนี้เองที่ทำให้ Black Hat กลายเป็นลูกผสมแวมไพร์ครึ่งมนุษย์คนแรกของโลกด้วยพลังใหม่นี้ทำให้เขาทรยศต่อเผ่าพันธุ์เดิมและกลายเป็นผู้นำแวมไพร์ที่ทรงพลังและภักดีอย่างสุดหัวใจBlack Hat และกลุ่มแวมไพร์ของเขาเดินทางด้วยรถไฟหุ้มเกราะในเวลากลางวันเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดและคอยออกล่าสังหารมนุษย์ในเมืองต่างๆในเวลากลางคืนโดยพวกเขาไม่ต้องกลัวดวงอาทิตย์ขึ้นอีกต่อไปเนื่องจากมลพิษของโรงงานได้สร้างกลุ่มควันและเท่าทันหนาทึบบดบังแสงอาทิตย์จนเกือบมืดมิดตลอดเวลาความขัดแย้งส่วนตัวของ Black Hat มุ่งเป้าไปที่อดีตเพื่อนนักบวชของเขาซึ่งเดินทางออกตามล่า Black Hat หลังจากที่น้องชายภรรยาและหลานสาวถูกแวมไพร์สังหารและลักพาตัวไปพร้อมกับใช้เป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดกลุ่มพรีสที่เหลืออยู่ให้มาหาเขาโดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดพวกเขาให้สิ้นซากและยุติความทุกข์ทรมานและการเสียสละของเผ่าพันธุ์แวมไพร์Mutant Tardigrade ภัยปรสิตกลายพันธุ์จากอวกาศภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญในปี 2015 เรื่อง Harbinger Down ที่เรียกว่าแทบจะได้แรงบันดาลใจจาก The Thing มาเต็มๆซึ่งนำเสนอภัยคุกคามหลักก็คือ Mutant Tardigrade ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก8ขาที่หน้าตาคล้ายหมีน้ำแต่มีความสามารถในการกลายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวและอันตรายถึงชีวิตต่อใครก็ตามที่เข้าใกล้มัน Mutant Tardigrade เหล่านี้ถูกค้นพบในสภาพแช่แข็งภายในแคปซูลอวกาศในโซเวียตที่เรือหาปูฮาบิงเกอร์กู้ขึ้นมาจากน้ำแข็งในไซบีเรียโดยไม่มีใครรู้เลยว่าภายในแคปซูลนั้นมีนักบินอวกาศที่ติดเชื้ออยู่แล้วเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้หลุดพ้นจากน้ำแข็งและฟื้นตัวพวกมันก็เริ่มแพร่เชื้อและกลืนกินลูกเรือทีละคนทำให้เรือลำนี้กลายเป็นสนามล่าและห้องทดลองกลายพันธุ์ที่น่าสยดสยองพวกมันคือปรสิตอวกาศขนาดจิ๋วที่สามารถดูดซับ DNA และกลืนกินชีวมวลของสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อ
เมื่อรวมตัวกันจำนวนมากก็จะเปลี่ยนร่างกายโฮสต์ให้กลายเป็นอสุรกายได้อย่างอิสระเพื่อสร้างรูปแบบชีวิตใหม่ที่น่ารังเกียจจุดกำเนิดของทาร์ดิเกตเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นจากการทดลองอวกาศของโซเวียตที่มุ่งสร้างนักบินอวกาศที่ทนทานต่อรังสีพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก8ขาคล้ายหมีน้ำทั่วไปในตอนแรกแต่การสัมผัสกับรังสีคอสมิกระหว่างภารกิจอวกาศได้กระตุ้นให้พวกมันกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วทำให้ได้ความสามารถในการแทรกซึมและหลอมรวมชีวมวลของสิ่งมีชีวิตอื่นจนกลายเป็นหายนะที่แพร่กระจายจนยากจะควบคุมได้ The Tentacle Monster ภาพสะท้อนของราคะและความวิปลาสตัวร้ายหลักในภาพยนตร์สยองขวัญแนวจิตวิทยาดราม่าปี 1981 เรื่อง Possession คือสิ่งมีชีวิตลึกลับคล้ายหนวดที่น่าขยะแขยงและไม่มีชื่อตัวมันเองนั้นเต็มไปด้วยเมือกซึ่งไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวในด้านรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายทางจิตใจและการระเบิดออกของแรงขับทางเพศที่ถูกเก็บกดมาของแอนนาตัวเอกของเรื่องอีกด้วยสิ่งมีชีวิตนี้คือตัวเร่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตสมรสระหว่างแอนนาและมาร์คพังทลายลงเมื่อมาร์คกลับมาจากการเดินทางจากการทำงานเขาก็พบว่าแอนนาเปลี่ยนไปและห่างเหินก่อนที่เธอจะเรียกร้องการหย่าร้างในที่สุดโดยที่ไม่รู้เลยว่าแอนนานั้นได้เก็บซ่อนสิ่งมีชีวิตนี้ไว้ในอพาร์ตเมนต์ลับและมีความสัมพันธ์ทางเพศกับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าพฤติกรรมของแอนนาเริ่มบิดเบือนและน่าตกใจอย่างยิ่งตั้งแต่การทำร้ายตัวเองด้วยมีดไฟฟ้าไปจนถึงการละเลยลูกชายตัวเล็กอย่างบ๊อบส่วนมาร์คที่พยายามค้นหาสาเหตุของการตีตัวออกห่างของภรรยาจนพบความจริงว่าไม่ใช่ชายอื่นคนไหนที่ทำให้ภรรยาของเขาเปลี่ยนไปแต่เป็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นต่างหากสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีชื่อใน Possession ไม่ได้เป็นเพียงอสุรกายที่น่าสะพรึงกลัวแต่เป็นภาพสะท้อนที่น่ากลัวของความต้องการที่ถูกเก็บกดและความวิปลาสของมนุษย์แอนนาฆ่าคนไปอย่างน้อย3คนเพื่อปกป้องความลับนี้และความสัมพันธ์ของเธอกับสัตว์ประหลาดมันยิ่งตอกย้ำว่าในบางครั้งเนี่ยปีศาจที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นแต่เป็นสิ่งที่เติมเต็มช่องว่างแห่งความต้องการอันดำมืดในตัวเราต่างหาก The Master ปีศาจแวมไพร์โบราณผู้หวนคืนสู่โลกซาริเอลหรือที่ถูกเรียกขานว่า The Master คือศัตรูตุฉกาจของซีรีส์สยองขวัญระทึกขวัญเรื่อง The Stain เขาคือ1 ใน 7แวมไพร์โบราณที่มีอายุนับหลายพันปีและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการระบาดของไวรัส The Stain ที่แพร่กระจายในมหานครนิวยอร์กผู้คนที่ติดเชื้อจะถูกเรียกว่าสตีกอยซึ่งเป็นผลมาจากเชื้อไวรัสปรสิตไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติแบบในตำนาน The Master เป็นแวมไพร์ที่มีความเก่าแก่และทรงพลังที่สุดโดยถูกกล่าวว่ามีอายุย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ 28 ก่อนคริสตกาลซึ่งหมายความว่าเขามีอายุราวๆ 4,800 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเลยด้วยซ้ำในช่วงที่เขามาถึงนิวยอร์กเขาได้สิงร่างของจูเซฟซาดูขุนนางชาวโปแลนด์จากศตวรรษที่ 19 ซึ่งป่วยเป็นภาวะยักษ์นี่คือเหตุผลว่าทำไม The Master จึงมีรูปร่างที่สูงใหญ่และน่าเกรงขามอย่างยิ่งตลอดหลายพันปีของการดำรงอยู่ The Master เคยเปลี่ยนมาแล้วหลายร่างสถิตเช่นทาสชาวโรมันวัย 15 ปีทหารโรมันตัวเตี้ยแต่แข็งแรงและคนงานเหล็กตัวสูงซีดอีกหลายคนกล่าวกันว่า The Master มีพลังพิเศษหลายอย่างที่สงวนไว้สำหรับแวมไพร์โบราณดั้งเดิมเท่านั้นคือจะมีความสามารถในการมองเห็นผ่านดวงตาของสติกอยทั้งหมดซึ่งทำให้เขารับรู้เหตุการณ์ต่างๆได้อย่างกว้างขวางบวกกับความสามารถในการหายตัวและปรากฏตัวได้อย่างรวดเร็วราวกับกระพริบตาผ่านเงามืดทำให้ยากต่อการติดตามทางกายภาพอย่างยิ่งนอกจากนี้ The Master ยังเคยได้แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถต้านทานต่อผลกระทบของแสงแดดได้ดีกว่าสติกอยทั่วไปทำให้เขาสามารถอยู่รอดในแสงแดดได้นานกว่าแวมไพร์ธรรมดามากกูปีศาจกินศพอสูรลึกลับจากภาพวาดตอน Pigman Model ในซีรีส์ Guillermo del Toro Cabinet of Curiosity ดัดแปลงมาจากเรื่องสร้างคลาสสิกของ H.P. Lovecraft โดยนำเสนอปีศาจกินศพหรือที่เรียกว่ากูที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งสร้างความประหลาดใจและความตื่นสยองให้กับผู้ชมได้อย่างถึงที่สุดเลยในเรื่องราวต้นฉบับเลิฟคราฟได้เล่าถึงริชาร์ดอัปตันพิกแมนจิตรกรชาวบอสตันผู้ซึ่งวาดภาพสิ่งมีชีวิตที่น่าขนลุกและน่ารังเกียจแต่จุดหักเหที่น่าขนลุกก็คือการที่ผู้บรรยายในเรื่องได้ค้นพบว่าภาพวาดของพิกแมนไม่ได้เกิดจากการจินตนาการอันวิปริตแต่มาจากปีศาจกินศพตัวจริงที่เขาไปพบเจอมาซึ่งซีรีส์ Cabinet of Curiosity ก็ได้นำตำนานนี้มาสร้างใหม่โดยคงแก่นเรื่องที่ว่าศิลปะคือประตูสู่ความจริงอันน่ากลัวการออกแบบปีศาจในตอนนี้เป็นผลงานจากการทำงานร่วมกันของศิลปินหลายคนโดยเฉพาะผู้กำกับกิลเลโมเดลโตโรที่มีชื่อเสียงด้านการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตสุดสยองซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากจักรวาลอันบิดเบี้ยวของเลิฟคราฟเลยฉากที่สิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นนี้ค่อยๆโผล่ออกมาจากบ่อน้ำเพื่อเผยให้เห็นรูปลักษณ์ทั้งหมดมันคือรูปผสมระหว่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกับแมลงที่มีโครงสร้างผิดปกติอย่างยิ่งมีกรงเล็บแหลมคมเหมือนมีดโกนมีแขนที่ยาวเหยียดดวงตาโปนโตออกมาและเสียงคำรามที่ดังสนั่นเป็นฉากที่สร้างความรู้สึกคลื่นไส้และความหวาดกลัวอย่างรุนแรงจนสามารถเทียบได้กับสัตว์ประหลาดที่น่าจดจำที่สุดในภาพยนตร์สยองขวัญของกิลเลโมเดลโตโรเลยทีเดียวบาเกมโมโนะ
วิญญาณพยาบาทและแม่ผู้ถูกทรยศยูโกะ ทานาเบะตัวละครหลักจากซีซั่นที่ 2 ของซีรีส์สยองขวัญสุดเข้มข้น The Terror Infamy เธอคือศูนย์กลางของความน่าสะพรึงกลัวเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในค่ายกักกันชาวญี่ปุ่นอเมริกันในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่ 2เธอเป็นบาเกะโมโนะหรือก็คือปีศาจจากตำนานญี่ปุ่นที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความแค้นที่ฝังลึกซึ่งเรียกกันว่าองค์เนนยูโกะเป็นชาวญี่ปุ่นที่เดินทางมาจากสหรัฐในฐานะ Picture Blitz หรือก็คือเจ้าสาวที่ถูกหมายมั่นผ่านรูปถ่ายในปี 1919เพื่อแต่งงานกับฮิเดโอะ ฟุรุยะแต่ชีวิตของเธอนั้นกลับพังทลายลงเมื่อฮิเดโอะปฏิเสธและขับไล่เธอออกไปเมื่อรู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังจนกระทั่งตัดสินใจปลิดชีพตัวเองและกลายเป็นวิญญาณอาฆาตในที่สุดเมื่อกลายเป็นบาเกะโมโนะเธอคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่สามารถแปลงกายได้ทำให้ยูโกะสามารถสิงสู่ร่างมนุษย์และบิดเบือนพวกเขาทั้งร่างกายและจิตใจหัวใจสำคัญของความน่ากลัวของยูโกะคือออนเนนซึ่งหมายถึงความแค้นที่รุนแรงและบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นในช่วงลมหายใจสุดท้ายทำให้เธอมีความสามารถในการมองเห็นและควบคุมเหยื่อเพื่อล้างแค้นและชดเชยสิ่งที่เธอสูญเสียไปการกระทำที่โหดร้ายของยูโกะมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายหรือการทำลายโอกาสในชีวิตของเธอและลูกหลานของเธอยูโกะ ทานาเบะจึงเป็นตัวแทนของบาดแผลทางประวัติศาสตร์ของชาวญี่ปุ่นอพยพที่เผชิญหน้ากับการถูกเลือกปฏิบัติและความโหดร้ายในอเมริกาซึ่งได้ถูกนำมาตีความใหม่ผ่านตำนานผีญี่ปุ่นที่น่าสะพรึงกลัวนั่นเองครับฮาสตาเทพเจ้าแห่งความโลภผู้ถูกสาปให้กลายเป็นปีศาจแม้ว่าปีศาจสยองขวัญส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยจะมาจากฝั่งตะวันตกแต่ภาพยนตร์สยองขวัญอินเดียอย่างทุมบาทปี 2018 ก็ได้นำเสนอฮาสตาซึ่งเป็นหนึ่งในปีศาจร้ายที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนจอภาพยนตร์ฮาสตาไม่ได้เป็นเพียงแค่ปีศาจทั่วไปแต่เป็นเทพเจ้าโบราณที่ถูกสาปผู้มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยผิวกายสีแดงและมงกุฎทองคำโดยตามตำนานในภาพยนตร์ฮาสตาถูกนำเสนอในฐานะบุตรคนโปรดคนแรกของเทพีแห่งความมั่งคั่งแต่เขากลับมีความโลภที่ไม่มีวันพอจนพยายามที่จะกลืนกินทองคำและอาหารทั้งหมดที่อยู่ในจักรวาลด้วยความโลภอันมหาศาลนี้เองทำให้พี่น้องเทพองค์อื่นๆต้องรวมพลังการปราบเขาแต่เทพีผู้เป็นแม่ได้ขอชีวิตเอาไว้เทพเจ้าองค์อื่นจึงยอมโดยมีเงื่อนไขว่าชื่อของฮาสตาจะต้องไม่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์และห้ามมีใครสักการะบูชาเขาฮาสตาจึงถูกลดสถานะเป็นเทพปีศาจและถูกจองจำไว้ในวิหารแห่งหนึ่งที่หมู่บ้านทุมบาทซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีฝนตกไม่หยุดตลอดเวลาแม้ฮาสตาจะเป็นตัวตนชั่วร้ายที่สามารถสาปแช่งผู้คนแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถมอบเหรียญทองให้ได้เช่นกันโดยมีเงื่อนไขว่าผู้บูชาต้องสังเวยมนุษย์เพื่อตอบสนองความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุดของเขาฮาสตาจึงเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของปีศาจที่เกิดจากความโลภของมนุษย์โดยมีทั้งพลังในการให้และพลังในการสาปแช่งที่รอคอยผู้ที่ยอมทำลายกฎเกณฑ์เพื่อแลกกับความมั่งคั่งต่อไปThe Slasher ฆาตกรต่อเนื่องแห่งวังวนมรณะ The Slasher เป็นหนึ่งในตัวร้ายจากภาพยนตร์ Until Dawn ปี 2025 เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่คอยตามล่าและสังหารเหยื่อที่ติดอยู่ในเดธลูปหรือวังวนแห่งความตายทำให้เขาเป็นภัยคุกคามที่ปรากฏตัวขึ้นซ้ำๆมากที่สุดในวังวนสยองขวัญนี้ The Slasher เป็นปีศาจในคราบมนุษย์ที่สร้างความหวาดกลัวอย่างต่อเนื่องให้กับผู้ที่ติดอยู่ใน Claw Valley Welcome Center ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเกิดซ้ำมันปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในช่วงเปิดเรื่องโดยสังหารเมลานีน้องสาวของโคลเวอร์ตัวเอกของเรื่องอย่างโหดเหี้ยมในขณะที่กลุ่มตัวละครพยายามหาทางหนีและเอาตัวรอดในแต่ละคืน The Slasher ก็มักจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อทำลายความพยายามและสังหารพวกเขาซ้ำๆซึ่งค่อนข้างมีบทบาทสำคัญในการกดดันให้กลุ่มตัวละครต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากทั้งการเป็นส่วนหนึ่งของเกมจิตวิทยาและการทรยศหักหลังที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มตัวละครโดยเฉพาะเมื่อมีใครบางคนเสนอแนวคิดเรื่องการเสียสละและในคืนสุดท้าย The Slasher จะถูกกลุ่มตัวละครที่เหลือร่วมกันต่อต้านและจัดการลงได้สำเร็จแต่ก็มีการสันนิษฐานว่า The Slasher อาจจะยังมีชีวิตอยู่และถูกขังไว้ในเดธลูปเพื่อรอที่จะสังหารผู้เคราะห์ร้ายคนอื่นๆที่ติดอยู่ในวังวนมรณะนี้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดThe Slasher จึงเป็นตัวแทนของความโหดร้ายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และเป็นสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังของผู้ที่ต้องการเผชิญหน้ากับวงจรแห่งความตายในภาพยนตร์ Until Dawn นั่นเองครับอัลเบิร์ต เวสเกอร์จากผู้บัญชาการสู่จอมบงการแห่งอัมเบร่าอัลเบิร์ต เวสเกอร์เป็นหนึ่งในตัวร้ายจากภาพยนตร์ชุด Resident Evil แม้จะมีชื่อเดียวกันกับวายร้ายในวิดีโอเกมแต่บทบาทของเขาในฉบับภาพยนตร์นั้นกลับมีความแตกต่างกันอย่างมากโดยเขาดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการและผู้บัญชาการระดับสูงของ Umbrella Corporation ในฉบับภาพยนตร์ เวสเกอร์ไม่ได้เป็นผู้นำสูงสุดแต่เป็นลูกน้องส่วนตัวและมือขวาของดร. อเล็กซานเดอร์ ไอแซคผู้ก่อตั้งร่วมและผู้นำสูงสุดขององค์กรและเคยได้รับคำสั่งให้สังหารเจมส์ มาคัสผู้ก่อตั้งดั้งเดิมของอัมเบร่าเพื่อเปิดทางให้แผนการแพร่กระจายทีไวรัสทั่วโลกของไอแซคสำเร็จ
เวสเกอร์เป็นผู้เดียวที่มีอำนาจสูงสุดในกลุ่มผู้บริหารอัมเบราที่ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่สภาวะจำศีลในศูนย์บัญชาการไฮฟ์ซึ่งถูกใช้เป็นเรือโนอาห์ขององค์กรทำให้เขากลายเป็นหัวหน้าปฏิบัติการตัวจริงตลอดช่วงเวลาที่เกิดการระบาดของทีไวรัสทั่วโลกหน้าที่สำคัญของเวสเกอร์คือการพยายามกำจัดอลิสซึ่งเขาถือว่าเธอคนนี้เป็นภัยคุกคามต่อแผนการของอัมเบราเขาได้ฉีดทีไวรัสให้ตัวเองเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งความเร็วความทนทานและการฟื้นฟูร่างกายอย่างเหนือมนุษย์ขณะเดียวกันก็ฉีดแอนตี้ไวรัสให้อลิสเพื่อยับยั้งพลังของเธอบทบาทของเวสเกอร์ในภาพยนตร์ชุดนี้จึงเป็นการเน้นย้ำถึงความทะเยอทะยานการทรยศและการพึ่งพาพลังที่เหนือขีดจำกัดซึ่งสุดท้ายมันนำพาเขาไปสู่จุดจบพร้อมกับการล่มสลายขององค์กรที่เขาทำหน้าที่เป็นเสาหลักมาโดยตลอดเดอะพลอนผู้มาเยือนจากต่างดาวสัญลักษณ์ความขัดแย้งทางเชื้อชาติเดอะพลอนหรือคำที่ตัวหนังใช้เรียกอย่างเป็นทางการคือ non-humans พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดาวที่มาถึงโลกในภาพยนตร์ District 9 ซึ่งเป็นที่รู้จักจากเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและวิศวกรรมยานอวกาศที่ซับซ้อนถึงแม้เหตุผลในการมาเยือนโลกจะยังไม่แน่ชัดแต่แก่นเรื่องของภาพยนตร์คือการปะทะกันระหว่างเผ่าพันธุ์ซึ่งสะท้อนถึงการเหยียดเชื้อชาติและความหวาดกลัวคนแปลกหน้าที่เคยมีอยู่ในแอฟริกาใต้หลังยุคการเหยียดผิวพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นและมีลักษณะคล้ายสัตว์จำพวกกุ้งกั้งปูแต่เดินด้วยสองขามีความสูงกว่ามนุษย์หลายฟุตร่างกายถูกปกคลุมด้วยเปลือกแข็งหนาอีกทั้งยังมีพละกำลังมหาศาลสังเกตได้จากการที่พลอนตัวหนึ่งสามารถฉีกแขนทหารและหาปืนลูกซองได้ด้วยมือเดียวพวกมันสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศและตัวอ่อนจะเข้าใจเทคโนโลยีของเผ่าพันธุ์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วรวมถึงอาวุธพลังงานที่ทรงอานุภาพหลากหลายชนิดเช่นปืนที่สามารถปล่อยประจุไฟฟ้าขนาดใหญ่ทำให้เกิดการระเบิดของเลือดและเนื้อเยื่อซึ่งอาวุธเหล่านี้สามารถเปิดใช้งานได้โดย DNA ของ non-human เท่านั้นทำให้มนุษย์ไม่สามารถใช้งานได้เลยและยังมีทฤษฎีที่คาดเดาเอาไว้ว่าพลอนอาจจะเป็นมนุษย์ที่ถูกจับไปและถูกจับดัดแปลงให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวด้วยของเหลวชนิดเดียวกันกับที่ทำให้ตัวเอกกลายพันธุ์ในตอนท้ายซึ่งอาจเป็นการเปรียบเทียบกับชนพื้นเมืองที่ถูกบังคับให้สูญเสียวัฒนธรรมแม้เนื้อเรื่องจะไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้โดยตรงหรือยืนยันว่าพลอนเคยเป็นมนุษย์มาก่อนก็ตามมิมิกภัยคุกคามจากต่างดาวผู้สร้างสงครามที่ไม่มีวันจบมิมิกคือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจากภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟ Age of Tomorrow ที่มาพร้อมกับดาวเคราะห์น้อยเพื่อหมายจะยึดครองโลกพวกเขาเป็นภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งต่อมนุษยชาติไม่ใช่เพียงเพราะความเร็วหรือร่างกายที่ว่องไวแต่เป็นเพราะความสามารถเหนือธรรมชาติในการควบคุมวังวนเวลาที่ทำให้มนุษย์ไม่มีทางชนะได้เลยมิมิกดำเนินการในรูปแบบของจิตสำนึกรวมหรือ Hive Mindที่มีลำดับชั้นแบ่งออกเป็น3กลุ่มเพื่อควบคุมสงครามและเวลาโดยชนชั้นที่พบเห็นได้มากที่สุดก็คือโดรนซึ่งทำหน้าที่เป็นทหารหลักมีขนาดเล็กเรืองแสงสีส้มและโจมตีศัตรูในรูปแบบฝูงใหญ่ด้วยความเร็วสูงส่วนชนชั้นที่2ก็คืออัลฟาซึ่งหายากมากๆโดยมีอัตราส่วนเพียงหนึ่งเดียวต่อตัวมิมิกนับล้านตัวซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าและมีแสงเรืองสีฟ้าทำหน้าที่เป็นระบบประสาทที่เชื่อมต่อโดรนทั้งหมดเข้ากับสมองส่วนกลางที่เรียกว่าโอเมก้าหรือว่าชนชั้นที่3นั่นเองครับเมื่อใดก็ตามที่อัลฟาถูกฆ่ามันจะกระตุ้นให้โอเมก้าทำการย้อนเวลากลับไป1วันก่อนเกิดเหตุการณ์นั้นทันทีแต่ยังคงความทรงจำของเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ด้วยกลไกนี้เองมิมิกจึงสามารถเรียนรู้กลยุทธ์และตอบโต้การโจมตีของมนุษย์ล่วงหน้าได้อย่างไม่รู้จบสิ้นนอกจากนี้การสัมผัสกับเลือดของอัลฟาก็ยังทำให้มนุษย์สามารถเข้าสู่ลูปเดียวกันนี้ได้เช่นกันซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพันตรีวิลเลียมเคสทำให้เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในวันก่อนเกิดสงครามพร้อมกับข้อมูลทั้งหมดมนุษยชาติจึงสามารถวางแผนการโจมตีอย่างแม่นยำและประกาศชัยชนะเหนือภัยคุกคามอย่างมิมิกได้ในที่สุดอารักนิดจักรวรรดิแมลงต่างดาวผู้ก่อสงครามกับมนุษยชาติดีอารักนิดหรือที่ถูกเรียกขานจากมนุษย์ว่าบัคส์คือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ดุดันและเป็นภัยคุกคามหลักในภาพยนตร์ชุด Starship Trooper พวกมันสร้างอาณาจักรขนาดใหญ่ที่ครอบครองดาวเคราะห์มากมายทั่วกาแล็กซีและอยู่ตรงข้ามกับสหพันธ์มนุษย์อย่างสิ้นเชิงแรกเริ่มเดิมทีมนุษย์มองว่าอารักนิดเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ไร้สติแต่การศึกษาในภายหลังเผยให้เห็นว่าพวกมันผ่านการวิวัฒนาการมาแล้วหลายล้านปีทำให้เป็นสปีชีส์ที่มีความสามารถในการอยู่รอดสูงมากพวกมันสร้างรังใต้ดินขนาดใหญ่เพื่อขยายอาณานิคมและสามารถแพร่พันธุ์ไปยังดาวเคราะห์อื่นๆผ่านการกระจายสปอร์ในอวกาศได้อารักนิดดำเนินการภายใต้ระบบวรรณะที่ซับซ้อนโดยแต่ละสายพันธุ์ย่อยจะทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงในสังคมของพวกมันแม้ว่าบัคส่วนใหญ่จะมีระดับสติปัญญาที่ต่ำกว่ามนุษย์ทั่วไปแต่ชนชั้นนำของพวกมันบางตัวนั้นกลับมีความสามารถทางจิตที่น่ากลัวโดยเฉพาะเบรนบัคและก็อดบัคที่สามารถควบคุมแมลงทั้งหมดในอาณานิคมและสื่อสารกับพวกพ้องที่อยู่ไกลข้ามดวงดาวได้อีกด้วยเมื่อสหพันธ์ขยายอาณาเขตไปทั่วกาแล็กซีการปะทะกับอาณาจักรของอารักนิดก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และอารักนิด
จึงเป็นสงครามแห่งการอยู่รอดของ2จักรวรรดิที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงโดยมีคำพูดที่เป็นที่รู้จักกันดีจากภาพยนตร์ว่าแมลงที่ดีคือแมลงที่ตายแล้วเท่านั้นกระสือวิญญาณสาวกินเนื้อผู้สืบทอดคำสาปสยองกระสือไม่ได้เป็นเพียงตำนานเล่าขานในภาพยนตร์ไทยเรื่องแสงกระสือเท่านั้นแต่เป็นคำสาปที่สิงสู่และกำหนดชะตาชีวิตของสายตัวเอกของเรื่องภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนี้ได้นำผีพื้นบ้านที่น่ากลัวที่สุดตนหนึ่งมาตีความใหม่โดยเน้นไปที่การต่อสู้การดิ้นรนความรักและความลับที่ต้องปิดบังกระสือที่ปรากฏในเรื่องยังคงยึดตามตำนานที่คนไทยรู้จักกันดีมันคือวิญญาณหญิงสาวที่มีแต่ส่วนหัวลอยเคว้งคว้างกลางอากาศแต่สิ่งที่ทำให้สยองก็คือไส้และอวัยวะที่ห้อยระโยงระยางตามส่วนหัวลงมาด้านล่างสายได้รับคำสาปนี้มาจากแม่ของเธอทำให้เธอเป็นร่างทรงให้กับกระสือเมื่อตะวันลับขอบฟ้าวิญญาณปีศาจจะเข้าสิงและบังคับให้เธอแยกหัวออกไปล่าเหยื่อหรือออกหาอาหารสดๆเพื่อดับความหิวโหยที่ไม่มีที่สิ้นสุดแกนของเรื่องนี้คือการที่ความสยองขวัญมาผูกติดอยู่กับหัวใจของมนุษย์โดยการที่สายต้องพยายามจัดการกับชีวิต2ด้านทั้งการพยายามเก็บความลับที่ว่าเธอคือร่างทรงของกระสือไว้ให้มิดชิดที่สุดเพื่อไม่ให้ใครในหมู่บ้านรู้รวมถึงการติดอยู่ในรักสามเศร้าระหว่างเพื่อนสมัยเด็ก2คนซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะสานสัมพันธ์รักขณะที่ความลับที่เธอซ่อนไว้ก็กำลังนำพาภัยอันตรายมาสู่คนรอบข้างและหมู่บ้านมากขึ้นเรื่อยๆแสงกระสือจึงเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่มากกว่าแค่ความน่ากลัวแต่เป็นเรื่องราวความรักมิตรภาพและการดิ้นรนของคนคนหนึ่งที่ต้องแบกรับชะตากรรมอันโหดร้ายจากคำสาปที่น่าสยดสยองอีกด้วยสปุนิกซิมเบียนปรสิตต่างดาวผู้ซ่อนเร้นในร่างมนุษย์สปุนิกซิมเบียนคือตัวร้ายหลักจากภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญสัญชาติรัสเซียเรื่องสปุนิกปี 2020 มันคือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่เดินทางมายังโลกอย่างปริศนาโดยอาศัยอยู่ภายในร่างของนักบินอวกาศผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ยานตกเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษ 1980 เมื่อนักบินอวกาศ2 คนประสบอุบัติเหตุยานอวกาศตกในคาซัคสถานมีเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตแต่เขากลับไม่ได้มาคนเดียวเพราะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวขนาดเล็กอาศัยอยู่ภายในร่างกายของเขาซิมเบียนตัวนี้จะออกจากร่างกายของโฮสต์หรือร่างของนักบินอวกาศในเวลากลางคืนเพื่อออกหาอาหารและกลับเข้าไปหลบซ่อนในร่างกายของโฮสต์ขณะที่เขาสลบไปโดยที่โฮสต์ไม่รับรู้หรือจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยเมื่อถูกจับได้นักบินอวกาศจึงถูกกักขังและทดลองในห้องแลบลับของกองทัพซึ่งพยายามศึกษาและควบคุมสิ่งมีชีวิตนี้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารแต่ซิมเบียนตัวนี้ก็มีแผนการเป็นของตัวเองเช่นกันแม้จะอาศัยอยู่ในร่างมนุษย์แต่ซิมเบียนกลับมีความสามารถในการรักษาสุขภาพของโฮสต์ให้คงอยู่ต่อไปได้อาจจะเนื่องจากลักษณะความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยหรือเป็นปรสิตที่ต้องให้โฮสต์อยู่รอดเพื่อความอยู่รอดของตนเองแต่แล้วโชคชะตาของสปุตนิกซิมเบียนก็มาถึงจุดจบเมื่อโฮสต์ของมันตัดสินใจฆ่าตัวตายซึ่งการสูญเสียร่างที่อาศัยอยู่ทำให้ซิมเบียนตัวนี้ตายตามไปด้วยในที่สุดครับสแตงกาจอมปีศาจผู้กระหายการทำลายล้างสแตงกาหรือที่รู้จักกันในนาม Demon Overlord คือตัวร้ายหลักของภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญที่สร้างจากวิดีโอเกมในปี 2019 เรื่อง Doom Annihilation เขาเป็นผู้นำสูงสุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจต่างมิติที่ชื่อว่า Angus และถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในเผ่าพันธุ์ของตนโดยมีเป้าหมายคือการพิชิตจักรวาลและการทำลายล้างทุกชีวิตที่อยู่ในนั้นสแตงกาถูกนิยามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความชั่วร้ายบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยสารคล้ายกากตะกอนสีดำส่วนกลางลำตัวถึงศีรษะจะกลวงและมีเปลวไฟลุกไหม้ออกมาคล้ายกับเทพเจ้าปีศาจโดยมีบุคลิกที่โหดเหี้ยมไร้ความเมตตาซาดิสชอบบงการและเหยียดหยามชีวิตทุกรูปแบบเขาเป็นทรราชที่ไม่มีความลังเลในการทำลายชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นเพื่อบรรลุเป้าหมายในการครอบครองจักรวาลอีกทั้งยังเกลียดชังมนุษย์โดยมองว่ามนุษย์เป็นเหมือนกาฬโลกที่ต้องถูกกำจัดออกไปและเชื่อมั่นในหลักการผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะอยู่รอดโดยมองว่าแนวคิดเรื่องสันติภาพเป็นเพียงแนวคิดที่อ่อนแอสำหรับสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำสแตงกาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างมากพลังของเขาได้มาจากอารมณ์ด้านลบเช่นความเกลียดชังความเศร้าความโกรธความอิจฉาและความอาฆาตจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆซึ่งทำให้เขามีความสามารถเหนือธรรมชาติหลายประการทั้งการบิดเบือนความจริงรอบตัวสามารถมอบความเป็นอมตะให้แก่ลูกน้องของเขาได้รวมถึงการเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นแองกัสหรือสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตต่างดาวและควบคุมพวกมันได้ตามต้องการThe Nidarian สิ่งมีชีวิตเรืองแสงจากห้วงลึกแห่งท้องทะเลภาพยนตร์สยองขวัญแนวเอาชีวิตรอด Sea Fever ในปี 2019 ได้นำเสนอภัยคุกคามที่ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดแต่คือ Nidarian สิ่งมีชีวิตจากทะเลลึกที่ลึกลับและน่าสะพรึงกลัวซึ่งแสดงถึงพลังที่ไม่รู้จักของธรรมชาติแม้ลูกเรือจะเข้าใจผิดว่าเป็นปลาหมึกยักษ์แต่เชอร์วานนักชีววิทยาทางทะเลระบุว่ามันเป็นสัตว์ในกลุ่มเดียวกันกับแมงกะพรุนหรือปะการังสิ่งมีชีวิตนี้มีขนาดที่น่าตกตะลึงโดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางลำตัวหลักใหญ่กว่า50 ฟุตและมีหนวดจำนวนมากที่ยาวได้ถึงหลายร้อยฟุต
ทั้งลำตัวและหนวดของมันมีคุณสมบัติเรืองแสงเป็นสีน้ำเงินสว่างซึ่งสร้างภาพที่สวยงามและน่าสะพรึงกลัวไปพร้อมๆกันมีความเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตนี้เป็นสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมของโลกและมีการคาดว่ามันอาศัยอยู่ในโซนฮาโดโพลาจิกซึ่งเป็นเขตที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่เคยมีการสำรวจความอันตรายของนิดาเรียนไม่ได้อยู่ที่ขนาดเท่านั้นนะครับแต่อยู่ที่กลไกการสืบพันธุ์และการแพร่เชื้อหนวดที่ยาวของมันเป็นอวัยวะที่ใช้ในการจับเหยื่อจากระยะไกลซึ่งยังทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยโดยจะปล่อยเมือกเหนียวออกมาที่ภายในบรรจุไปด้วยตัวอ่อนปรสิตขนาดเล็กจิ๋วเท่ามิลลิเมตรซึ่งมีลักษณะคล้ายทากที่จะแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของโฮสต์ผ่านบาดแผลโดยที่พวกมันจะเข้าไปอาศัยอยู่ในดวงตาของโฮสต์ทำให้เกิดอาการตาบอดทีละนิดและในที่สุดดวงตาของเหยื่อก็จะแตกออกในลักษณะที่น่าสยดสยองเมื่อลูกเรือพบว่าการติดเชื้อจะแพร่กระจายพวกเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อทำลายปรสิตในถังน้ำของเรือแต่มันก็ไม่สำเร็จครับตัวอ่อนที่รอดชีวิตตัวสุดท้ายกลับกินตัวอื่นและเติบโตขึ้นจนสามารถเจาะทะลุตัวเรือและหลบหนีลงสู่ทะเลได้ในที่สุดลิลิธซักคิวบัสสาวผู้ซ่อนขมเขี้ยวใต้ความไร้เดียงสาลิลลี่หรือแท้จริงก็คือลิลิธเป็นหนึ่งในวายร้ายที่โดดเด่นที่สุดในโลกของหนังสยองขวัญแนวฟาวฟุตเทจเธอเริ่มต้นจากหนังสั้น Amateur Night ในภาพยนตร์รวมเรื่อง VSH ปี 2012ก่อนจะดูขยายเรื่องราวเป็นภาพยนตร์ภาคแยกเต็มตัวเรื่องไซเรนในปี 2016 เรื่องราวในหนังสั้นลิลลี่ปรากฏตัวเป็นหญิงสาวขี้อายไม่ค่อยพูดจาแต่มีความสนใจในตัวของคลินต์ชายหนุ่มที่พยายามหาผู้หญิงมาที่ห้องเช่าเมื่อลิลลี่ถูกเพื่อนของคลินต์พยายามล่วงเกินความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นก่อนจะเผยเขี้ยวแหลมคมออกมาและสังหารเพื่อนของคลินต์อย่างโหดเหี้ยมเมื่อคลินต์หวาดกลัวและพยายามหนีเธอจึงเปลี่ยนจากความอับอายกลายเป็นความบ้าคลั่งและเผยร่างที่แท้จริงเป็นปีศาจซักคิวบัสมีปีกก่อนจะพาคลินต์บินหายไปในความมืดมิดพร้อมเสียงกรีดร้องในฉบับภาพยนตร์ไซเรนได้ถอดรูปแบบฟาวฟุตเทจออกและใช้โครงเรื่องแบบภาพยนตร์ทั่วไปเพื่อเล่าถึงที่มาของปีศาจตนนี้มากขึ้นลิลิธถูกเปิดเผยว่าเป็นปีศาจที่ถูกอัญเชิญมาโดยอุบัติเหตุและถูกนิกส์หมอผีลึกลับจับกุมเอาไว้โดยมีการใส่กุญแจที่ข้อเท้าไว้เพื่อควบคุมพลังของเธอแต่แล้วโจนาเจ้าบ่าวที่มาฉลองสละโสดได้พบกับลิลิธที่ถูกขังในห้องกระจกและตกอยู่ในภวังค์เมื่อได้ยินเธอร้องเพลงด้วยความเข้าใจผิดว่าเธอคือเหยื่อของการค้ามนุษย์เขาจึงช่วยเหลือเธอให้หลบหนีโดยไม่รู้เลยว่าเขาได้ทำการปลดปล่อยปีศาจออกมาอาละวาดและสังหารผู้คนมากมายที่พยายามขัดขวางเป้าหมายที่มันต้องการไล่ล่าก็คือตัวเขานั่นเองลิลลี่จึงเป็นตัวแทนของพลังเหนือธรรมชาติที่อันตรายและควบคุมไม่ได้เป็นปีศาจที่ใช้ความปรารถนาของมนุษย์เป็นอาวุธก่อนจะมอบจุดจบที่น่าสยดสยองให้กับเหยื่อของเธอชุนแบกวิญญาณหมีผู้ไล่ล่าในความมืดมิดของอาร์กติกThe Terror คือเรื่องราวสยองขวัญที่เล่าถึงชะตากรรมอันเลวร้ายของคณะสำรวจแฟรงคินที่พยายามค้นหาเส้นทางเดินเรือ Northwest Passage ในแถบอาร์กติกซึ่งภารกิจนี้จบลงด้วยหายนะที่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงซีรีส์นี้ได้นำเอาความจริงของการเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวและความทุกข์ทรมานทางจิตใจมาเป็นแกนหลักแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้เหนือกว่าความสยองขวัญทั่วไปคือการเพิ่มองค์ประกอบแฟนตาซีสยองขวัญนั่นก็คือตัวของชุนแบกปีศาจที่ทำหน้าที่เป็นนักล่าคอยตามรังควานลูกเรือที่ถูกทอดทิ้งให้เผชิญหน้ากับความหนาวเย็นและความหิวโหยนั่นเองครับพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างโดยแดนซิมมอนผู้ประพันธ์นวนิยายต้นฉบับโดยคาดว่ามีพื้นฐานมาจากตำนานชูปีแลกของชาวอินูอิตซึ่งเป็นวิญญาณอาฆาตที่สามารถจำแรงร่างเป็นมนุษย์หรือสัตว์ได้ตามคำบอกเล่าของตัวละครในซีรีส์ชุนแบกมีขนาดใหญ่กว่าหมีถึง3เท่านั่นหมายความว่ามันอาจจะมีความสูงถึง 18-20 ฟุตกันเลยทีเดียวแม้ว่า The Terror จะไม่ใช่ซีรีส์สยองขวัญแนวสัตว์ประหลาดจ๋าแต่การมีอยู่ของชุนแบกก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแก่นของเรื่องเนื่องจากภารกิจของแฟรงคินในประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยปริศนาชุนแบกจึงทำหน้าที่เป็นคำอธิบายแฟนตาซีที่เชื่อมโยงความจริงของการต่อสู้ดิ้นรนเข้ากับความสยองขวัญเหนือธรรมชาติได้อย่างน่าสนใจมันคือตัวแทนความโหดร้ายของดินแดนอาร์กติกที่ทั้งยิ่งใหญ่โหดร้ายและไม่อาจเข้าใจได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์นั้นเล็กจ้อยเพียงใดไม่อยู่ต่อหน้าธรรมชาติการถูกล่าโดยสัตว์ประหลาดที่มองไม่เห็นตัวชัดเจนทำให้ความหวาดระแวงและความเครียดทางจิตใจของลูกเรือเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดดอตตี้ปีศาจหัวหนอนในโกดังเก็บของหมายเลข36ช็อกกอดหรืออีกชื่อที่ถูกตั้งเล่นๆว่าดอตตี้มันคือปีศาจจากต่างมิติที่น่าขยะแขยงและเป็นพลังงานชั่วร้ายที่ปรากฏตัวในตอน Lot 36ของซีรีส์สยองขวัญรวมเรื่อง Guillermo del Toro Cabinet of Curiosity หรือชื่อไทยก็คือตู้พิศวงของ Guillermo del Toro
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนิกแอปเปิลตันชายผู้มีหนี้สินท่วมหัวได้เข้าครอบครองโกดังเก็บของปริศนาแห่งหนึ่งโดยหวังจะเจอของมีค่ามาขายเพื่อปลดหนี้ที่นั่นเองเขาได้พบกล่องใบหนึ่งครับที่บรรจุหนังสือลึกลับไว้ข้างในเมื่อนิกละเลยคำเตือนและพยายามขายของชิ้นนี้ให้กับพ่อค้าของเก่าและนักสะสมวัตถุอาถรรพ์เขาก็ได้พยายามทำลายผนึกโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้พลังงานชั่วร้ายถูกปลดปล่อยออกมาซึ่งใกล้เคียงกับช็อกก็อตสัตว์ประหลาดในจักรวาลของเลิฟคราฟต์โผล่ออกมาจากปากของศพที่เน่าเปื่อยด้วยรูปลักษณ์ที่ทำให้ผู้ชมต้องขยะแขยงอย่างแท้จริงลักษณะที่เด่นที่สุดของมันก็คือมีหนอนเหนียวหนืดคล้ายหนวดจำนวนมากที่งอกออกมาจากศีรษะของมันเมื่อปีศาจได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์มันก็พุ่งเข้าใส่และกลืนกินบาดหลวงที่พยายามจัดการกับมันโดยทันทีก่อนมันจะหันมาพุ่งเข้าหานิกที่ยืนอยู่ด้วยความตื่นตระหนกเพื่อลงโทษความโลภและการเหยียดหยามที่เขาแสดงออกตลอดทั้งเรื่องดอตตี้จึงเป็นตัวแทนของความหายนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อความโลภของมนุษย์พยายามจะใช้ประโยชน์จากพลังที่อยู่เหนือความเข้าใจของตนเองซึ่งนำไปสู่จุดจบที่สยองขวัญและชอบธรรมในท้ายที่สุดครับ The Color สีสันจากห้วงอวกาศที่กลืนกินทุกชีวิต The Color คือสิ่งมีชีวิตหรือพลังงานจากนอกโลกที่หาคำจำกัดความมันไม่ได้และเป็นตัวร้ายสำคัญในเรื่องสั้นสุดคลาสสิกของ H.P. Lovecraft ในปี 1927 เรื่อง The Color Out of Space รวมถึงภาพยนตร์ที่ดัดแปลงในปี 2019 อสุรกายจากต่างมิติตนนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของแนวคิด Cosmic Horror ที่เน้นย้ำว่ามนุษย์เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยในจักรวาลอันโหดร้ายและไม่อาจยังรู้ได้มันไม่ใช่ทั้งความดีและความชั่วแต่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีความเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกมันเดินทางมาถึงโลกด้วยอุกกาบาตประหลาดและกลายเป็นพลังงานหายนะที่ดูดกลืนชีวิตของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาอย่างมนุษย์ตัวตนของมันไม่สามารถถูกระบุหรืออธิบายได้โดยวิทยาศาสตร์ของโลกแต่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นสีสันที่ไม่อยู่ในสเปกตรัมที่ตามนุษย์มองเห็นได้ทำให้มันเป็นศัตรูที่ไม่อาจอย่างรู้และไม่อาจหยุดยั้งซึ่งเป็นคุณลักษณะหลักของความสยองขวัญแบบเลิฟคัพเทียนอย่างแท้จริงเลยอิทธิพลของสิ่งมีชีวิตต่างดาวนี้แพร่กระจายออกไปเป็นบริเวณกว้างจนถูกเรียกขานโดยชาวบ้านว่า The Blasted Hell หรือดินแดนแห้งแล้งที่ถูกทำลายส่งผลให้เกิดการกลายพันธุ์ต่อพืชรอบๆทำให้เติบโตอย่างผิดธรรมชาติจนมีขนาดใหญ่ผิดปกติและมีสีที่ผิดแปลกไปจากธรรมชาติที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแม้แต่กิ่งก้านของต้นไม้ยังดูเหมือนจะแกว่งไกวเองได้โดยไม่มีลมมากระทบเลยซึ่งไม่ว่าจะพยายามหยุดยั้งหรือรับมือกับมันอย่างไรก็ไม่เป็นผลจนอาจเรียกได้ว่า The Color Out of Space คือตัวแทนของความสะพรึงกลัวจากจักรวาลที่ไม่มีใครเอาชนะได้อย่างแท้จริงเลย The Children เด็กประหลาดตาเรืองแสงในหมู่บ้าน Midwich The Children คือตัวร้ายหลักที่สร้างความหวาดผวาในนิยายไซไฟสยองขวัญคลาสสิกในปี 1957 เรื่อง The Midwich Cuckoos ของจอห์นวินแฮมรวมถึงภาพยนตร์ที่ดัดแปลงในชื่อ Village of the Damned ซึ่งถูกนำกลับมาสร้างเป็นซีรีส์อีกครั้งในปี 2022 พวกเขาไม่ได้เป็นมนุษย์ปกติแต่เป็นผลผลิตของพลังชีวิตต่างดาวลึกลับที่เข้ามาอย่างโลกเหล่าเด็กๆนี้เกิดจากการตั้งครรภ์ปริศนาของหญิงสาวในหมู่บ้านมิดวิชพวกเขามีลักษณะเด่นที่ชวนขนลุกและเป็นหนึ่งเดียวกันแม้ภายนอกของพวกเขาจะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับมนุษย์แต่ก็มีลักษณะที่โดดเด่นจนน่าขนลุกเด็กทุกคนมีร่างกายแบบผิวเผือกซึ่งมีผิวที่ขาวซีดและผมสีขาวอีกทั้งเมื่อถูกคุกคามหรือยั่วยุดวงตาของพวกเขาก็จะเรืองแสงขึ้นมาอย่างชัดเจนแสดงถึงพลังจิตอันมหาศาลที่กำลังถูกปลดปล่อยสิ่งที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้อันตรายอย่างยิ่งคือพลังจิตที่แข็งแกร่งและบุคลิกที่ไร้อารมณ์ซึ่งสามารถแชร์การรับรู้ร่วมกันได้พวกเขาสามารถควบคุมจิตใจของเหยื่อได้อย่างทรงพลังทำให้ยากต่อการต่อต้านซึ่งแตกต่างจากตัวร้ายสยองขวัญทั่วไปคือพวกเขาจะโจมตีก็ต่อเมื่อรู้สึกถูกคุกคามเท่านั้นแต่ปัญหาก็คือพวกเขาถูกยั่วยุได้ง่ายมากและมีความเชื่อในการลงโทษอย่างรุนแรงโดยเฉพาะใน Village of the Damned ปี 1995 พวกเขาแสดงความโหดเหี้ยมมากขึ้นทั้งการทรมานและการสังหารเหยื่อด้วยวิธีการที่สยดสยองซึ่งยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวว่าภายใต้รูปลักษณ์ของเด็กผู้บริสุทธิ์นั้นซ่อนเร้นพลังอำนาจที่ไร้ซึ่งความเป็นอกเห็นใจใดๆต่อมวลมนุษย์ไว้ขนาดไหน The Weeping Angel รูปปั้นเทวดาร่ำไห้ที่ซ่อนความตายไว้เบื้องหลังสำหรับแฟนซีรีส์ Doctor Who ของ BBC คงไม่มีใครไม่รู้จัก The Weeping Angels หนึ่งในตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลพวกเขาเปรียบเสมือนปีศาจที่คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎเหล็กที่ว่าตราบใดที่คุณไม่กระพริบตาคุณก็จะปลอดภัยเมื่อมองเผินๆเนี่ย The Weeping Angels อาจจะดูเป็นเพียงรูปปั้นหินที่อยู่ในท่าทางเศร้าส้อยคล้ายกับกำลังร้องไห้แต่ความเป็นจริงแล้วพวกมันคือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งหลักการโจมตีเหยื่อของพวกมันอาจจะคล้ายผีบูในเกมมาริโอคือพวกมันจะถูกหยุดนิ่งเป็นรูปปั้นทันทีที่ถูกมองเห็นแต่เมื่อใดที่คุณละสายตาหรือเพียงแค่กระพริบตาเท่านั้นพวกมันก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงหน้าคุณภายในพริบตานอกจากนี้ The Weeping Angels ยังมีพลังในการเดินทางข้ามเวลาโดยจะส่งเหยื่อกลับไปยังอดีตแล้วค่อยๆดูดคืนพลังชีวิตจากช่วงเวลาที่เหยื่อหายไปทำให้เหยื่อถูกขังอยู่ในวังวนแห่งเวลาที่ไม่มีวันสิ้นสุดไปจนตาย
สิ่งที่ทำให้ The Weeping Angels น่ากลัวสุดขีดไม่ได้มีแค่พลังในการเล่นงานเหยื่อภายในพริบตาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสัญลักษณ์ที่ชวนสยองเมื่อผู้มันกำลังเคลื่อนไหวใบหน้าของรูปปั้นจะเผยให้เห็นใบหน้าปีศาจที่น่าสยดสยองพร้อมกับฟันที่คมกริบราวใบมีดและความน่ากลัวก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณเมื่อ The Weeping Angel รวมตัวกันเพราะนั่นมันหมายความว่าคุณจะต้องรักษาสายตาให้มองเห็นพวกมันไว้ทั้งหมดซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปเจอรูปปั้นหินประหลาดอย่าลืมว่าทางรอดเดียวของคุณคือห้ามกระพริบตาเด็ดขาดฟลุกแมนหนอนมนุษย์สุดสยองจากหายนะเชอร์โนบิลฟลุกแมนคือหนึ่งในภาพความสยองขวัญที่ติดตามผู้ชมมากที่สุดจากซีรีส์ไซไฟสืบสวนคลาสสิกอย่าง The X-Files ในตอนที่มีชื่อว่า The Host มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดตามธรรมชาติแต่เป็นผลผลิตของวิทยาศาสตร์และหายนะที่ผิดพลาดของมนุษย์ซึ่งเกิดขึ้นจากกัมมันตรังสีจนสร้างสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจขึ้นมาต้นกำเนิดของฟลุกแมนมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์มันถูกค้นพบครั้งแรกบนเรือขนส่งสินค้าของรัสเซียที่กำลังขนเศษซากขยะกัมมันตรังสีจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลซึ่งเกิดจากการสัมผัสรังสีอย่างรุนแรงและการรวมตัวกันของเซลล์ที่ผิดปกติจนทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับพยาธิใบไม้ขนาดยักษ์ผสมกับโครงสร้างของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยเมือกและพยาธินอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่น่าขยะแขยงแล้วฟลุกแมนยังมีวิธีการสืบพันธุ์และการล่าเหยื่อที่ชวนคลื่นไส้โดยมันจะแพร่พันธุ์ผ่านตัวอ่อนที่เป็นหนอนตัวเล็กซึ่งจะเข้าสู่ร่างกายของเหยื่อผ่านการกัดเพื่อการสร้างปรสิตภายในและสืบเชื้อสายต่อไปการเผชิญหน้ากับฟลุกแมนจัดว่าเป็นหนึ่งในคดีที่สร้างความสั่นสะเทือนทางจิตใจให้กับเจ้าหน้าที่ดาน่าสกาลี่ผู้ยึดมั่นในวิทยาศาสตร์และตรรกะมากที่สุดแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วฟลุกแมนจะรอดพ้นจากการเผชิญหน้ากับ FBI ไปได้ในตอนจบของเรื่องแต่คดีนี้ก็เป็นเคสที่ฝังลึกในใจของสกาลี่และเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากรื้อฟื้นขึ้นมาอีกเลย The Gentleman สุภาพบุรุษมรณะผู้ขโมยเสียงคนทั้งเมืองแม้จะปรากฏตัวเพียงตอนเดียวในซีรีส์ Buffy the Vampire Slayer หรือ Buffy มือปราบแวมไพร์ที่ชื่อว่า Hutch แต่เหล่าปีศาจที่เรียกตัวเองว่า The Gentleman ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่น่าจดจำและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ซีรีส์นี้ไปโดยปริยายปีศาจทั้ง6ตนนี้เดินทางมาถึงเมือง Sunnydale ด้วยแผนการที่เรียบง่ายแต่น่าขนลุกคือการขโมยเสียงของพลเมืองทุกคนทำให้ชาวเมืองตกอยู่ในความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวและไม่สามารถขอความช่วยเหลือหรือกรีดร้องได้แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำได้ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นรูปลักษณ์และการออกแบบที่เต็มไปด้วยสไตล์และความน่ากลัวไปพร้อมๆกันพวกเขาดูเหมือนสุภาพบุรุษจากยุควิกตอเรียในชุดสูทสุดเนี้ยบแต่กลับมีใบหน้าที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงพวกเขามีดวงตาดูดปีศาจรอยยิ้มที่ถูกตึงไว้บนใบหน้าอย่างถาวรราวกับหน้ากากและลอยตัวอยู่เหนือพื้นดินอย่างสง่างามความน่าขนลุกที่มีสไตล์นี้ถึงขนาดที่ว่าตัวละครหลอนๆอย่างเซเลอร์แมนที่โด่งดังในโลกออนไลน์ยังต้องหยิบยืมคอนเซปต์นี้ไปใช้ในอีกหลายปีต่อมา The Gentleman พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าบางครั้งความเงียบที่มาพบกับความสยองขวัญอย่างมีชั้นเชิงก็สร้างความสะพรึงกลัวให้กับผู้ชมได้โดยไม่จำเป็นต้องมาจากสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์หรือฉากเลือดสาดใดๆแต่อาจจะมาจากการทำลายสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นก็คือเสียงนั่นเองครับ The Pod People ปรสิตไร้อารมณ์จากต่างดาว The Pod People หรือ The Body Snatchers คือเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่เป็นศัตรูหลักในซีรีส์ภาพยนตร์ Invasion of the Body Snatchers พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ปรสิตเร่ร่อนที่เดินทางข้ามอวกาศเพื่อหาโลกใหม่สำหรับตั้งรกรากหลังจากที่ทรัพยากรบนดาวบ้านเกิดถูกใช้จนหมดสิ้นเผ่าพันธุ์นี้วิวัฒนาการตัวเองจนสามารถท้าทายแรงโน้มถ่วงและใช้บรรยากาศได้เป็นเวลาหลายพันปีและเปลี่ยนร่างกายเป็นแบบจุลินทรีย์ที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศในลักษณะของสปอร์โดยอาศัยลมสุริยะเป็นแรงขับเคลื่อนเมื่อพวกมันสามารถลงจอดบนดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่พวกมันจะสร้างร่างจำลองที่สมบูรณ์แบบของสิ่งมีชีวิตเจ้าของดาวนั้นๆแต่ร่างก๊อปปี้เหล่านี้จะปราศจากอารมณ์และความรู้สึกใดๆของมนุษย์และมีอายุขัยเพียง5ปีเท่านั้นเองครับอีกทั้งร่างกายดั้งเดิมของเหยื่อจะสลายตัวไปเมื่อกระบวนการก๊อปปี้เสร็จสิ้นหลังจากการยึดครองสำเร็จพวกพอดจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดบนดาวเคราะห์จนหมดสิ้นก่อนจะออกเดินทางไปยังดาวดวงต่อไปเป้าหมายเดียวของ The Pod People คือการเอาชีวิตรอดของตนเองโดยไม่สนใจอารยธรรมที่พวกเขาลอกเลียนแบบหรือทรัพยากรที่พวกเขาทำลายเลยแม้แต่น้อยการบุกรุกของ Pod People ได้รับการถ่ายทอดในรูปแบบที่หลากหลายในแต่ละเวอร์ชันของนวนิยายและภาพยนตร์ซึ่งให้ผลลัพธ์ต่อชะตากรรมของมนุษย์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นภาพยนตร์ของปี 1978 เวอร์ชันนี้เป็นที่รู้จักจากเสียงกรีดร้องความถี่สูงที่ Pod People จะใช้เตือนกันเมื่อพบมนุษย์จริงๆที่ยังไม่ถูกแทนที่จุดจบของเวอร์ชันนี้แตกต่างจากต้นฉบับอย่างสิ้นเชิงโดยแสดงให้เห็นว่า Pod People ประสบความสำเร็จในการยึดครองมนุษย์เกือบทั้งหมดทำให้โลกตกอยู่ในหายนะอย่างแท้จริงThe Black Skull แก๊งนักบิดปีศาจผู้เสพความเจ็บปวด The Black Skull คือกลุ่มตัวร้ายรองจากภาพยนตร์สยองขวัญหลอนประสาทแมนดี้ในปี 2018
พวกมันเป็นกลุ่มนักบิดปีศาจที่ถูกจ้างโดยลัทธิ Children of the New Dawn เพื่อตามล่าและฆ่าผู้คนเพื่อผลประโยชน์หรือเพื่อความสนุกสนานส่วนตัวเบื้องหลังของ The Black Skull นั้นเรียบง่ายและน่าขนลุกมากๆเดิมทีพวกมันเคยเป็นเพียงคนส่งยาเสพติดก่อนจะเสพ LSD ที่ปนเปื้อนเข้าไปซึ่งเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่กระหายเลือดเป้าหมายเดียวของพวกเขาก็คือการถูกทำให้รู้สึกเจ็บปวดหรือสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้อื่นสมาชิกหลักของกลุ่มมาพร้อมรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยวและน่าสะเอียนสครัชหัวหน้ากลุ่มในชุดหนังสีดำที่มีตะปูและของมีคมตอกฝังอยู่ทั่วชุดและหน้ากากสครับสวมชุดหนังสีดำและหน้ากากมีถุงมือเป็นกรงเล็บและมีริมฝีปากดำเหี่ยวโดยมีปากที่เต็มด้วยฟันที่ถูกลับจนแหลมคมซิสสมาชิกหญิงเพียงคนเดียวผู้มีผิวขาวซีดเหมือนช็อกสวมชุดรัดรูปสีดำและหน้ากากสีขาวขี้ผึ้งที่มีดวงตาดำกลวงและฟักพิกรูปร่างอ้วนท้วมผิวขาวซีดสวมแค่กางเกงขาสั้นสีดำและแผ่นป้องกันแขนที่มีตะปูต่ออยู่เต็มไปหมด The Black Skull ถูกเรียกตัวมาเพื่อจับแมนดี้บลูมและสามีของเธอเรดมิลเลอร์ภายใต้คำสั่งของผู้นำลัทธิโดยจะได้รับยา LSD ปนเปื้อนเป็นรางวัลแต่หลังจากที่เรดรอดชีวิตมาได้และเป็นพยานในการเสียชีวิตของภรรยาเขาเตรียมพร้อมสำหรับการล้างแค้นและเริ่มตามล่ากลุ่มสเกลทีละคนดร. เอ็ดเวิร์ด พีโทเรียสนักวิทยาศาสตร์วิปลาสผู้ค้นพบมิติแห่งความสำราญดร. เอ็ดเวิร์ด พีโทเรียสคือนักวิทยาศาสตร์สตีเฟื่องและตัวร้ายหลักในภาพยนตร์สยองขวัญไซไฟปี 1986 เรื่อง From Beyond ซึ่งมีเนื้อหาอ้างอิงจากเรื่องสั้นของ H.P. Lovecraft เขาคือผู้ประดิษฐ์ Resonator เครื่องจักรที่กระตุ้นต่อมไพเนียลในสมองเพื่อเปิดประตูสู่จักรวาลคู่ขนานที่เต็มไปด้วยความสำราญทางใจและสามารถรับรู้ถึงความเป็นจริงที่อยู่นอกเหนือขีดจำกัดปกติเมื่อเครื่องทำงานดร. เอ็ดเวิร์ดได้เห็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นและปฏิเสธที่จะปิดเครื่องแม้ผู้ช่วยจะเตือนเนื่องจากตอนนี้เขาหลงแสงสีไปกับประสบการณ์ทางจิตที่เครื่องสร้างขึ้นจนสุดท้ายก็ถูกพลังงานจากมิติอื่นโจมตีอย่างรุนแรงจนเสียชีวิตยังไงก็ตามนะครับวิญญาณและความสำนึกอันชั่วร้ายของเขากลับไม่หายไปด้วยแต่กลับถูกกลืนกินและหลอมรวมเข้ากับสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นจนกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจและผิดรูปเพื่อกลับมายังโลกและดึงผู้อื่นเข้าสู่มิติแห่งความมืดมิดนั้นการกลายพันธุ์ของดร. เอ็ดเวิร์ดแสดงเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้วแต่เป็นตัวแทนของความวิปลาสที่เชื่อมโยงกับห้วงอวกาศที่น่ากลัวการที่เขาพยายามดึงเหยื่อคนอื่นๆให้มารับรู้ความสำราญแบบเดียวกับเขาก็เป็นการยืนยันที่ชัดเจนแล้วว่าดร. เอ็ดเวิร์ด พีโทเรียสคือสัญลักษณ์ของความมืดมิดทางสติปัญญาที่พร้อมจะทำลายมนุษย์เพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่รู้จักพอของตนเองเขาออล็อกแวมไพร์อมตะผู้บุกเบิกความสยองขวัญในโลกภาพยนตร์เขาออล็อกตัวละครแวมไพร์คลาสสิกที่หยิบยกมาจากนวนิยายแดคูล่าของบรัมสโตเกอร์และโด่งดังจากภาพยนตร์เงียบในปี 1922 ก่อนจะถูกนำกลับมาสร้างความสยองขวัญอีกครั้งในภาพยนตร์นอสเฟอร์ตูเวอร์ชันปี 2024 โดยผู้กำกับโรเบิร์ต เอเกอร์และได้นักแสดงระดับแถวหน้าอย่างบิล สกาการ์ดซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีจากบทเพนนีไวส์ที่ได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อแปลงโฉมเป็นเขาออล็อกที่ดูแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงออล็อกถือเป็นบรรพบุรุษของแวมไพร์ในโลกภาพยนตร์อย่างแท้จริงครับโดยมันเป็นตัวแทนของพลังชั่วร้ายที่เก่าแก่และโบราณการปรากฏตัวของตัวละครนี้เกิดขึ้นเพราะผู้สร้างไม่สามารถใช้ชื่อแดคิวล่าได้ตามกฎหมายทำให้พวกเขาต้องสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาซึ่งผลลัพธ์ก็คือการกำเนิดของปีศาจที่แตกต่างและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมทีชื่อนอสเฟอร์ตูเองก็มีความหมายถึงผู้นำมาซึ่งโรคระบาดหรือปีศาจที่ไม่มีวันตายซึ่งบ่งชี้ถึงภัยคุกคามการแพร่กระจายของหายนะโดยมันจะอาศัยอยู่ในเทือกเขาคาเพเทียนในทรานซิลวาเนียดินแดนที่ห่างไกลและถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกทอดทิ้งและตัดขาดจากมนุษย์ได้เป็นอย่างดีออล็อกถูกออกแบบโดยให้มีรูปร่างที่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาโดยสิ้นเชิงเขามีหัวที่ล้านมีใบหูขนาดใหญ่ฟันหน้าที่แหลมคมคล้ายหนูแทนที่จะเป็นเขี้ยวนะและมีนิ้วที่ยาวและกรงเล็บแหลมคมซึ่งรูปลักษณ์คล้ายหนูนี้ไม่ได้เป็นแค่ความน่าเกลียดแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงกับความกลัวต่อโรคระบาดโดยเฉพาะกาฬโรคที่แพร่กระจายโดยหนูและสิ่งสกปรกซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชมในยุคนั้นรับรู้ได้อย่างลึกซึ้งด้วยนั่นเองครับแบรนดอน เบรเยอร์ถ้าซูเปอร์แมนกลายเป็นเด็กนรกสุดโหดแบรนดอน เบรเยอร์จากหนังไบรท์เบิร์นปี 2019 เนี่ยคือการเอาตำนานซูเปอร์แมนมาพลิกด้านแบบสุดขั้วเลยจริงๆลองคิดดูว่าถ้ามนุษย์ต่างดาวที่โคตรเก่งเหมือนซูเปอร์แมนดันไม่ได้เกิดมาเป็นคนดีล่ะไอเด็กเปรตแบนดอนนี่แหละคือคำตอบที่โคตรน่ากลัวแม้พวกการ์ตูนจากคอมิกต่างๆอาจจะเคยมีพล็อตทำนองที่ว่าหากซูเปอร์แมนกลายเป็นคนชั่วมาเยอะแต่หลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าเลยเพราะหัวใจหลักของซูเปอร์แมนคือการที่เขาเป็นคนดีไม่มีวันแปดเปื้อนแต่ไบรท์เบิร์นเลือกที่จะสร้างตัวละครใหม่ที่ใช้พิมพ์เขียวเดียวกันแต่มีจิตใจต่างกันถ้าคนหนึ่งมีพลังที่ไม่มีใครหยุดได้บนโลกพลังนั้นก็จะทำให้เขาเลวร้ายจนสุดกู่ในที่สุดนั่นคือสัจธรรมที่ว่าอำนาจที่เด็ดขาดย่อมนำมาซึ่งความช่อฉนโดยสิ้นเชิง
แต่สิ่งที่ทำให้แบรนดอนโคตรอันตรายก็คือพลังมหาศาลนั้นดันโผล่มาตั้งแต่เขายังเป็นแค่เด็กชายในช่วงที่วุฒิภาวะทางอารมณ์ยังไม่โตพอจะรับมือกับมันได้เขาเลยกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไม่มีใครคุมอยู่แม้พ่อแม่บุญธรรมจะเลี้ยงดูเขามาอย่างดีและทุ่มเทสุดๆแต่สัญชาตญาณที่เป็นต่างดาวและการบงการจากนอกโลกที่ฝังอยู่ในหัวของเขาก็มีอำนาจเหนือกว่าการเลี้ยงดูทั้งหมดมันเหมือนเป็นการบอกเราว่าตัวตนบางอย่างมันหนีไม่พ้นจริงๆส่งผลในการเปลี่ยนแปลงของแบรนดอนจากเด็กชายเก็บตัวที่ดูปกติค่อยๆกลายเป็นฆาตกรที่เย็นชาและโหดเหี้ยมนี่มันโคตรน่าดึงดูดและน่ากลัวไปพร้อมๆกันเลยนะเส้นทางการสังหารของเขาเนี่ยแสดงเห็นว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้นำมาซึ่งความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเสมอไปแต่มันอาจจะนำมาซึ่งความสยองขวัญที่ไม่มีใครหยุดได้เช่นกันวินสโลว์ซอมบี้เกราะเหล็กนักสู้ที่โหดที่สุดแห่งสังเวียนกองขยะแม้ว่าซอมบี้ทั่วไปในซีรีส์ The Walking Dead จะถูกเรียกว่าวอล์กเกอร์หรือโลเมอร์แต่ในบางครั้งซีรีส์ก็มีซอมบี้ที่โดดเด่นและอันตรายเป็นพิเศษและหนึ่งในตัวที่สร้างความประทับใจสุดโหดให้กับผู้ชมก็คือวินสโลว์ปรากฏตัวในฉากต่อสู้กลางลานขยะที่ลิกไกลม์ต้องเผชิญหน้าซึ่งฉากนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในฉากการต่อสู้ระยะประชิดที่ดุเดือดและโหดร้ายที่สุดในซีรีส์เลยทีเดียววินสโลว์มีรูปลักษณ์ที่แปลกตาและน่าเกรงขามอย่างมากมันถูกดัดแปลงให้กลายเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหารด้วยการสวมหมวกกันน็อกและชุดเกราะเหล็กที่มีหนามแหลมยื่นออกมาจากทั่วร่างกายทำให้ทุกส่วนของมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อผู้ชมที่เข้าใกล้ในซีซั่นแรกๆของ The Walking Dead พยายามคงความสมจริงในโลกหลังหายนะอยู่บ้างแต่วินสโลว์กลับมีรูปลักษณ์ที่ดูเกินจริงเกินไปจนคล้ายกับตัวละครที่มาจากภาพยนตร์อย่างแมดแม็กซ์ซะอย่างนั้นซึ่งก็เป็นความแปลกประหลาดที่เข้ากันได้ดีกับฉากหลังที่เป็นชุมชนลึกลับในกองขยะแบบนี้นะและในการต่อสู้กับมันริกได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสซึ่งแสดงให้เห็นพลังของเจ้าวินสโลว์ในฐานะอาวุธชีวภาพที่ร้ายกาจที่สามารถสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้เป็นอย่างดีเลยน่าเสียดายนะครับที่ซอมบี้ก่อเหล็กตัวนี้ปรากฏตัวเพียงตัวเดียวในซีรีส์ทำให้ผู้ชมได้แต่จินตนาการว่าหากชุมชนแห่งนั้นสามารถสร้างซอมบี้ที่ได้รับการเสริมเกราะแบบวินสโลว์ได้เป็นจำนวนมากโลกหลังหายนะคงจะอันตรายและวุ่นวายขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวซานติวิญญาณเด็กชายผู้โศกเศร้าจากสงครามกลางเมืองซานติคือผีเด็กที่สร้างความสยองและความสงสารให้กับผู้ชมจากภาพยนตร์สเปนปี 2001 ของผู้กำกับกิลเลโม เดลโตโรเรื่อง The Devil Backbone ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากหลังเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในช่วงสงครามกลางเมืองสเปนซึ่งซานติก็คือหนึ่งในเด็กกำพร้าที่ถูกฆาตกรรมและถูกทิ้งร้างไว้ในบ่อน้ำของสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้เขาจึงมักปรากฏตัวพร้อมกับบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะซึ่งเป็นจุดที่เขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตพร้อมกับมีเลือดลอยวนอยู่รอบตัวในสภาพที่คล้ายกับการลอยตัวใต้น้ำหรือถูกแช่แข็งในของเหลวทำให้เกิดภาพที่ทั้งน่าสยดสยองและน่าสลดในเวลาเดียวกันสิ่งที่ทำให้ซานติแตกต่างจากผีในหนังเรื่องอื่นๆคือแทนที่จะออกมาหลอกหลอนเพื่อแก้แค้นวิญญาณของเขากลับเลือกที่จะเตือนภัยให้กับเด็กคนอื่นๆในบ้านและค่อยๆเผยความลับและเรื่องราวเบื้องหลังการตายของเขาอย่างช้าๆกิลเลโม เดลโตโรได้นำเสนอวิญญาณตนนี้ในฐานะสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดและความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามกลางเมืองเป็นตัวแทนของความไร้เดียงสาที่ถูกทำลายทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความเห็นใจควบคู่ไปกับความหวาดกลัวซันติจึงไม่ใช่แค่ผีที่ออกมาทำให้ตกใจแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ผสมผสานความสยองขวัญเหนือธรรมชาติเข้ากับความมืดมนทางประวัติศาสตร์การเมืองได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับสเปซลักทางอวกาศสุดวิปริตหายนะจากต่างดาวตอน The Viewing ได้นำเสนอความสยองขวัญระดับจักรวาลที่เน้นความน่าขยะแขยงทางร่างกายผ่านวัตถุประหลาดที่ถูกเรียกว่าสเปซลักหรือบางครั้งอาจจะเรียกว่าคูริโอมันคือวัตถุประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในซีรีส์กิลเลโม เดลโตโร Cabinet of Curiosity นี้เลยก็ว่าได้เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเศรษฐีผู้สันโดษได้เชิญคนแปลกหน้า4 คนมารวมตัวกันเพื่อเป็นพยานในการชมวัตถุจากอวกาศชิ้นนี้ถึงแม้ว่าวิธีการปลุกสัตว์ประหลาดให้ตื่นขึ้นมาอาจจะฟังดูแปลกประหลาดและน่าตลกไปสักหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้งอกหนวดคล้ายหอยทากออกมาจากเบ้าตาอย่างกระทันหันซึ่งหนวดนี้จะโตขึ้นจนมีลักษณะคล้ายเขาของซาตานขนาดใหญ่มันส่งเสียงคำรามจากลำคอที่น่ากลัวพร้อมกับฉีกกระชากเครื่องในที่น่าขยะแขยงออกมาจากร่างกายของมันอย่างรุนแรงสเปซลักไม่ได้แค่สังหารเหยื่ออย่างธรรมดาแต่ยังมีกลยุทธ์ที่ทำให้มันเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติในระยะยาวด้วยการใช้พลังโทรจิตในการทำให้ศีรษะของเหยื่อคนหนึ่งระเบิดออกมาเป็นชิ้นๆอย่างโหดเหี้ยมหลังจากนั้นก็ได้ปล่อยก้อนเมือกเหนียวออกมาห่อหุ้มเหยื่ออีกคนแล้วใช้ร่างกายมนุษย์คนนั้นเป็นโฮสต์ในการหลบหนีและเข้าสู่ท่อระบายน้ำเพื่อออกไปอาละวาดในเมืองการออกแบบสัตว์ประหลาดสเปซลักอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะผู้สร้างอย่างกิลเลโม เดลโตโรเคยยืนยันว่าเขามีแนวคิดสำหรับภาพยนตร์ Star Wars ที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจับบ้าเดอะฮัตสิ่งมีชีวิตคล้ายทาสขนาดยักษ์และอาชญากรผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล Star Wars แต่น่าเสียดายครับที่โครงการนี้ถูกยกเลิกไปในที่สุด
Time Blade ปีศาจแห่งการเวลาผู้คุมกฎแห่ง Speed Force Time Blade คือสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้รักษากฎให้กับ Speed Force ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานมิติพิเศษที่ให้ความสามารถด้านความเร็วแก่สปีดเตอร์อย่าง The Flash แม้ว่าหน้าที่ของพวกมันจะฟังดูเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์แต่รูปลักษณ์และบทบาทของมันกลับให้ความรู้สึกเหมือนปีศาจร้ายในหนังสยองขวัญมากกว่าองค์ประกอบทางฟิสิกส์ซะอีกTime Blade ไม่ได้มีเจตนาร้ายแบบวายร้ายทั่วไปแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไล่ล่าสปีดเตอร์ที่ใช้พลังความเร็วในทางที่ผิดหรือสร้างความปั่นป่วนให้กับการเวลาพวกมันมีลักษณะเหมือนกับลูกผสมระหว่างซอมบี้และผู้คุมวิญญาณจากแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มีร่างกายผุพังเนื้อหนังที่เน่าเปื่อยและเสื้อผ้าที่ขาดดุงริ่งซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับปีศาจที่ลากวิญญาณกลับสู่นรกโดยมีเป้าหมายเพื่อลบสปีดเตอร์ที่ทำผิดกฎออกจากการมีอยู่เลยทีเดียวซึ่งถือเป็นบทลงโทษที่โหดร้ายและสยองขวัญอย่างแท้จริงเลยแม้ว่าการปรากฏตัวของ Time Blade จะมีความไม่สม่ำเสมอในบางครั้งก็โผล่มาแบบไม่ควรโผล่หรือบางครั้งก็ไม่โผล่ในเวลาที่ควรโผล่อะไรแบบเนี้ยแต่ทุกครั้งที่มันออกมาเนี่ยพวกมันก็มักจะนำพาความสยองขวัญเข้ามาในซีรีส์ The Flash หรือจักรวาล Arrowverse โดยเปลี่ยนจากแนวไซไฟฮีโร่ให้กลายเป็นฉากการเผชิญหน้ากับปีศาจจากอีกมิติที่น่าสะพรึงกลัวแบบสุดๆเลยครับเนรอนปีศาจรูพุนฟันร้ายแห่งไทโปโฟเบียในบรรดาปีศาจร้ายมากมายที่กลุ่ม Legend of Tomorrow เคยปราบมาเนรอนคือหนึ่งในตัวที่อันตรายที่สุดปีศาจตนนี้มีเป้าหมายอย่างเดียวก็คือการเปลี่ยนโลกมนุษย์ให้กลายเป็นนรกอีกครั้งเพื่อปลดปล่อยความมืดมิดและขึ้นปกครองโลกในการดำเนินการตามแผนนี้เขาได้ทำการเข้าสิงร่างของมนุษย์หลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรย์พาเมอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อดีอะตอมนั่นเองครับแม้ว่าเนรอนจะน่ากลัวอยู่แล้วในฐานะปีศาจระดับสูงที่มีพลังเวทมนต์และอำนาจมืดมากมายโดยมีร่างที่แท้จริงจะปรากฏเป็นเพียงเงาสลัวที่มาพร้อมกับความเร็วเหนือมนุษย์และพละกำลังอันแข็งแกร่งแต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นและแตกต่างจากวายร้ายคนอื่นๆใน Arrowverse คือรูปลักษณ์ปีศาจที่เต็มไปด้วยตุ่มหนองและรูพุนทั่วร่างกายที่ดูเหมือนจะขยับได้ในขณะที่เขาพูดซึ่งรูปร่างแบบนี้นะครับนี่มันฝันร้ายของคนที่เป็นโรคกลัวรูชัดๆเพื่อใช้ความกลัวเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเก่งในการกระตุ้นและก็บงการนะครับเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่นรกเพื่อปลดปล่อยกองทัพปีศาจทั้งหมดออกมาทำให้มันกลายเป็นปีศาจที่ยากจะมองตรงๆและสร้างความรู้สึกขยะแขยงได้อย่างรุนแรงมากเลยครับเนรอนจึงถือได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ผสมผสานความน่ากลัวแบบปีศาจเข้ากับภัยคุกคามทางสายตาได้อย่างลงตัวเลยทำให้เขาเป็นที่จดจำในฐานะปีศาจที่โหดร้ายและมีรูปลักษณ์ที่ผู้ชมต้องเบือนหน้าหนีที่สุดคนหนึ่งในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ธานาพอดสัตว์ประหลาดแห่งความหิวกระหายและนักบงการใต้ท้องเรือในตอน Bad Traveling ของซีรีส์ Love Death Plus Robot ตัวร้ายหลักก็คือธานาพอดสัตว์ประหลาดจากต่างโลกที่บุกขึ้นมาบนเรือล่าวาฬมันไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาสามารถสื่อสารและบงการมนุษย์ได้ทำให้มันกลายเป็นปีศาจในความหิวกระหายที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงเลยธานาพอดเริ่มต้นในการซุ่มโจมตีเรือลำนี้พร้อมกับสังหารลูกเรือเป็นจำนวนมากรวมถึงกัปตันก่อนจะถอยร่นเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บสินค้าใต้ท้องเรือมันใช้ร่างของหนึ่งในเหยื่อที่ถูกจับตัวไปมาเป็นหุ่นเชิดในการพูดคุยและต่อรองกับมนุษย์ทำให้ทอรินต้นหนเรือต้องเข้าไปเจรจากับมันและทั้งสองก็ได้ทำข้อตกลงกันด้วยการให้ทอรินจะหาเนื้อมาให้มันกินเพื่อแลกกับการที่เขาจะไม่ถูกฆ่าตลอดเรื่องธนพรแสดงให้เห็นถึงความหิวโหยที่ไม่มีสิ้นสุดก่อนจะเผยให้เห็นว่ามันได้ฟักไข่ลูกหลานบนเรือลำนี้แล้วซึ่งทำให้ความหิวกระหายของมันยิ่งทวีคูณเข้าไปอีกมันจึงไล่ล่าและกินลูกเรือไปหลายคนเพื่อดำรงชีวิตอยู่และเรียกร้องให้ทอรินนำทางเรือไปยังเกาะเพเดนซึ่งเป็นเกาะที่มีพลเมืองนับไม่ถ้วนเพื่อให้มันได้อิ่มเอมกับมนุษย์ที่นั่นเองครับหัวใจของแบดทาวเวลลิงไม่ได้อยู่ที่ปีศาจเท่านั้นแต่ยังเป็นการตัดสินใจของทอรินที่ต้องเลือกระหว่างทำตามคำสั่งของมันเพื่อช่วยชีวิตลูกเรือส่วนน้อยที่เหลืออยู่แต่ต้องทรยศมนุษย์คนอื่นๆด้วยการพาปีศาจไปสู่แหล่งอาหารหรือจะลุกขึ้นต่อสู้ซึ่งอาจจะหมายถึงการเผชิญหน้ากับความตายอย่างแน่นอนการตัดสินใจของเขาในการสังหารลูกเรือที่ขัดขืนเพื่อควบคุมสถานการณ์และวิธีการอันเย็นชาที่เขาใช้เพื่อเอาชนะปีศาจตนนี้สะท้อนถึงการอยู่รอดที่แลกมาด้วยการสูญเสียมนุษยธรรมทำให้ตอนนี้เป็นหนึ่งในตอนที่มืดมนและน่าจดจำที่สุดของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ Floating Creature มัจจุราชลอยฟ้าจุดเริ่มต้นในแดนชำระบาปเซาบาวคือภาพยนตร์สยองขวัญแบบรวมเรื่องสั้น5เรื่องไว้ด้วยกันหรือที่เรียกว่า Anthology นำเสนอเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันอย่างหลวมๆโดยมีแก่นหลักที่ว่าตัวละครทั้งหมดนั้นต่างติดอยู่ในแดนชำระบาปที่ไม่มีทางออกและกำลังถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับผลกรรมที่ตัวเองเคยกระทำไว้ตอนแรกของภาพยนตร์มีชื่อว่า The Way Out
เป็นการเปิดฉากความสยองขวัญด้วยปีศาจที่ไม่รู้ที่มาที่ไปซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ไล่ล่าที่คอยต้อนตัวละครเอกให้กลับเข้าสู่เส้นทางแห่งการชดใช้ผลกรรมของตัวเองที่เคยกระทำไว้ปีศาจเหล่านี้มีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผอมแห้งคล้ายโครงกระดูกแต่มีส่วนหัวที่ใหญ่โตพร้อมกับมีรอยแยกขนาดใหญ่แนวตั้งอยู่กลางใบหน้าไม่มีขาและมีหนวดระยางยื่นออกมาจากร่างกายทำให้พวกมันเคลื่อนที่ด้วยการลอยตัวอยู่กลางอากาศทำให้การไล่ล่าดูเงียบเชียบและน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นพวกมันทำหน้าที่เป็นนักล่าที่คอยไล่ต้อนตัวละครหลัก2 คนที่กำลังพยายามหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้อยู่ตลอดเวลาโดยไม่มีการสื่อสารใดๆหรือไม่ได้พยายามจะฆ่าในทันทีแต่จะคอยไล่ตามไม่ปล่อยและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยราวกับเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่ว่าเป้าหมายจะหนีไปไกลแค่ไหนก็ไม่มีทางรอดพ้นได้ตัวละครใน The Way Out จึงต้องถูกบังคับให้เริ่มต้นวงจรแห่งการชดใช้ในแดนชำระบาปที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเซาท์บาวอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงไฮปีศาจที่ถูกขับไล่ออกจาก Nevermore Academy ในโลกของซีรีส์ Wednesday ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอย่างแวมไพร์มนุษย์หมาป่าและไซเรนยังมีปีศาจลึกลับอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไฮมันเป็นภัยอันตรายจนถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าเรียนในโรงเรียน Nevermore Academy เลยทีเดียวไฮคือสิ่งมีชีวิตหายากและอันตรายมากคนที่มีมันอยู่ในตัวจะดูเป็นมนุษย์ธรรมดาทุกอย่างจนกว่าจะเจอเหตุการณ์กระทบกระเทือนรุนแรงหรือถูกกระตุ้นด้วยสารเคมีรวมถึงการสะกดจิตพอถึงตอนนั้นไฮจะถูกปลดล็อกและเปลี่ยนคนนั้นให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดหลังค่อมตาโปนฟันแหลมกรงเล็บยาวคล้ายใบมีดที่สำคัญคือเจ้าตัวมักไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีไฮซ่อนอยู่ในตัวและที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือไฮจะสร้างความผูกพันที่เหนียวแน่นกับผู้ปลดปล่อยมันออกมาและจะเชื่อฟังคนนั้นในฐานะเจ้านายของมันอย่างไม่มีเงื่อนไขจึงทำให้มันกลายเป็นอาวุธสุดอันตรายเมื่ออยู่ในมือของคนที่มีเจตนาร้ายและเชื่อไหมว่าตัวการที่ทำให้อดีตอธิบดีนาธาเนียล ฟอกเนอร์ต้องเสียชีวิตก็คือไฮนี่เองจนทำให้เหล่าไฮถูกตัดขาดและถูกแบนออกจาก Nevermore Academy ตั้งแต่ปี 1993 หรือกว่า 30 ปีก่อนเรื่องราวในซีซั่นแรกจะเกิดขึ้นแม้สาเหตุที่แท้จริงจะไม่ได้ถูกเล่าละเอียดแต่ชื่อเสียงด้านความดุร้ายและควบคุมยากก็ทำให้พวกมันกลายเป็นสิ่งต้องห้ามของโรงเรียนนี้ไปโดยปริยาย Ghastly Grinner ปีศาจจากหนังสือการ์ตูนที่หัวเราะจนโลกบ้าคลั่งใครที่โตมากับซีรีส์สยองขวัญยุค 90 อย่าง Are You Afraid of the Dark คงไม่มีวันลืมตอน The Tale of the Ghastly Grinner ที่พาเอาความสยองขวัญแบบการ์ตูนมาผสมกับบรรยากาศหลอนๆได้อย่างลงตัวซึ่งจะมีปีศาจตนหนึ่งผู้เป็นปีศาจร้ายหลักในตอนนี้ก็คือ Ghastly Grinner ตัวตลกปีศาจที่ดูเหมือนจะหยิบแรงบันดาลใจมาจากทั้ง Pennywise ใน It และ Joker ของ DC แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้เด็กยุคนั้นฝันร้ายไปตามๆกันGhastly Grinner ไม่ใช่ตัวละครที่มีอยู่จริงแต่ถูกวาดขึ้นมาโดยซิลเวสเตอร์อันคาสศิลปินนักวาดการ์ตูนฝีมือดีที่คนพบช้าไปว่าสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นนั้นมันไม่ใช่แค่การ์ตูนธรรมดาแต่คือความชั่วร้ายที่สามารถหลุดออกมาสู่โลกความเป็นจริงได้และสุดท้ายเจ้าตัวก็กลายเป็นเหยื่อรายแรกของผลงานที่ตัวเองสร้างขึ้นก่อนที่ลูกสาวของเขาจะเก็บต้นฉบับการ์ตูนเล่มนั้นซ่อนไว้อย่างดีจนกระทั่งหลายปีต่อมาเด็กหนุ่มที่ชื่ออีธานวูดได้รับเชิญไปที่ร้านการ์ตูนของมิสซิสอันคาสและบังเอิญได้การ์ตูน Ghastly Grinner มาครอบครองแต่เรื่องราวกับบานปลายเมื่อครูของเขาดันยึดการ์ตูนไปแล้วมันเปียกน้ำเข้าอีธานเลยลองเอาไปอบในไมโครเวฟเพื่อทำให้แห้งโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการปลุกชีพ Grinner ให้หลุดออกมาในโลกจริงและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายครั้งใหญ่ทันทีที่ออกมากลินเนอร์ก็เริ่มเล่นงานพ่อแม่ของอีธานทำให้พวกเขากลายเป็นคนเสียสติหัวเราะไม่หยุดพร้อมน้ำลายสีฟ้าไหลย้อยอย่างน่าขนลุกจากนั้นก็ไล่เหยื่อรายต่อไปจึงเป็นหน้าที่ของอีธานที่จะต้องหาทางหยุดมันให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปทูตชายปีศาจสยองจากฟันที่ซ่อนวิญญาณอำมหิตถ้าพูดถึงไอคอนสยองขวัญที่ผุดขึ้นมาในยุคอินเทอร์เน็ต The Tooth Child หรือจอโบนจากซีรีส์ Channel Zero Candle Cove คือหนึ่งในตัวละครที่ติดตาและชวนขนลุกที่สุดร่างมนุษย์ที่สร้างจากฟันล้วนๆได้กลายเป็นภาพจำสยองขวัญทันทีที่ปรากฏตัวแต่เบื้องหลังความสยองขวัญนี้คือเรื่องราวที่บิดเบี้ยวและซับซ้อนยิ่งกว่ารูปลักษณ์ของมันเป็นไหนๆ The Tooth Child มีจุดเริ่มต้นมาจาก Creepy Pasta ที่เคยโด่งดังบนอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันกับ Slenderman ซึ่งซีรีส์ Channel Zero มีจุดเด่นคือการนำตำนานเหล่านี้มาดัดแปลงให้กลายเป็นซีรีส์นั่นเองครับโดยเรื่องราวในซีซั่น Candle Cove จะติดตามไมค์เพนเตอร์นักจิตวิทยาเด็กที่กลับไปบ้านเกิดเพื่อสืบสวนคดีเด็กหายไปเมื่อหลายปีก่อนซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับรายการเด็กทีวีที่ชื่อ Candle Cove ที่เขาเคยดูสมัยเด็ก The Tooth Child เป็นสัตว์ประหลาดที่สร้างความปั่นป่วนให้กับเมืองและถูกเปิดเผยในภายหลังว่าแท้จริงแล้วมันคือเปลือกหุ้มทางกายภาพที่วิญญาณของเอ็ดดี้เพนเตอร์พี่ชายฝาแฝดของไมค์ตัวเอกของเรื่องใช้ในการสำแดงตัวออกมาและมีเป้าหมายสูงสุดก็คือการยึดครองร่างของไมค์เพื่อกลับคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงโดยเขาได้สร้างรายการ Candle Cove ขึ้นมาเพื่อใช้ล้างสมองและล่อลวงเด็กคนอื่นๆไปสู่ความตายอย่างสนุกสนานโดยไม่มีความสำนึกผิดเลย
ความจริงที่โหดร้ายถูกเปิดเผยว่าเอ็ดดี้ถูกไมค์ฆ่าตายเองเมื่อวัยเด็กเพราะเอ็ดดี้เริ่มพัฒนาพลังจิตและใช้มันในการก่ออาชญากรรมรวมถึงสังหารคนที่มาแกล้งเขาอย่างโหดเหี้ยมแม้จะตายไปแล้วแต่วิญญาณอันชั่วร้ายของเขาก็ยังเที่ยวไล่ทำร้ายเด็กๆและเก็บฟันของพวกเขาไว้เป็นถ้วยรางวัลอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดร่างทูตชายขึ้นมานั่นเองครับ Shadow King ปรสิตพลังจิตความสยองที่แทรกซึมทุกความฝันแม้ซีรีส์รีเจียนที่ดัดแปลงจากตัวละครมิวแทนของ Marvel จะไม่ใช่ซีรีส์สยองขวัญแบบดั้งเดิมแต่ฝีมือการสร้างสรรค์ของโนอาฮอลลี่ก็ได้มอบหนึ่งในตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดบนจอทีวีให้กับผู้ชมนั่นก็คือ Shadow King นั่นเองครับอามาลฟารุกมนุษย์กลายพันธุ์พลังจิตที่ทรงพลังและมีชีวิตอยู่มานานหลายร้อยปีแต่สิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัวก็คือการเป็นเหมือนปีศาจปรสิตที่แทรกซึมและเข้าควบคุมจิตใจของคนอื่นโดยมีเป้าหมายหลักก็คือต้องการพลังจิตของเดวิดฮาร์เลอร์ตัวเอกของเรื่องเป็นพิเศษเนื่องจากเดวิดเป็นลูกชายของชาวเซเวียหรือโปรเฟสเซอร์เอ็กผู้เป็นคู่ปรับเก่าของ Shadow King นั่นเองครับสิ่งที่ทำให้ Shadow King เป็นภัยคุกคามระดับหายนะคือพลังจิตของเขาที่แทบจะไร้ขีดจำกัดเขาสามารถอ่านใจสื่อสารทางโทรจิตและที่น่ากลัวที่สุดก็คือการปลอมแปลงและฝังความทรงจำปลอมในใจของเดวิดได้อย่างแนบเนียนทำให้เดวิดลืมการมีอยู่ของเขาไปเลยหลังจากสิงสู่เดวิดมานานกว่า30 ปีทำให้เขามีพลังถึงขั้นบิดเบือนความเป็นจริงได้ตามใจชอบเขาสามารถเปลี่ยนร่างของเหยื่อหรือแม้กระทั่งร่างของตนเองได้ด้วยความคิดเดียวโดยหนึ่งในร่างที่โด่งดังและสยองขวัญที่สุดของเขาก็คือ The Devil with Yellow Eyes ซึ่งเป็นปีศาจร่างอ้วนศีรษะล้านดวงตาสีเหลืองที่สร้างความหวาดกลัวให้กับเดวิดและผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมShadow King จึงไม่ใช่แค่ตัวร้ายธรรมดาแต่เป็นฝันร้ายที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่จิตใจบิดเบือนความจริงรอบตัวคุณและใช้คุณเป็นเครื่องมือได้อย่างเลือดเย็นทำให้เขาเป็นหนึ่งในวายร้ายสายไซคลิกที่น่าจดจำและสยองขวัญที่สุดในโลกซีรีส์มาร์เวลเลยทีเดียวยินปีศาจที่เดินทางมากับความหวาดกลัว Under the Shadow ปี 2016 เป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากอิหร่านที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1980 ที่กรุงเตหะรานท่ามกลางสงครามอิหร่านอิรักที่กำลังปะทุหนักหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ฉากผีหลอนๆแต่ยังประสานความสยองขวัญเหนือธรรมชาติเข้ากับการวิพากษ์สังคมและชีวิตที่ถูกกดทับในช่วงสงครามได้อย่างยอดเยี่ยมเรื่องราวหลักดำเนินไปในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งโดยมีชีเดเป็นตัวละครหลักอดีตนักศึกษาแพทย์ผู้ถูกขัดขวางไม่ให้เรียนต่อและดอซาลูกสาวตัวน้อยของเธอหลังจากที่ขีปนาวุธที่ยังไม่ระเบิดพุ่งชนอาคารที่พักอาศัยของพวกเขาจากนั้นดอซาก็เชื่อว่ายินหรือสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายตามความเชื่อในศาสนาอิสลามได้เข้ามาสิงสู่ในห้องของพวกเขาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเชื่อกันว่ายินเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างจากไฟที่ไร้ควันอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้พวกมันเดินทางมากับลมโดยจะปรากฏตัวในลักษณะของผ้าที่เคลื่อนไหวคล้ายกับชาดอของสตรีมุสลิมซึ่งดูเหมือนจะถูกดึงดูดและเข้าสิงผู้ที่มีความหวาดกลัวหรือสภาพจิตใจที่อ่อนแอซึ่งก็คือชีเดนั่นเองตามตำนานยินจะขโมยสิ่งของที่เหยื่อรักเพื่อที่จะสิงสู่เหยื่อได้ตัวตนของยินในหนังจึงกลายเป็นเหมือนภาพสะท้อนของความกลัวที่อยู่ในใจชีเดและแรงกดดันทางสังคมที่ผู้หญิงในยุคนั้นต้องเผชิญการต่อสู้ของชีเดกับยินในบ้านจึงเปรียบเสมือนการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและการเอาชีวิตรอดจากกฎเกณฑ์ทางสังคมที่เข้มงวดในยุคนั้นอีกด้วย Slappy the Dummy หุ่นเชิดปีศาจเจ้าบงการผู้เจ้าเล่ห์ถ้าพูดถึงวายร้ายที่โด่งดังที่สุดของซีรีส์ Goosebumps คงหนีไม่พ้น Slappy the Dummy มาสคอตประจำแฟรนไชส์ตัวนี้ที่สร้างความหลอนมาตั้งแต่ปี 1993 และในปัจจุบันก็ยังครองใจแฟนๆในฐานะตัวร้ายที่ฮิตที่สุดในทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นหนังสือหนังหรือซีรีส์Slappy ปรากฏตัวในรูปลักษณ์หุ่นเชิดไม้ที่สวมชุดสูทผูกไทใส่หมวกทรงสูงแต่ที่น่าขนลุกก็คือเบื้องหลังการกำเนิดของมันมีหลายตำนานโดยในหนังสือต้นฉบับบอกเอาไว้ว่าSlappyถูกแกะสลักมาจากไม้ลงศพโดยพ่อมดที่ได้บรรจุวิญญาณของตัวเองเข้าไปในหุ่นเชิดส่วนในเวอร์ชันล่าสุดของซีรีส์ปี 2023 บอกว่าSlappyคือร่างสิงสู่ของคันดูอดีตทหารผู้สิ้นหวังในสงครามและได้ค้นพบคาถาโบราณที่ให้พลังมหาศาลแต่มีเป้าหมายสุดโต่งคือการอัญเชิญปีศาจมาทำลายมนุษย์โดยเชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้มนุษยชาติรวมกันเป็นหนึ่งได้ซึ่งไม่ว่าต้นกำเนิดจะเป็นแบบไหนสิ่งที่เหมือนกันก็คือSlappyจะฟื้นคืนชีพได้ก็ต่อเมื่อมีคนอ่านคาถาที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อของมันซึ่งมีความหมายว่าตอนนี้คุณกับฉันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วและทันทีที่ตื่นขึ้นมาเป้าหมายแรกของมันก็คือบังคับให้คนที่ปลุกเขาขึ้นมาเป็นท่าสรับใช้เขาSlappyเป็นปีศาจที่มีความฉลาดแกมโกงปากร้ายอีกทั้งยังมีอารมณ์ขันที่เสียดสีและสนุกกับการด่าทอและดูถูกผู้คนโดยมักจะใช้การแสดงหุ่นเชิดเป็นช่องทางในการพูดจาแย่ๆเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจผิดว่าคนที่ควบคุมเขาต่างหากที่เป็นคนพูด
ทำให้เจ้าของหุ่นต้องตกที่นั่งลำบากอยู่เสมอที่สำคัญก็คือมันไม่เคยยอมรับว่าตนเองเป็นแค่หุ่นเชิดแต่กลับมองว่ามนุษย์ต่างหากที่เป็นหุ่นของมันโดยเป้าหมายที่ชัดเจนของมันก็คือการครอบงำและจะใช้ทุกวิถีทางทำลายจุดอ่อนของเหยื่อเพื่อให้ยอมทำตามคำสั่งของมันอย่างไม่อาจขัดขืนเพราะความกลัวไม่มีวันตายและจินตนาการแห่งฝันร้ายจะยังคงดำเนินต่อไปและนี่คืออสุรกายทั้งหมด100ตัวที่เรารวบรวมมาปิดฉากมหากาพย์แห่งความหลอนในเซตนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ครับการเดินทางอันยาวนานเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่าจินตนาการของมนุษย์นั้นไร้ขีดจำกัดโดยเฉพาะเมื่อมันถูกขับเคลื่อนด้วยความสยดสยองและความลี้ลับแม้เราจะเดินทางรวมทั้งหมดมาถึงตัวที่200กันแล้วแต่โลกของภาพยนตร์และซีรีส์ก็ยังคงผลิตฝันร้ายใหม่ๆออกมาท้าทายหัวใจของเราอยู่เสมอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวที่100ทุกคอมเมนต์และการแชร์ของทุกคนคือพลังที่ทำให้พวกเราอยากขุดคุยเรื่องราวลับๆของเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้มาเล่าให้ฟังต่อไปแน่นอนว่ามันไม่ได้หมดแค่100หรือ200ตัวอย่างแน่นอนครับยังมีปีศาจจากภาพยนตร์หรือซีรีส์อีกมากมายเลยที่เราไม่ได้หยิบยกมาคุยกันในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำปีศาจหรือสัตว์ประหลาดตัวไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกพวกเรากันได้ตรงช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือบางตัวที่คุณคิดว่าเราอาจจะยังไม่ทำเนี่ยจริงๆเราอาจจะทำไปแล้วก็ได้นะแต่มันอยู่ใน100ตัวเซตที่แล้วไงก็อาจจะลองเปิดดูกันก่อนได้นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าพวกเราให้ข้อมูลสัตว์ประหลาดหรือปีศาจตัวไหนผิดไปเนี่ยต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยจริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถช่วยผมแก้ความเข้าใจผิดได้เช่นเดียวกันเลยตรงช่องคอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม